ฟังจาก104.50ก็ทำให้โครงการที่อาตมาได้ทำช่วยเหลือเด็กๆได้รับการช่วยเหลือปัจจุบันนี้ก็จ้างครู4 คนก่อนเนอะเฉพาะตัวเก่านี่นะ4 คนปีหนึ่งเสี่ยงตังประมาณ200,000บ่ได้ไปฮับจ้างอ้างบายที่ไหนลูกก็ได้ได้จ่าไปสถาเปิ้นเมตตาก็โอนปัจจัยไปให้สนับสนุนก็ถ้าบ่มีสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินก็จบข่าวละพี่น้องตั้งเชียงใหม่ก็บอกฮู้จักไปจะโอนปัจจัยจะโอนสตังค์ไปให้เอามีกิจกรรมที่ไหนถ้าอาตมาได้จ่าไปพี่น้องก็หอมมาบัตรต่ำ400-500ละที่จะได้ทุกครั้งทุกคราวอย่างพระป่าของเราครั้งนี้เนาะโยมปี่พิสมัยในฐานะที่เปิดจัดรายการธรรมะคลายเครียดกับทีมงานลุงหนุ่ยก็ดีท่านอาจารย์สมัครก็ดีสามเณรเอารักก็ดีเนี่ยก็เกาะกลุ่มรุมรากันทำเป็นเก้าเป็นลักนะส่วนครูบาอาจารย์ในเครือข่ายอื่นๆเครือข่ายของวัดจังกำก็ดีวัดม่วงกอกก็ดีแล้วก็ทางครูบาอาจารย์หลายวัดหลายวาเปิ้นก็ทำของเปิ้นเหมือนกันเนอะศรัทธาเปิ้นก็รวบรวมเป็นต้นพระป่าของเปิ้นไว้แต่ว่าเปิ้นจะเอามาทอดถวายวันใดก็บ่แน่ใจเหมือนกันอย่างของคลื่นสีขาวได้รับแจ้งจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจะจัดงานในช่วงของวันที่12 เมษายนก็จะเป็นต้นพระป่าต้นหนึ่งคือกับวัดฝ่ายหินของเราแล้วก็มีหลายวัดเนาะห้วยตองซักก็ดีวัดฝ่ายหินก็ดีแล้วก็วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาซึ่งเป็นสถานีที่เชื่อมสัญญาณลิงก์สัญญาณเอาธรรมะไปเผยแผ่ให้ศรัทธาพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านได้รับฟังเปิ้นก็จะเอาไปสมทบในหลายสถานีส่วนอาตมาภาพกับโยมปี่พิสมัยที่ได้ช่วยกันอยู่ที่นี่ก็กันมาเมินแล้วสำหรับพระป่าในวันนี้ก็บ่แน่ใจว่าจะได้สักเท่าใดเพราะว่าศรัทธาพี่น้องอยู่ต่างบ้านต่างจองหอมมาแล้วพ่องก็มีแล้วก็ตียังบ่ได้หอมคำเตือนตั้งใจจะมาวันนี้เฮาก็บ่มีตาทิพย์ว่าเพิ่นจะมากี่คนศรัทธาพี่น้องที่ฟังอยู่ต่างบ้านเด้ออาตมาคิดว่าบุญนี้เป็นบุญใหญ่ในการได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเปิ้นว่าไผก็ตามได้ฮื้อธรรมะเป็นตาลบุคละผู้นั้นเกิดมาจะมีพญาปัญญาเลี่ยมแซวเลี่ยมบ่ปอแซวแหมนะสามเณรเอาลักเลี่ยมก็คือสามารถทะลุทะลวงปัญหาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างแซวนี่ก็คือสิ่งที่มันแหลมมันคมสถานสามารถที่จะล่วงรู้ปัญหาธรรมะต่างๆเอามาเผยแผ่เอามาสั่งมาสอนคนได้การเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาบอกก่อนกันตัวต่อตัวนะพระสงฆ์องค์ขังสังฆเจ้าเดินธุดงไปบ้านเมืองต่างๆปะคน1 คนก็เทศน์ให้ฟังปะคน2 คนก็เทศน์ให้ฟัง2 คนปะ5 คนก็เทศน์ให้ฟัง5 คนปะเป็นหมู่บ้านก็เทศน์ให้ฟังเป็นหมู่บ้านแต่หมู่เฮาบ่เดียวเฮามีเทคโนโลยีอย่างเช่นสถานีวิทยุนี้มันกระจายไปสถานอาตมาอยู่ที่นี่ถ้าถ่ายทอดออกไป1 สถานีมันกินไปกี่อำเภออย่างสถานีวิทยุ104.50 เมกะเฮิรตซ์กินไปถึงแม่แตงเจียงดาวพุทธสถานแม่แตงเจียงดาวแม่ริมนี่สารปีก็ดีสันกำแพงก็ดีดอยสะเก็ดสันทรายบ้านโฮงแล้วองค์ขลงในเมืองนี่แห่มโลกสถานแน่นหนาซึ่งก็เท่ากับว่า1 ชั่วโมงหรือว่า1 นาทีที่เขาจัดรายการอยู่นี้นั้นมีผู้ฟังที่ฟังอยู่จากหลายที่หลายแห่งตามบ้านตามจองมีวิทยุอันน้อยๆมีโทรศัพท์มือถือถ้ามีสัญญาณเน็ตก็สามารถรับฟังธรรมะได้ทุกที่ทุกแห่งอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลภัยก็ตามที่ได้อุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือสถานีให้มีโอกาสได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถือว่าได้ฮือธรรมะเป็นตาลเนอะได้ฮือสิ่งที่ควรจะฮืออย่างสูงสุดอาตมาจัดรายการทางวิทยุแล้วก็มีโอกาสไปเยี่ยมไปพบปะศรัทธาญาติโยม
บางท่านบางคนได้อู้แล้วขนลุกสะทาเปิ้นได้อู้ให้ฟังว่าเปิ้นพิษกับลูกกับเต่าเปิ้นอีแม่ตึงจะบ่อยู่แล้วท่านตัดสินใจเก็บขอบเก็บครัวอะไรอย่างแล้วจะตายแล้วยังเก็บครัวอยู่นะเก็บเมียดเก็บครัวแล้วคืนนี้อีแม่จะไปแล้วไปปะใส่วิทยุว่ะวิทยุยัดแจงท่านริวสะทาหมุนวิทยุแก๊กหนึ่งเป็นรายการธรรมะรายการธรรมะก็ฟังว่าตู้เจ้าเปิ่นว่าอะไรอย่างพอดีวันนั้นอาตมาได้อู้จากันเรื่องของความคิดของคนที่มันทำลายชีวิตมนุษย์ของเฮาบางครั้งบางทีความคิดชั่ววูบมันทำให้คนตัดสินใจในสิ่งที่บ่ถูกต้องแล้วก็อู้ถึงปัญหาสังคมปัญหาครอบครัวปัญหาของละอ่อนติดเกมต่างๆที่เกิดปัญหาขึ้นในสังคมบอกว่าบางคนบางผู้บางท่านคนเฒ่าคนแก่อายุ70-80โอ้น้อยใจโคตรลูกโคตรหลานแล้วก็ตัดช่องน้อยแต่พอตัวหนีไปคนเดียวทำให้เกิดปัญหากับลูกกับหลานคนเฮาจะเกิดยากแสนยากกว่าจะผ่านชีวิตมา70-80มันก็เจอปัญหามาบาดใจซะหน่อยอันนี้บางทีเจอปัญหาเล็กน้อยก็จากไปได้อู้ได้จ่าไปลักษณะแบบนี้โยมแม่คนนั้นเปิ้นบอกว่ามันเหมือนกับมีไผมาปิดสวิตที่เปิ้นคิดจะฆ่าตัวตายเทศโล1 2 3พอได้อู้ได้จ่ากันแล้วเปิ้นก็โทรมาบอกว่าท่านอาจารย์ท่านอยู่วัดใดนี่อีแม่ใครไปหาแท้แจ้งมาบ่เจ้าเปิ้นฟ้าโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เอาจังหันไปถวายก็ได้อู้กันสถานตั้งแต่หันมาบัดเดี๋ยวนี้เปิดก่อยฟังรายการธรรมะเทศโล1 2 3รายการธรรมะที่อาตมาจัดตลอดโล1 2 3ก็เท่ากับว่าบางครั้งเขาบอกฮู้ว่าคนที่ฟังรายการของเฮานั้นเปิดมีปัญหาอะไรอย่างเขาก็ซุ่มอู้ไปซะค่ะพอได้เขาได้อู้ไปแล้วปรากฏว่ามันเป็นประโยชน์กับคนทั้งหลายเอาอันนั้นบอกอันนั้นม่วนกว่ากันโลเทศโล1 2 3อันนี้ดีกว่าโลเทศโล1 2 3เปิ้นฮาโลอยู่ปีนานทินอันนี้ช่างเทคนิคเนอะช่างเทคนิคของวัดไฟหินปีนานทินบางเตือก็เป็นช่างเทคนิคบางเตือก็เป็นช่างขับรถบางเตือก็เป็นสลาเตครัวเหี่ยวพื้นอยู่ฮะนาเตแล้วแปลงไข่บุ๊บปะเถอะอันจะถาพี่น้องต่างหลายเนาะบางครั้งบางทีเขาบอกว่าเปิดมีปัญหาไอ้อย่างเขาก็อู้เป็นกลางไปแต่ปรากฏว่าไปช่วยคนใดอาตมาคิดว่าบัจจัยเคสเดียวนะที่สามารถช่วยคนใดมีแหมหลายคนแม้กระทั่งว่าคนป่วยติดเตียงอยู่บ่มีไผอู้เลยวันค่ำอยู่กับบ้านได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ที่เปิ่นจัดกลายเป็นว่าเหมือนกับมีคนอยู่ตัวมีคนอู้ตัวอันนี้ก็เท่ากับว่าไปเตรียมไปเติมคือชีวิตของคนที่เปิ่นบ่มีที่พึ่งแล้วที่เปิ่นบ่มีไผจะอู้ตัวบ่มีไผจะอยู่ตัวได้ฟังตุเจ้าเปิ่นจัดรายการบางพ่องก็โทรมาเวลาเปิ่นโทรมาอาตมาก็จะจวนว่าอีแม่มาแอวเนอะไปแอวเปิ่นมีงานบุญที่หันที่นี่นะมาได้ก่อนะท่านอาจารย์อีแม่ไปบ่ได้ไอ้อย่างไปบ่ได้อีแม่บ่ใจไก่เหรออีแม่อยู่สารปีนี่บ่ได้ก็มาค่ะมาแอวแถววัดเหล่ามนทามาแอวแถววัดไฟหินนี่น่ะเปิ่นมีงานบุญอีแม่ไปบ่ได้ท่านอาจารย์อีแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็มีหลายอย่างหลายประการเนอะที่ประโยชน์หรือว่าคุณูปการของสถานีวิทยุได้สร้างให้กับคนทั้งหลายเปิ่นได้รับฟังสิ่งดีๆอันมีสาระอันเป็นประโยชน์โดยเฉพาะรายการตั้งสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาบัจจัยกะธรรมะนาสถาบางช่วงบางเวลาก็เป็นเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองบางช่วงบางเวลาก็เป็นช่วงของกรรมเก่ากรรมข่าวกรรมเครือบางช่วงบางเวลาก็เป็นมีรายการสนทนาอู้จากันเป็นสนทนาธรรมกันก็มีหลายรูปแบบหลายรสชาติการแสดงธรรมการจัดรายการของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านั้นส่วนใหญ่ก็มีตึงบรรยายสถานตึงจัดรายการแบบเทศบรรยายจัดรายการแบบเทศพื้นเมือง
ก็มีหลายรูปหลายองค์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เราจะหาฟังได้ยากเลยเพราะไอ้หยังศรัทธาบ่มีการมีงานก็บ่จะได้ฟังเทศน์เข้าภาษาออกภาษาช่วงเข้าภาษาก็ได้ฟังเวลาเปิดเทศน์อยู่ตามวัดตามว่าแต่หมู่เฮานี้บ่ต้องไปวัดก็ได้ฟังธรรมะที่ครูบาอาจารย์เปิ่นแสดงเปิ่นเทศน์อยู่กับวัดกับวาแล้วก็ออกอากาศไปให้เฮาฟังถึงบ้านถึงจองอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มหาศาลเป็นคุณูปการของการที่เฮามีสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุแห่งนี้จะอยู่ได้บ่ได้ก็อยู่ที่ศรัทธาญาติโยมจะติดตามรับฟังรายการหรือไม่แล้วก็จะอยู่ถ้าจะติดตามฟังรายการก็คงจะเป็นส่วนของการว่าถ้าเปิ่นฟังแล้วเปิ่นก็จะได้สนับสนุนเนาะช่วยตั้งสถานีเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ต้องมีครูบาอาจารย์มาจัดรายการโดยครูบาอาจารย์ที่จัดรายการนั้นก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่มีคุณภาพจัดรายการแล้วศรัทธาญาติโยมได้เข้าใจอย่างเช่นปัจจุบันนี้ที่จัดรายการอยู่ก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์ศรัทธาเป็นนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านจังหวัดเชียงรายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายบางห้องก็เป็นเจ้าพระคณะพระสังฆาธิการเปิ่นก็ได้มาจัดรายการร่วมกันทำให้สถานีของเฮาได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้ของคนทั้งหลายที่หมุนคลื่นมาฟังวัดฝ่ายหินนี้ถ้าอู้ถึงว่าขายชั่วโมงนะศรัทธาขายชั่วโมงคือธุรกิจเปิ่นมาจัดรายการนะเป็นปัจจัยอยู่หลายสตังค์อยู่เนอะอาตมาเคยไปติดต่อสถานีวิทยุแห่งหนึ่งเป็นสถานีวิทยุตีดังนะศรัทธาเป็นของรัฐเป็นของราชการเปิ้นถามเปิ้นว่าถ้าจะเจ้าชั่วโมงมาจัดรายการธรรมะเนี่ยตกเท่าใดอีนะโอ้เปิ้นบอกคือตักหงายเลยศรัทธา6,000 วะ6,000นะขั้นต่ำวะแล้วก็เป็นชั่วโมงที่อันบ่ค่อยมีใครสนใจด้วยนะชั่วโมงหนึ่ง6,000อาตมาพอได้ฟังแล้วก็เลยว่าเอาไว้ก่อนเนาะกึดใจได้ไล่ใจตันเดี๋ยววันหลังจะมาอู้แห่มใหม่อินะศรัทธาธรรมโมสังโฆเป็นว่าแปลงแท้แปลงว่าแต่ว่าเขาจัดรายการอยู่ที่วัดฝ่ายหินของเฮานี่นะศรัทธาญาติโยมก็บ่ได้ถึงขนาดนั้นเนอะบ่ได้จะต้องมีค่าใช้จ่ายขนาดนั้นคือฟรีทุกอย่างนะฟรีคนจัดก็ฟรีเนาะคนดูแลสถานีก็ฟรีนะบ่ได้ยังศรัทธาแต่เฮาได้บุญด้วยกันศรัทธาญาติโยมตอนนี้เนอะที่วัดฝ่ายหินของเฮานี่ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยกันมาแล้วท่านสามเณรเอารักมาถึงตะคืนแล้วโยมปี่พิษสมัยก็มาถึงแล้วเนาะลุงหนุยมาถึงแล้วยังก็มาถึงกันเนาะเจก็มาแล้วเนอะครูบาอาจารย์เริ่มเอาต้นผ้าป่าออกมาตั้งออกมาจัดออกมาเรียงกันแล้วเนาะก็มีผ้าป่าส่วนหนึ่งที่เป็นโอนปัจจัยมาตังบัญชีธนาคารของอาตมาเนื้อศรัทธาโยมแม่แสงอินสามหงแม่แสงอินสามหงบ้านล้านตองตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญผ้าป่ามา100 บาทร่วมบุญงานบวชมา100 บาทโยมแม่สีมอนใจหวันร่วมบุญผ้าป่ามา100 บาทร่วมบุญงานบวชมา100 บาทอันนี้เปิ่นโอนผ่านมาที่อาตมาเนอะแล้วก็มีญาติโยมที่เปิ่นโอนมาเพิ่มเติมแหมแม่แก้วประกอบศีลนะโยมแม่แก้วประกอบศีลบ้านแม่ปุ่มสันติสุขร่วมบุญงานบวชมาแหม100 บาทแม่พรติดทาร่วมบุญงานบวชมาแหม100 บาทแม่ซอนศรีชัยร่วมบุญงานบวชมาแหม100 บาทนะอันนี้ก็โอนผ่านบัญชีของอาตมามาก็จะเอาปัจจัยเงินสดใส่ให้กับเปิ้นไปเนาะแล้วก็มีโยมแม่บุญมีกาจุมเนาะร่วมบุญไปเป็นกาอาหารวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง200
หอมลูกเนนตะวันงานบวชวันนี้แห่ม100ในนามของตังท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจก็ขอขอบคุณศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายที่โอนปัจจัยผ่านตั้งอาตมาภาพมาร่วมงานบุญพระป่าในวันนี้ในครั้งนี้เนอะ แล้วก็มี มูลศรัทธาเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพงานบวชของลูกเนนตะวันเปิ้นมีความประสงค์เป็นเจ้าภาพบาทเนาะครอบครัวของป่ออุดมแม่ขจรสารพีนางสาวรัตนาพรนางสาวนวรัตน์สารพีร่วมเป็นเจ้าภาพบาทเป๊กเนนตะวันนะ2,000 บาทอันนี้เปิ้นฝากหอมมาเอามาถวายกับท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจซึ่งก็ได้นำไปเป็นกาบาทเนาะของลูกเนนเรียบร้อยแล้วเนอะวันนี้บ่าย3 โมงบ่าย 4 โมงก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นตุปีตะวันนั่นนะ วันเดียวได้ตุลูกแห่มคนแล้วศรัทธาญาติโยมปีที่แล้วได้ตุปีที่ผ่านมาอาตมาได้อุปสมบทพระสงฆ์ไปรูปหนึ่งเนาะบัดเดียวเปิ้นก็ได้1 พรรษาแล้วบวชอยู่ที่วัดบุญญาวาสวิหารแล้วก็ปีนี้ได้มีโอกาสร่วมบุญกับศรัทธาอีป่ออีแม่ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจในฐานะผู้ปกครองฝ่ายปกครองผู้ดูแลลูกเนนตะวันเนาะเปิ้นได้เมตตาให้อาตมาร่วมเป็นเจ้าภาพในงานบวชครั้งนี้ก็ได้เป็นตุป่อของลูกเนนเบิดก็จะเป็นลูกตุแล้วนะศรัทธา4 โมงเสร็จพิธีแล้วออกจากวิหารมาก็เป็นลูกตุแล้วจะได้ไหวได้สากันแล้วศรัทธาบวชเป็นสามเณรอยู่หลายปีช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์เป็นเนนที่มีจิตอาสามีความเสียสละเป็นเนนที่หู้การหู้งานเนอะศรัทธาญาติโยมงานวัดงานวาของเฮามีนี่ก็ได้เป็นกำลังสำคัญในการช่วยดูแลครูบาอาจารย์อุปถัมภ์ประถมค้ำจูดูแลครูบาอาจารย์ฉะนั้นวันนี้ลูกเนนเนาะเปิ้นได้มีโอกาสอุปสมบทแล้วหมู่เฮาทั้งหลายได้มีโอกาสร่วมโดยช่วยกันในการอุปสมบทลูกเนนในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นบุญใหญ่ของเฮาทั้งหลายการได้บวชตุการได้เป๊กพระศรัทธาเปิ้นถือว่าเป็นกุศลอย่างใหญ่หลวงเป็นเฮาได้มีผ้าเหลืองผ้ากาสาวะเป็นธงชัยของพระอรหันต์ได้ห่มกายของลูกหลานคนหนึ่งกลายเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพระพุทธศาสนาเป็นที่ไหว้สาของพุทธศาสนิกชนนั้นบุญที่เขาจะได้นั้นนับคณาบ่ได้ศรัทธาทำบุญโดยสิ่งใดก็ตามยังบ่สู้ที่เฮาได้มีโอกาสบวชตุเป๊กพระเอาลูกเอาเต่ามาบวชก็ดีได้สนับสนุนช่วยเหลือนะของครูบาอาจารย์เปิ่นได้บวชตุเป๊กพระบวชสามเณรนี่ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่ของเฮาฉะนั้นศรัทธาพี่น้องอีป่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองอยากจะร่วมบุญพระป่าสามัคคีกับท่านอาจารย์พระครูสมุช่วยเหลือท่านพระอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจได้ดูแลสถานีวิทยุของเปิ้นก็แจ้งมาได้เนอะศรัทธาญาติโยมแจ้งมาโทรมาที่เบอร์โทรของอาตมานี่ก็ได้ถ้ามาบ่ได้แต่ถ้าหากมาได้ก็อยากเจริญพรเชิญชวนบอกเอิญเชิญชวนให้ได้มาร่วมการถวายพระป่าด้วยกันเวลาประมาณ10 โมงปลายเนอะศรัทธาเขาก็จะทำพิธีทอดถวายก่อนที่จะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะได้ฉันภัตตาหารเพลหลังจากเพลเรียบร้อยพี่น้องเจ้าบ้านกินข้าวกินปลาแล้วกันเนาะสาธุครับเขาก็จะมีพิธีในการอุปสมบทสามเณรตะวันในเวลาบ่าย 3 โมงเนอะศรัทธาได้เวลาเลิกงามยามดีบ่าย 3 โมงพี่น้องศรัทธามาตอนเจ้าบ่ได้จะมาตอนบ่ายก็มาตอนบ่าย 3 โมงก็ได้เนอะก็ขอให้เดินทางเลือกเส้นทางที่ถูกต้องช่วงนี้มีงานฤดูหนาวเชียงใหม่เส้นทางแถวตั้งหน้ามอนี่ก็ดีเลาะเรียบคลองมาก็ดีรถติดแน่นหนาเนอะศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายฉะนั้นศรัทธาพี่น้องเฒ่าแก่อีป่ออีแม่ตั้งหลายจะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
ภาพป่าสามัคคีสนับสนุนกองทุนสนับสนุนสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์เดินทางมาได้ที่วัดฝ่ายหินของเฮาตอนเจ้าตั้งแต่9 โมงไปจนถึง11 โมงจะเป็นช่วงที่เฮาระดมทุนกันศรัทธาญาติโยมที่จะให้เฮามาตั้งอากาศเนอะโทรมาก็ได้เนาะถ้าจะโทรมาที่เบอร์โทรของอาตมานี่ก็0808844173 ถ้าจำเบอร์โทรของโยมปีพิสมัยได้จำเบอร์โทรของพระเอาลักษ์ได้ก็โทรมาหาเปิ้นก็ได้เนอะศรัทธาส่วนเบอร์โทรของอาตมาที่บอกไป0808844173เนอะขอบคุณพระสงฆ์องค์เนนแล้วก็ทุกปีโดยทุกปีท่านอาจารย์เจริญอาจารย์จำเริญจากวัดม่อนปินมาจากเมืองฝางลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางด็อกเตอร์เนาะได้มาเป็นตนเมตตามาช่วยเตรียมการเตรียมงานตั้งตะวามาแล้วศรัทธามาช่วยกันตั้งเครื่องเสียงของเฮาวันนี้ระบบเสียงชัดเจนเนาะก็จากฝีมือของครูบาอาจารย์ช่วยกันท่านอาจารย์จำเริญก็เป็นหนึ่งในทีมงานช่างเทคนิครวมกับหมู่ปินานทินเขาแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจอันใดบดีก็เอามาเตรียมมาปรับมาปรุงมาเปลี่ยนมาแปลงมาทำให้เสียงของวันนี้ชัดเจนดีศรัทธาญาติโยมแล้วก็ถ่ายทอดสดด้วยนะถ่ายทอดสดลง YouTube ออกอากาศไปให้ศรัทธาได้ร่วมบุญเนอะถ้าศรัทธาดูทาง YouTube ก็จะหันเลขที่บัญชีของวัดไฟหินเนอะขึ้นไหลไปขึ้นไปให้ศรัทธาได้พอโดยไปก็จดเอาที่หั่นก็ได้แล้วก็โอนเข้าบัญชีวัดไฟหินมาจะให้ตังทีมงานประชาสัมพันธ์ได้ประกาศก็แจ้งมาหรือว่าโอนส่งหลักฐานการโอนเนาะเข้ามาแล้วก็ระบุชื่อว่าอีแม่อยู่ที่ไหนได้ให้หอมมาเต่าใดหอมผ้าป่าเต่าใดหอมสามเณรตะวันที่เปิ่นจะบวชอุปสมบทนี้เต่าใดก็แจ้งว่าใดเนอะศรัทธาพี่น้องอีป่ออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองส่วนที่เดินทางมาถึงแล้วเนอะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาอยู่ตั้งปลำผามเต็นท์ที่ปันจัดอยู่ตั้งในท่านหนาวก็ไปหิ่งแดดอยู่ก็ได้เนาะตอนนี้ภัยหนาวก็หิ่งแดดเนอะหิ่งแดดอยู่ก่อนก็ศรัทธาที่มาถึงแล้วยังบ่ได้กินข้าวน้ำจำข้าวงายกำเตื้อวันนี้ก็มีโรงทานเนอะโรงทานตังลำปางยังมาบ่ถึงเตื้อโรงทานของแม่น้อยอินยาศรียังมาบ่ถึงเตื้อโรงทานจากลำปางวันนี้โรงทานจากลำปางก็มาต้นพระป่าท่านอาจารย์มีเงินของงานพม่าด้วยกันใบหมื่นใบฟันเอามาล่อเนาะ สาธุท่านอาจารย์เพื่อนก็ได้ตั้งพระป่าไว้ที่นากุฏิเพื่อนตอนนี้นับพอว่าจะมีเท่าใดเนาะสายงานที่เปิ่นโอนมาพ่องแล้วมาตั้งลุงหนุ่ยก็ดีท่านสามเณรเอารักก็ดีแล้วก็โอนมาตั้งที่อาตมาก็มีส่วนหนึ่งของอาตมาเดี๋ยวก็จะรวบรวมเรียบร้อยแล้วก็จะมอบให้ทางคณะกรรมการเปิ่นเนอะศรัทธาคณะกรรมการก็หมู่เฮากันเองเนี่ยเนาะโยมปีพิชมัยแล้วก็ท่านอาจารย์สมัครเนาะที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัวโยมแม่ชีบ่หนาวก็นี่แข็งแรงด่ะอายุ80-90แล้วแข็งแรงอยู่เนอะอีแม่มานั่งสบายก่อนเนอะเอาเก้าอี้มาให้อีแม่นั่งเก้าอี้มาให้อีแม่นั่งนะเก้าอี้น้อยก็มีกันเอาเก้าอี้ใหญ่ก่อนก็ได้นะเก้าอี้น้อยเอามาตั้งในพี่ฟ่องเนอะเก้าอี้ที่คนเฒ่าเปิ่นนั่งได้นะอีแม่นี่จะถวายของกะอีแม่เปิ่นเอาหงตาลมาตัวกันน่ะเอาหงตาลมาตัวเอาเก้าอี้วางนี่เอาของมาเพะมาเดี๋ยวจะปั่นปอนให้อีแม่ก่อนนักเนี่ยแม่อยู่หิมเนี่ยแล้วก็บ้านน่ะบ้านใกล้นี่กะแม่หยังแม่เอาละไทยเนาะ
แม่พร พรปลาเศร้า แม่พรป่าเศร้าโอ้คนนี้กาที่โทรกูได้นะแม่พรป่าเศร้าแม่จัดตานไปให้ไข่ก็ อันนี้ข้าวต้มกะทิจ้ะ ข้าต้มกะทิเนาะมาถวายเป็นห้องทานเนาะ จะลงทานก็ได้นี่ก็ได้ ลีสุปมังคละอันผาเสริฐล้ำเลิศยิ่งโกวันระยำทั้งหลายมูลสทายโยมแม่พรป่าเศร้าพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตันเต่ายาติกาวงวานแห่งอีแม่จุผูจุท่านจุผูจุคนได้น้อมนำมายังเขาน้ำโภชนาอาหารพิกหารตานมาถวายเพื่อร่วมโฮงทานถวายแก่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญพระป่าสามัคคีและบวชอุปสมบทลูกเนนตะวันในวันนี้ที่วัดไฟหินของเฮาบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ค้าได้เป็นสมะได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในวัดไฟหินของเฮาจุตนจุองค์ได้มีเมตตาปฏิฆาหารับเอาแล้วก็จักเอาคุณพระพุทธขออำนวยอวยใจให้โยมแม่โดยเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้ามาปกเกาเกษาปกห่มรักษาตนตัวแห่งโยมแม่พรพร้อมกับลูกหลานญาติกาวงวานแห่งท่านเจ้าจุผูจุท่านจุผูจุคนให้ท่านเจ้ามีความสุขให้ท่านเจ้ามีความเจริญพยาธิอาพาธที่เกิดขึ้นในตนในตัวก็ดีความกังวลอันตรายที่เกิดขึ้นในจิตในใจก็ดีให้ได้หอมให้ได้หายให้ได้มาลายหายไปกับปี 2565 ที่ผ่านไปแล้วนั้นเล่าเป็น 2566 ที่มาถึงนี่ก็ให้เขาเจ้าทั้งหลายมีแม่พรเป็นเก้าเป็นประธานใดมีความสุขความเจริญพยาธิอาพาธอย่าได้มากำมากายอย่าได้มาข้ามเปิ้นได้บริโภคให้เปิ้นได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ทุกข์เพื่อได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือมันแก้วยอดเนรปานนั่นจงจังมีเที่ยงแต่เดลีบุญยะราศีติแม่ได้อบรมสั่งสมมาก่อดีที่ครูบาอาจารย์ได้ทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินดาวรสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านทางสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตลอดถึงได้ปั๊มเปงบุญในวันนี้จะได้บวชสามเณรลูกเนรตะวันในวันนี้คือได้เป็นพระวปัจจัยคือได้เป็นบุญเป็นกุศลที่โยมแม่ลาพรพร้อมกับลูกหลานตันเต้าจะพึงได้เหมือนกับครูบาอาจารย์ตันเจ้าที่เปิ่นได้จุเนื่องจุประการนับแต่นี้ไปนาให้เจริญไปโดยอายุวันนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติให้ได้อยู่การกุ่งรุ่งเรืองได้สนับสนุนกำจุนพระพุทธศาสนาไปใจนั่นจุงจักมีเที่ยงแต่ดีๆยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังพระมังสุขังบุญรักษาเนออีแม่แม่สีทอนจมฟองแม่สีทอนจมฟองกำใจแม่สีทอนนั้นก็แม่สีทอนจมฟองเนาะมาเอามาสาธุสาธุแม่สีทอนสุภาษีบ้านสันทรายบ้านที่บุญน่ะยี่แม่อยู่บ้านที่กะไปปุ้นนะโรงเรียนบ้านที่เห็นมันก็ว่าใจต่ำบนบ้านที่มันได้ก็ตีโรงเรียนบ้านที่เห็นเลยไรสาธุจ้ะบ้านที่บ้านสันทรายน่ะโรงเรียนสันทรายบ้านที่นั่นอาตมาไปมันอยู่สาธุบุญรักษาเนาะอยู่ถึงบัลแลงเนาะได้บวชเนรด้วยกันได้เป็นแม่ตุกใหม่ด้วยกันเนาะอันนี้คือเขายกไปเฮ้มันยกนักอ่ะยกไหวล่ะอันคนที่กล้ามใหญ่ๆมายกอันหงตาลของอีแม่ไปกำลังอีป่ออินดูเปิ้นน่ะกบเปิ้นเต้าอีแม่ยกไปป่อช่วยยกกำอินดูเปิ้นแม่สีทอนสุภาษีสันทรายบันทิมานีแหม100 บาทเนอะท่านอาจารย์แล้วก็มีที่เปิ่นฝากมาเนอะแม่สายทองคำเจริญปากกองสารพีแม่พวงภากาล่าคำแดงร่วมบุญสถานีมา200เนาะแล้วก็
แม่สายทองคำเจริญร่วมบุญสถานีมา100แล้วก็บวชลูกเนนตะวันมาแหม100อันนี้ศรัทธาแม่อัมภัยคำจันทร์พร้อมลูกหลานบ้านสองแควร่วมบุญมาแหม100แม่เสาแก้วนินโขงพร้อมลูกหลานบ้านกลางสองแควร่วมบุญมาแหม100แล้วก็ศรัทธาป้อป่าแม่สีพันคำจันทร์พร้อมลูกหลานทุกคนบ้านสองแควร่วมบุญมาแหม100 บาทแม่คำอันนี้ร่วมงานบวชเนาะแม่คำแต้มคมจากลำปางร่วมงานบวชมา300 บาทป่อสงวนแม่มณีปันตาร่วมบุญงานบวชสามเณรตะวันมาแหม100 บาทป่อสงวนแม่มณีนันตานี่นะสถาลูกเบาเปิ่นเป็นดาราเนอะเป็นดาราโฆษณาลีเจนซี่นะ ร่วมบุญมาแหม100 บาทแล้วก็แม่บัวแก้วที่สมบ้านทุ่งโป่งเมืองปานร่วมบุญอุปสมบทสามเณรตะวันมา120 บาทแม่หลวงแก้วตอนรับบ้านทุ่งโป่งร่วมบุญอุปสมบทสามเณรตะวันมา150 บาทแม่กองแรงตอนรับร่วมบุญอุปสมบทสามลูกเนนตะวันมาแหม100 บาทแม่หลวงน้อยตั้งตรงตั้งตัวเนาะร่วมบุญงานบวชของลูกเนนตะวันมาแหม100 บาทป้อนานบุญมาแม่ฟองจันทร์เชื้อทองร่วมบุญงานบวชลูกเนนตะวันมาแหม200 บาทแล้วก็แม่จันคำศรียศแม่บัวเขียวศรีอุดแม่น้อยไร่สุรินทร์แล้วก็แม่ถนอมเนาะร่วมบุญงานบวชมาคนละ100 บาทเป็น400 บาทพร้อมกับโยมแม่ถนอมนามวงนี้ร่วมบุญไปเป็นค่าอาหารวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแห่ม100 บาทคุณโยมรำพึงเครือวิเศษพร้อมครอบครัวป่ออุดมแม่ลำพึงเครือวิเศษบ้านป่าคาร่องเคาะวังเหนือร่วมบุญงานบวชมาแห่ม100 บาทป่อบุญเหลิมแม่บัวรวยแรงจริงพร้อมครอบครัวร่วมบุญงานบวชมาแห่ม200 บาทป่ออุดมแม่ลำพึงเครือวิเศษร่วมบุญผ้าป่าสามัคคีมาแหม100 บาทแล้วก็อันนี้ไปปุ้นเนื้อของตุ้ลุงแดงมีมูลศรัทธาแม่แก้วประกอบศิลป์บ้านแม่ปุ่มสันติสุขร่วมบุญงานบวชมาแหม100 บาทแม่พรติทาร่วมบุญงานบวชมาแหม100 บาทแม่ซอนศรีชัยแม่ซอนศรีชัยนะร่วมบุญมาแหม100 บาทแม่บุญมีกาจุมนะร่วมบุญอาหารร่วมบุญอาหารวิทยาลัยสงฆ์200 บาทแล้วก็ร่วมบุญงานบวชสามเณรตะวัน100 บาทอันนี้ก็เป็นพี่น้องทางลำปางเนื้อศรัทธาอนุโมทนาบุญคือกับโยมแม่โยมป่ออุดมโยมแม่ขจรสารพีพร้อมกับลูกเต่าของเปิ้นเนาะที่เป็นร่วมโดยช่วยกันเป็นเจ้าภาพงานบวชลูกเนนตะวันในครั้งนี้เป็นปัจจัย2,000 บาทเป็นเจ้าภาพบาทแล้วก็มีคุณโยมจากทางอำเภอฝางคุณโยมกนกพิษชัยนาซึ่งได้มีความประสงค์ร่วมโดยช่วยกันเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เมตตามาเป็นพระสงฆ์พิธีในวันนี้เป็นพระอุปชาเป็นพระกุศลเป็นพระที่นั่งหัตถบาทในวันนี้เนาะก็มีหลายรูปหลายองค์ด้วยกันทั้งหมด11 รูปสถาท่านอาจารย์ได้แจ้งมาตะว่า11 รูปตอนนี้เพิ่นก็ได้ฝากปัจจัยมาสนับสนุนเป็นเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ 10,000 บาทก็อนุโมทนาบุญให้กับคุณโยมเน้อฮือตันเจ้าทำมาค้าขายก็ก้าแม่นขายมันเนี่ยการเนี่ยงานก็สำเร็จลุล่วงไปโดยดีทำบุญทำกุศลก็ขอให้ได้บุญยิ่งใหญ่มหาศาลให้มีนิพพานเป็นที่เปิ่งเป็นไปหน้านั่นจงจักมีเตียงแต่ดีลี 10,000 บาทจากคุณโยมตังเมืองฝางเนื้อศรัทธาญาติโยมได้ถวายพระอุปชาถวายกุศลและพระสงฆ์หัตถบาทวันนี้ก็จะได้มอบเพื่อลูกเนนตะวันส่วนค่าใช้จ่ายที่ได้มาศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพสำรับเนอะก็มีโยมแม่อมนวันเล้ากุลโยมแม่อมนวันเล้ากุลแต่ว่านี้ได้แจ้งผ่านทางFacebook มาเนาะว่าโยมแม่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสังถวายสงฆ์
รู้สึกว่าจะมา5-6 ชุดเหมือนกันโยมแม่อมนวันเล้ากุลจากสันทรายจากแม่โจ้เนอะโอ้อีแม่ไว้ใกล้ๆอันนี้โยมแม่จันเดือนใส มาถึงฝ่ายหินแล้วละถึงแล้วเนอะโยมแม่จันทักมาว่าถึงฝ่ายหินแล้วยังตุลูกนะก็ถึงแล้วโยมแม่อันนี้มีรายการฮอมเพิ่มเติมมาเนอะอันนี้เปิ่นบอกว่าฮอมอายังจะร่วมทำบุญโดยจิมขอเลขบัญชีจะโอนเงินมาร่วมทำบุญ แม่จันพรองพรมถาวรพร้อมลูกหลานบ้านประตูม้าร่วมบุญมา200บ่ฮู้รายการยังแม่บุญนาคชัยธนุพร้อมลูกหลานร่วมบุญมา200เดี๋ยวพอก่อนเนอะจะมาทำวัดเวลาเดิมพรุ่งนี้ท่านเดี๋ยวจะถามเปิ้นว่าเปิ้นจะหอมอะไรอย่างนะถ้าหอมผ้าป่าก็จะได้ตัดใส่ติผ้าป่าจิมแต่ว่าถ้าหอมเรื่องอื่นก็โอนไปตามนั้นซะท่าอันนี้เป็นศรัทธาญาติโยมที่แจ้งมาจากทางบ้านเนอะคุณโยมจิราพรเนาะแจ้งช่วยโทรกลับมาจิมบอกว่าเปิ้นหอมอะไรยังเนอะขอเช็คกรรมถ้าเปิ้นหอมผ้าป่าก็จะได้ลงบัญชีผ้าป่าให้เปิ้นแล้วที่ตั้งบ้านศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านถ้าฟังสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาอยู่ในขณะนี้อีแม่มาบ่ได้อีแม่จะหอมจังใดได้พ่องอีนะก็โทรมาเนอะสายนี้เปิ้นบ่ฮับแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามยางเนื้อสารปีอีแม่หอมมาแล้วเนาะแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามเนี่ยอีแม่ร่วมบุญมากับแม่สายทองเนาะ2 คนพี่น้องเปิ้นร่วมบุญถึงผ้าป่าร่วมบุญถึงงานบวชเนาะได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วแล้วก็โยมแม่เปิ้นโทรมาโยมแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามเนอะอีแม่จะเพิ่มเติมอะไรอย่างจ้าถ้าเปิ้นโทรมาเพิ่มเติมอาจจะมีคนที่เปิ้นให้หอมเพิ่มเติมมาเนอะเจริญปอนอีแม่เจ้าแม่เจ้าลูกเนนเนอะหอมลูกเนนเนาะเจ้าเป็นวันนี้ไปเยอะอันนี้เนาะเจ้าแม่200นะเจ้าเดี๋ยวแม่จะส่งตังค์ไปเลยเนอะเจ้าสาธุแม่ก็บอกว่าท่านอยู่ที่ไหนแม่เลยบอกกล้าโทรคนที่อยู่ลำปางอยู่นี่แม่อยู่วัดฝ่ายหินนี่แล้วแม่เจ้าหนาวนะถ้าหนาวนะหนาวกะห่มผ้าตุ่มผ้าอยู่นี่แม่แต่หมวกแต่เนื้ออากาศพอดีเลยขนาดบ้านแม่อยู่นี่ยังหนาวขนาดเลยเจ้าสาธุสาธุแม่สาธุโยมแม่สุแก้วคำอ้วนสีโพธารามเนาะยางเดิงสารปีเปิ้นก็มีอย่างก็ให้หอมมาตลอดวันนี้เปิ้นก็หอมลูกเนนมาแหมได้จัดสรรไว้ให้อีแม่แล้วเนาะเป็นปัจจัยถวายครูบาอาจารย์ตัวอีแม่ครูบาอาจารย์11 รูปเนาะเขาก็จัดสรรศรัทธาญาติโยมเปิ้นให้หอมมาส่วนที่เฮาถวายเปิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะที่ส่วนที่เหลือก็จะเอาถวายเป็นทุนให้กับลูกเนนลูกตุเปิ้นจะได้ไปใช้ในการศึกษาของเปิ้นในงานบวชของเปิ้นก็จัดกันแบบง่ายๆเนื้อศรัทธาบ่มีกองยาวบ่มีเหล้าบ่มียาบ่มีการจัดเลี้ยงแต่ประการใดบวชเพื่อจะให้ได้บุญได้กุศลแต่บวชจะให้ได้บุญกุศลนักบ่เน้นเรื่องความสนุกสนานศรัทธาเน้นเรื่องของบุญเน้นเรื่องของกุศลอย่างเดียวเนอะก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมได้สบายใจได้มางานบวชงานบุญครั้งนี้ได้บวชได้บุญเต็มที่แน่นอนเนาะแต่คืนนี้ได้ทราบจากโยมแม่อมนวันเล้ากุลว่าอีแม่จะไปเนอะจะไปร่วมบุญตยแล้วก็จะไปร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยให้กับลูกเนนตะวันเพื่อจะเป็นสั่งถวายกับสงฆ์ที่มาประกอบพิธีแล้วก็จะมาร่วมบุญพระป่าสามัคคีตยสักกรรมก็คงจะมาถึงเนาะโยมแม่อมนวันเล้ากุลพี่น้องจากสันทรายเชียงใหม่อยู่แถวมาแล้ว
โยมแม่อมนวันเล้ากุลหอมพระป่าแหม300อีแม่ก็มาหอมด้วยกันกะอีแม่จะได้มาตานพระป่าด้วยกันก็ว่าจะมาตอนบ่ายถ้ามาตอนบ่ายก็จะหอมให้อีแม่ก่อนเนอะแม่อมนวันเล้ากุลอีแม่แจ้งมาก็เดี๋ยวขอพ่อรายชื่อที่อีแม่ส่งมาตะคืนกับเอารายชื่ออีแม่ทายแม่สุภาระดีโทยะเนาะพร้อมครอบครัวร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสั่ง1 ชุดแล้วก็โยมแม่อมนวันเล้ากุลเป็นเจ้าภาพสั่ง1 ชุดโยมพรพันธ์สิริวัฒนาชัยนี่ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพสั่งแหม1 ชุดโยมนางอาภาพรสิริพงศรเราร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสั่ง1 ชุดแล้วก็คุณโยมศิรภพหมื่นพรหมนางสาววริยาสกุลหอมร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสังฆทานแหม1 ชุดเนาะอันนี้ก็แจ้งมา1 2 3 4 5ได้5 ชุดนะศรัทธาสำหรับของทีมงานของโยมแม่อมนวันเล้ากุลจากแม่โจสันทรายอนุโมทนากับอีแม่เนอะได้ร่วมบุญเนาะเป็นสั่งถวายสงฆ์พิธีในวันนี้เท่ากับว่าเราได้เป็นเจ้าภาพเป็กตุบวชพระด้วยกันก็ขอให้บุญกุศลพลานิสงส์นี้ทำให้โยมแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญแล้วก็หอมทุนการศึกษาพระมหาแหม300เนาะตอนเจ้านี้อีแม่ว่าจะเข้ามาก่อนแม่อมนวันเล้ากุลอีแม่ถ้าจะพอตั้ง Facebook อยู่ตอนนี้เนาะสัก10 โมงเจ้าจะเดินทางมาถึงนี่สัก10 โมงอันนี้ใจถึงเนอะท่านสามเณรเอาลักแม่อมนวันเล้ากุลนี่ขับรถไปถึงวัดตรงปงคนเดียวนะจากแม่โจสันทรายอายุ60-70 ป่ายแล้วยังแข็งแรงขับรถไปไหนได้อยู่นี่เปิ้นก็จวนเปื้อนฝูงของเปิ้นมาร่วมบุญโดยเนาะศรัทธาญาติโยมที่มาถึงแล้วเนอะเข้ามาตั้งในตั้งเพอากาศดีนะเย็นสบาย บ่ฮ้อนนะ บ่ฮ้อนเนอะวันนี้นะเย็นสบายบ่ต้องเปิดพัดลมก็คงจะเหมือนกันกุฏิตอนเจ้านี่กี่องศาบ่ฮู้นะถ้าจะสัก12ก็ฮะอากาศเย็นนะวันนี้ความจริงว่าจะนอนขาบสกรรมนะโอ้เจกับตัวเอาลักไปห้องต้มไปตบผาเต้นจำเป็นได้ตื่นซะดาเจนี่แก่งกันนะตัวตื่นก็ไปกวนเปิ้นตื่นด้วยพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านเนอะไผอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันถ้ามาบ่ได้อีนะโอ้มาแล้วแม่สุแก้วคำอ้วนโทรมาแห่ใหม่เจริญพรอีแม่ว่าอย่างไรจ้าแม่ส่งตามไปประเดี๋ยวได้แล้วนะเจ้าอีแม่ส่งมาแล้วเจ้าพอรอได้แล้วเดี๋ยวเนี่ยเจ้าสาธุแม่เปิดส่งมาแล้วได้แล้วเนอะโยมแม่เนอะแม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธารามเปิดส่งมาแล้วเปิดโอนเข้ามาแล้วว่านะก็เป็นสะพานบุญศรัทธาญาติโยมทำให้เปิ่นได้มีโอกาสได้ร่วมบุญสร้างบุญเนาะได้ร่วมบุญสร้างบุญด้วยกันในวันนี้ขอให้ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเนอะก็อยากจะร่วมบุญถ้าดูที่ตัง YouTube หรือว่า Facebook ไลฟ์อยู่ในขณะนี้ของวัดฝ่ายหินท่านก็จะหันช่องทางในการที่จะร่วมบุญกับพระป่าสามัคคีตลอดถึงจะร่วมเป็นเจ้าภาพบวชลูกเนรตะวันในวันนี้ก็เรียนเชิญเจริญพรได้แจ้งมาเนาะได้แจ้งมาคือตังกองอำนวยการเพื่อทราบโดยจิมหรือว่าจะเลขที่บัญชีของวัดแล้วก็โทรแจ้งมาที่อาตมาก็ได้ว่าอีแม่โอนไปแล้วเนอะท่านเนอะอีแม่ชื่อยังนะโอนไปร่วมกับตั้งวัดฝ่ายหินเรียบร้อยแล้วอาตมาก็จะได้แจ้งบอกคือกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพิ่นได้ร่วมอนุโมทนาโดยวันนี้ตั้งลำปางก็เดินทางมาเนอะศรัทธาโยมแม่น้อยอินยาศรีเนาะโยมแม่ที่เปิ้นคอยดูแลอุปถัมภ์อาตมาอยู่เวลาเดินทางไปที่ไหนแถวลำปางนั้นถ้าบ่มีไผไปส่งก็จะไปหาอีแม่เปิ้นก็ส่งคนขับรถมาฮับเนาะส่งคนขับรถมาฮับฉะนั้นพี่น้อง
ทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญไผ่จะเอาโฮงทานมาก็ได้เนอะจะมาร่วมบุญโฮงทานจะมาร่วมบุญร่วมการร่วมงานในงานบวชวันนี้ก็เอิญเชิญชวนเจริญพรให้ได้มาร่วมกันได้เนาะอาตมาภาพเองก็ได้มาช่วยอยู่ดูแลครูบาอาจารย์ที่นี่เป็นประชาสัมพันธ์ชั่วคราวกระเดียวถ้าปน้อยปนานปอาจารย์ของเปิ้ลมาพร้อมกันแล้วก็จะได้มอบเวรประเคนใหม่เพื่อเปิ้ลได้ได้จ่าช่วยกันขณะนี้เราได้ออกอากาศไปโดยเนื้อสถาโดยเฉพาะทางช่องทางของ YouTube เนาะแล้วก็ไลฟ์สดของวัดไฟหินสถาอีปออีแม่อยากจะร่วมบุญของพระป่าก็ได้ร่วมบุญกันอุปสมบทของลูกเนนก็ได้อย่างที่อาตมาได้บอกไปพระป่าของวัดฝ่ายหินบ่ได้เอาไปไปสร้างวัตถุอย่างสักอย่างเนื้อสถาจะเอามาใช้จ่ายในการดูแลสถานีการดูแลสถานีก็มีหลายเรื่องหลายอย่างที่จะต้องดูแลนะสถาโดยเฉพาะในเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่มันชำรุดทรุดโทรมไปมีหลายอย่างจะเป็นแอมป์ก็ดีจะเป็นระบบแอร์ระบบอย่างต่างๆเนาะระบบเสียงมีสเปซสถาตลอดถึงการบำรุงรักษาเสาทรงสัญญาณอย่างต่างๆก็จำเป็นจะต้องมีการบำรุงตลอดดูแลตลอดซ่อมแซมตลอดปัจจัยที่เราจะสนับสนุนเป็นกองบุญเป็นกองทุนพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ก็เพื่อจะเอามาสำรองไว้เพื่อว่ามันมีอย่างลุอย่างเสียก็จะได้เอามาใช้ตันการสถาสาธุครับท่านอาจารย์สาธุมันใจได้ตันการถ้าเขาบ่มีกองทุนกองบุญไว้สถามีอย่างเกิดขึ้นอย่างครั้งก่อนคราวก่อนที่โดนฟ้าผ่าเนาะแล้วก็สายฝนตกสายส่งสัญญาณมันเสียใช้เวลาซ่อมเป็นปีนะก็เป็นเดือนนะสถาเดือนป่ายเมื่อกาสถาญาติโยมที่บ่ได้ฟังรายการของ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็เดือดร้อนกันว่ายังใดสถานีปิดไปแล้วกาบ่ออกอากาศแล้วกาอีแม่บ่ม่วนนะอีแม่ง่อมนะอย่างสถาโทรไปหาอาตมาพ่องโทรไปหาครูบาอาจารย์โทรไปหาโยมปีพิสมัยจนได้ปิดโทรศัพท์หนีกันเนอะจะทาเวลาเปิ่นบ่ได้ฟังก็เดือดร้อนเนาะฉะนั้นถ้าเราอยากจะฟังสถานีวิทยุอย่างสบายอกสบายใจสถาก็ต้องร่วมดูแลช่วยกันลำพังครูบาอาจารย์เรื่องสถาก็บ่ได้มีรายได้จากส่วนอื่นเพราะสถานีวิทยุของเราบ่ใช่สถานีวิทยุธุรกิจจะได้โฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้ปัจจัยได้สตางค์มาบำรุงสถานีนะเป็นสถานีที่บริการข่าวสารงานบุญแล้วก็เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนตลอดถึงงานวิชาการต่างๆข่าวสารบ้านเมืองโดยอันนี้สถานีก็ทำหน้าที่บริการแบบนี้จึงบ่มีโอกาสที่จะเอาไปเป็นเรื่องของธุรกิจแต่อย่างใดแต่ประการใดวัดวาอารามต่างๆที่เปิ่นมีครูบาอาจารย์มาจัดรายการเฮาก็บ่ได้มีค่าใช้จ่ายอย่างฮื้อเปิ้นส่วนครูบาอาจารย์เวลาเปิ้นจัดรายการเปิ้นก็อาจจะเอิญเชิญชวนร่วมบุญนั้นนี้ใดแต่ว่าของวัดฝ่ายหินของเฮาโดยเฉพาะท่านพระครูอาจารย์ใหญ่ของเฮาท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจบ่ได้ทำหน้าที่จัดรายการเนื้อสถาอยู่เบื้องหลังอย่างเดียวถามว่าจะได้อาจารย์มาจัดรายการพ่องเปิ้นก็บอกว่าถ้าผมจัดรายการไปแล้วถ้าเกิดดังมาลำบากนะท่านอาจารย์ เปิ้นเป็นห่วงถ้าดังมาจะลำบากจะใดสถามันก็จะต้องไปทำหน้าที่ตั้งปลายนอกเราก็ตั้งในไผ่จะพอให้เปิ้นสถามัวแต่กำไม้หันไผ่จะไปคุมเทคนิคเสียงมันโซ่ซ่าสายมันลุดไปอย่างอันอย่างอีก็บ่มีไผ่พ่อไผ่ดูแลเปิ้นได้เลือกที่จะอยู่เบื้องหลังการทำงานของครูบาอาจารย์โดยการควบคุมมอนิเตอร์อยู่ตั้งหลังอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่อาตมามหันต์วัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยม
มันไหวมันสามันกราบได้ทุกกระเบียดนิ้วทุกการกระทำของเปิ้นเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษทำหน้าที่อย่างบ่อิดบ่เหนื่อยดูแลตอนนี้เปิ้นได้โปร่งผมแล้วเนอะโปร่งผมพอจะมดแล้วนะเปิ้นถ่ายทำวันนี้ลูกเนนตะวันตนบุญหันแล้วคนลูกศรัทธาเปิ้นโปร่งผมกันอยู่ศรัทธาที่อยู่ดูอยู่ทางบ้านสลับภาพไปเนอะตอนนี้จะหันว่าเป็นภาพการโปร่งผมของลูกเนนตะวันถึงท่านอาจารย์ตุปี้เจริญท่านอาจารย์เจริญอาจารย์ใหญ่จากเมืองฝางบินมาบินลูกเมืองฝางมาตะวามาทำหน้าที่โปร่งผมคือท่านสามเณรตะวันสามเณรตะวันเจริญต่อไปบ่าย4 โมงนี้จะเป็นตู้เจ้าและเนอศรัทธาพระอาจารย์ตะวันนี่นะคำนี้นะตุปี้ตะวันนี่นะสามเณรนี้จะหายไปตั้งแต่3 โมงไปละ3 โมงเข้าพิธีไปป๊บจบแล้วจบข่าวแล้วต่อไปสามเณรตะวันบ่อยู่แล้วจะเป็นตุปี้ตะวันเนี่ยตุปี้ตะวันตอนนี้เลี่ยมโมงแล้วเนอตะวันขึ้นแล้วตุปี้เจริญกำลังโกนหัวเปิ้นเลี่ยมมับอยู่ทางพุ่นนะตุปี้เจริญนี้มาจากเมืองฝางเป็นจิตอาสาเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถืออีกรูปหนึ่งศรัทธาอยู่เบื้องหลังการทำงานทางเทคนิคของวิทยุอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาเนาะท่านอาจารย์เดินทางมาเพื่อจะร่วมงานพระป่าสามัคคีแล้วก็บวชลูกเนนตะวันในครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์เจริญเนอะอาจารย์จำเริญอาจารย์จำเริญจากเมืองฝางต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้มาอุปถากอุปถัมภ์ค้ำจูดูแลช่วยเหลือกันในงานพระป่าสามัคคีและก็อุปสมบทลูกเนนตะวันในครั้งนี้ก็ได้เป็นตุป่อด้วยกันเนอะอายุนักแล้วเป็นป่อเป็นปูแล้วเป็นตุป่อด้วยกันวันนี้อาตมาก็ได้เป็นตุป่อเหมือนกันเนอะศรัทธาเพราะว่าฮับเปิ้นเป็นลูกบุญธรรมจะได้เป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทเธอเปิ้นในวันนี้ต้องขอบคุณทีมงานทุกท่านทุกคนพี่นันทินแล้วไปถ่ายรูปอยู่ปุ่นนะดีเจพี่นันทินไปถ่ายรูปไว้บันทึกภาพไว้ที่ปุ่นเนอะสุดยอดวันนี้เก็บบันทึกภาพวัดเราบันนาวเอาน้ำอุ่นกะมาตายแล้วทุกปีเจริญเอาน้ำเย็นลดหัวลูกเนนเขาน่ะน้ำแข็งใส่พร้อมกะเอาละเนอะเอาเปิดโปร่งผมเสร็จเรียบร้อยแล้วโปร่งผมเสร็จเรียบร้อยละวันนี้จะเข้าในพัทธสีมาจากสามเณรก็จะกลายเป็นพระภิกษุแล้วนะวันนี้แสดงความยินดีกับเปิ้นใดเนื้อศรัทธามุทิตากับท่านสามเณรตะวันใดมาที่วัดไฟหินของเฮาตอนบ่าย2 โมงเป็นต้นไปเนื้อศรัทธาพิธีบวชอุปสมบทนะส่วนพระป่าของเฮาก็จะคงจะทอดถวายในช่วงเวลาประมาณสักช่วงเวลาที่ทอดพระป่าของเฮาก็คงประมาณ10 โมงครึ่งหรือว่า11 โมงประมาณนี้เนาะศรัทธาอีพ่ออีแม่ที่จะมาร่วมบุญกันตอนนี้ก็ถ้ายังจะบอกออกจากบ้านกันกำเตือบางพ่องก็จมหนาวอีนะตั้งเพศก่อนหนาวนะศรัทธาหนาวจังมันเถอะลุกมาเดินมาเถอะเดี๋ยวก็หายเนาะแต่เจ้าถ้าเจบัดลุกบ่ห้องก็จะลุกบัดเดียวเนี้ยนะ ได้ลุกเจ้าก็ได้ช่วยกันช่วยงานกันเนาะตั้งทีมงานของโยมปีพิสมัยตอนนี้ก็รวบรวมปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมเปิ่นหอมมาแต่ละสายบุญกันเดียวถ้าได้รายละเอียดเรียบร้อยแล้วจะประกาศประชาสัมพันธ์คือได้รับทราบแห่งกรรมเนอะตอนนี้ทางดีเจเปิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่กันสัมภาษณ์เนอะสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่เปิ่นโกนหัวจะอุปสมบทวันนี้จิม ลูกเนนตะวันศรัทธาญาติโยมเป็นตาดีอินดูได้อุปสมบทในวันนี้ในสถานการณ์ที่โยมแม่เนาะโยมแม่บ่ได้อยู่ตัวแล้วถ้าเป็นปีที่ผ่านมาต้นปีนั้นโยมแม่ยังจะอยู่ด้วยเปิ้นอยู่ได้เป็นเจ้าภาพด้วยกันอยู่แต่ปีนี้โยมแม่เปิ้นได้จากไปแล้วเนาะจากไปตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
ไปเป็นเทวดาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์คอยดูแลความสำเร็จของลูกเบาของเปิ้นสามเณรตะวันบัดนี้วันนี้บ่าย4 โมงจะเป็นตุเจ้าใหม่ของเฮาแล้วเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพุทธศาสนาแล้วหลังจากได้เป็นเหล่ากอของสมณะได้เป็นสามเณรมาหลายปีได้สร้างคุณงามความดีจนเป็นที่ไว้วางใจของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจก็ได้ลูกเนนตะวันช่วยเหลือการงานต่างๆทุกปีหนุ่มเนาะช่วยเหลือพัฒนาวัดวาอารามร่วมกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่เปิ่นอาศัยอยู่ร่วมปฏิบัติธรรมกันที่วัดฝ่ายหินที่นี่เนาะโยมท่านครูบาอาจารย์ก็อยู่ด้วยกันหลายรูปเนอะศรัทธาที่วัดฝ่ายหินของเฮาที่นี่เพิ่นก็ช่วยกันช่วยงานกันคนละด้านคนละอย่างมีความชำนาญกันคนละอย่างคนละด้านก็ช่วยงานกันไปสามเณรตะวันทุกปีหนุ่มแล้วก็หลายรูปเนาะที่เป็นมาช่วยดูแลเรื่องของตั้งสถานีวิทยุแล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดสดต่างๆที่สถานีวัดไฟเห็นของเฮามีกิจกรรมไปถ่ายทอดสดนั้นตั้งทีมงานเพิ่นก็จะมีทุกปีหนุ่มปีนานทินแล้วก็ท่านสามเณรตะวันเนาะได้ไปทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เป็นประจำก็เป็นที่หู้จักของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปการไปงานที่ไหนโดยเฉพาะเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮานั้นลูกเนนตะวันกับตุ่มบีนุ่มนี่จะไปตลอดทำให้เป็นที่ฮักของศรัทธาญาติโยมที่เลื่อมใสของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้เพิ่นได้มีโอกาสละเนาะอายุครบอุปสมบทแล้วก็จะได้ทำการอุปสมบทคือถูกต้องตามพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนอะเจริญปอนเนอะศรัทธาญาติโยมมาตังเพศเนอะมาตังในศาลาเพศมาตังศาลาบำเพ็ญบุญของเฮาเพศเนอะถ้าจะให้หอมพระป่าสามัคคีศรัทธาที่มาอยู่ทางนอกเราเสียงจะไปถึงบ่าหูเนอะเดินมาตังหน้าพระวิหารเลยเนอะศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญบางพ่องเปิ่นจอดรถตังลุ่มเตียวขึ้นมาเนาะจอดรถตังลุ่มก็ได้เตียวขึ้นมาก็ได้เนอะมาตังบนเพื่อก็ได้ศรัทธาเปิ่นเดินไปตังนาเปิ่นกุดเตือเขาทำหน้าที่ตังนาเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะก็เจริญพรท่านทั้งหลายได้มาตั้งเพศเนอะวันนี้ลูกเนนตะวันเพิ่นจะได้อุปสมบทโดยแล้วก็มีพระป่าสามัคคีเป็นกองทุนสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะอุปสมบทในพัทธสีมาวิหารอุโบสถของวัดฝ่ายหินของเฮาที่นี่อีป่ออีแม่ตั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ยังมีเวลามาอยู่เนาะถ้าจะมาร่วมงานบวชก็เป็นพิธีในตอนบ่ายแต่ว่าจะเอาบุญพระป่าสามัคคีสนับสนุนกองทุนพัฒนาสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็มาร่วมบุญในตอนเจ้านี้เนาะเราได้กำหนดหมายตานพระป่าสามัคคีตอนเจ้านี้เนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับท่านเจ้าทั้งหลายที่ร่วมเป็นเจ้าภาพกันมาตั้งแต่หลายวันก่อนแล้วพ่องก็โอนมาพ่องก็วันนี้ก็มีคนแม่คุณหมอโยมแม่เจริญปอนพี่น้องดอยสะเก็ดเจ้าแม่กันเจ้าอันนี้วันนั้นแม่ให้ลูกเปล่าโอนไปหนูน่ะเจ้าแม่โอนมาแล้วแม่ร่วมงานบวชกับร่วมอันพระป่าเนาะแม่เนาะเจ้าซึ่งพระป่าบวชเนาะไม่สิมอนแค่ขาวัดตัวนะเจ้างานบวช100พระป่า100เนาะแม่เนาะเจ้าแม่ถึงแล้วโอนมาแล้วเจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่เนอะเจ้าโยมแม่คุณหมออยู่ดอยสะเก็ดคุณจะทายญาติโยมเปิ่นฝากหอมมาแล้วใส่ซองให้อีแม่แล้วเนอะ
โอ้ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเนาะที่เปิ้นอุปถัมภ์ประถมค้ำจูดูแลท่านสามเณรตะวันได้ไปถ่ายรูปด้วยกันที่เปิ้นโกนหัวบุญนะ หนาวอากาศก็หนาวก็เย็นให้เปิ้นได้ตุ้มผ้าก่อนเถอะก่อยถ่ายรูปเนาะหงตาลมาแล้วเน้อท่านอาจารย์ได้ไปปั่นปอนหงตาลที่ข้างวิหารเน้อศรัทธาแล้วเนาะตอนนี้ตั้งในส่วนของศาลาการประเรียนเวลาศาลาบำเพ็ญบุญของเฮาที่นี่ตอนนี้เวลา8:28 นาทีอยู่เจ้าอยู่เนาะศรัทธาโอ้แม่คุณหมอเป็นโทรมาตะกี้3 สายบ่ได้รับเนอะขอบคุณครับอันคุณหมอเนาะคุณหมอเป็นลูกบ่าวของโยมแม่ที่อันดอยสะเก็ดเปิ่นฝากปัจจัยมาแล้วฝากปัจจัยมาให้หอมงานบุญในครั้งนี้บุญผ้าป่า100 บาทแล้วก็บุญอุปสมบทลูกเนนตะวันแหม100 บาทเป็น200สำหรับศรัทธาจากต่างบ้านต่างจองเนอะพี่น้องต่างลำปางตอนนี้ก็คงจะเดินทางมาแล้วโยมแม่น้อยอินยาศรีจากลำปางเปิ้นจะเอาหงตาลมาโดยศรัทธาวันนี้นะทราบว่าจะเอาขนมเส้นขนมจีนมาโดยวันนี้ก็คงจะมีหงตาลหลายอย่างอยู่เนอะศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่จะได้เอาหงตาลมาเอาตอนนี้เปิ้นมีการทยอยกันมาแล้ว8 โมงป่ายอยู่เนอะศรัทธา8 โมงครึ่ง8 โมงครึ่งก็ทยอยกันมาแล้วเนาะสัก9 โมง10 โมงก็ขาดหมายว่าจะมากันนักกันหลายโดยเฉพาะพี่น้องคณะศรัทธาวัดไฟหินของเฮาแล้วก็แฟนรายการ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดไฟหินก็จะเดินทางมากันก็ขอให้เดินทางมากันนักๆหลายๆเด้อมาช่วยกันมาร่วมบุญร่วมกุศลกันเป็นพระป่าสามัคคีสนับสนุนเป็นกองทุนสนับสนุนกิจกรรมของสถานีวิทยุวัดไฟหินของเฮาให้ได้อยู่กู้กับพระศาสนาได้เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าไปนานเท่านานศรัทธาแล้วก็จะเป็นคุณูปการแก่คนศรัทธาทั้งหลายที่เป็นฟังสถานีวิทยุคนเฒ่าคนแก่บ่มีอย่างจะเล่นศรัทธาจะไปเล่นโทรศัพท์อย่างละอ่อนเปิ่นก็บ่จังแต่ว่าบางเตื่ออยู่กับบ้านกับจองเปิ่นง่อมเปิ่นเหงาบ่ฮู้จะอู้กับไผก็อาศัยวิทยุเป็นเปื้อนเนาะวิทยุจะเป็นเปื้อนเวลายามที่คนเฒ่าคนแก่เปิ่นอยู่ตามลำพังอันเปิดวิทยุฟังไปยะการยะงานไปศรัทธาญาติโยมวิทยุเปิ่นก็อู้ข่าวสารบ้านเมืองพ่องงานทางวิชาการพ่องตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาเทศทำพื้นเมืองให้ฟังพ่องมาเทศบรรยายพ่องอย่างของโยมพี่พิสมัยธรรมะคลายเครียดนี่เปิ่นก็มีรายการธรรมะคลายเครียดในวันเสาร์วันอาทิตย์21 นาฬิกาถึง24 นาฬิกาก็มีบางวันก็จัดรายการให้ศรัทธาญาติโยมได้รับฟังมีความเพลิดเพลินจำเริญใจเป็นแหล่งบันเทิงก็ว่าได้นะศรัทธาฉะนั้นศรัทธาญาติโยมถ้าเราได้ร่วมบุญในการเป็นเจ้าภาพกองทุนกองบุญบำรุงสถานีก็ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนทำให้เกิดการเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนตลอดถึงงานวิชาการที่สถานีวิทยุได้บริการไปเนาะก็ฝากกับศรัทธาญาติโยมอีป่อยอีแม่ได้เมตตาได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้โดยอาตมาภาพเองนี่อยู่ลำปางแต่ว่ามีโอกาสได้ใจซอยสถานีวิทยุของเปิ้นนะสาธุอันนี้อย่างกาแฟกะสาธุบุญทักษาเนื้ออายุวันโนสุขังพลังศรัทธาญาติโยมที่มาแล้วก็ทยอยกันเข้ามาตั้งในเพเนอร์มานั่งตั้งในเพบะเดียวนี้ตอนเจ้านี้อากาศส่องถึงในศาลาก็นั่งหิงแดดไปด้วยนั่งนั่งจากันไปโดยไผ่ที่ยังบัดได้หอมกำเตื้อท่านอาจารย์อีแม่บัดได้โอนมาฮื้อกำเตื้อก็มาหอมกันหน้างานนี่ก็ได้เนอะขอสมุดบัญชีสักเล่มเนอะไว้ที่กองอำนวยการโต๊ะกองอำนวยการเนาะเพื่อเปิ่นเอาซองมาจิ้มเนอะ
ขอเลขที่บัญชีขอซองเนอะโอ้สาวน้อยจากตังใดมาจะเลินปอนเจ้าอีแม่โอ้แม่บุญสาธุสาธุแม่บุญมาถึงแล้วเนอะต่อไปก็จะสลับซับเปลี่ยนไม้จะกินน้ำอุ่นน้ำเย็นจะกรรมก่อนจะมอบเวรประเคนไม้ให้สามเณรเอาลักได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่เฮียกรรมก่อนเนอะปีหมอยก่อนปีหมอยก่อนเปิดรายการเนาะเจ้าก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปทุกองค์ที่อยู่ในบริเวณวัดป่าหินแห่งนี้นะเจ้าแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่านที่กำลังเดินทางมานะเจ้าข้าเจ้าพิสมัยมาถึงตอน6 โมงแล้วยังมาลูกเต๋อเลยนะเจ้าโหหนาววันนี้เจ้าก็ตอนนี้ก็คุณผู้ฟังก็ทยอยมาเรื่อยๆนะเจ้าก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์มหานะเจ้าท่านมหาสมชาติเปิ้นมาอู้ตั้งแต่เช้าแล้วเจ้าเนาะเจ้าก็ต้องขอบคุณเปิ้นนักๆที่จริงก็มาเคลียร์สตางค์ตั้งแต่เช้าละตั้งถึงไอ้หน่วยเนาะกับท่านสมัครมันก็ต้องแยกเป็นของเนนตะวันตัวเนาะของพระป่าตัวมัน0 เบอร์เจ้าเดียวเฮาจะมีการเปิดตัวกันสักน้อยหนึ่งว่าทีมงานธรรมะเคยเคลื่อนเฮาเนี่ยมีไผ่พองนะเจ้าพี่กรณ์มาแล้วนะเจ้ามาถึงพอดีเนาะพี่พรก็มาแล้วเนาะเจ้าเนาะเจ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเฮาขอไตเติ้ลเพลงสักกำหนึ่งนะเจ้าไตเติ้ลเพลงเดี๋ยวพึ่งเจ้าตอนนี้กำลังแฟนรายการกำลังพบปะกันเนี่ยเจ้าตั้งละปูนตั้งเจียงใหม่ตั้งสันทรายนะเจ้ามาถึงข้าเจ้าที่ศาลาเนอะคุณผู้ฟังก็ต้องขอสุมาภัยถ้าบ่ได้ทักทายคุณผู้ฟังนะเจ้าตั้งที่อยู่ตั้งไกลเนาะเดินมาหากันแล้วกันนะเจ้าเจ้าแม่พรมาแล้วแม่พรมาแล้วแม่พรน่ะขอเพลงไตเติ้ลรายการน้อยหนึ่งนะเจ้าเราจะแนะนำตัวเนาะเข้ารายการเจ้ามานั่งตรงนี้เจ้าได้ก่อนพี่พรมานั่งแต่น้องนี่ก็ได้เจ้ามาเลยเจ้ากำเดียวก็จะฮือกองเปิ้นแผ่นมาตรงนี้เนาะว่าคนไหนคืออาจารย์สมัครนะเจ้าคุณผู้ฟังชอบไข้หัวเปิ้นนะ
การเป็นก๋วยเตี๋ยวที่บ้านไง อ๋อ เพราะว่า บ่ได้ไฟบ่ได้ไฟ อืมว้าวคนบางงามงามไม่บุ แล้ว ญ ก็แล้ว คนบางงามคนบางงาม ท่านมหาเหรอท่านมหาเพื่อก็เข้ารายการตัวยล้อตะคืนน่ะอ๋อเจ้า ก็เลิกบ่ดึกเลิกสัก5 ทุ่มเนาะเจ้า ก็บอกแล้วว่าเนี่ยถึงวันนี้ต้องบ่เหมินเปิ้นเนอะ แกงโร เจ้าเปิดเพลงไตเติ้ลรายการเจ้า เดี๋ยวจะมีการแนะนำตัวเนาะ ต้มอย่างนั้นน่ะว่าจะเตรียมเข้ามาเดี๋ยวไปเอาขึ้นของหาลงข้างล่างนี่มองหาลุงนุ้ยจะเอาไปฝากเขาที่ว่าเขาเมีย หลายเรื่องอีเนาะหลายเรื่องหลายราวอีเนาะโกก้านนี่อืม ไปถึงแย่บ่ถึงเจ้าบ่ถึง เอาตัวเงินกับตัวเงินว่าเอาตัวเงินว่าเนาะนับกล้าหันไม่แพ้แล้วเจ้ากล้าหันอยู่เทกล้าหันอยู่เพเจ้า นับใหม่นั่นเป็นยอดหมดเลยเจ้า อันนั้นบ่ต้องนับแล้วไอ้หนุ่ยเอานับสตางค์หมดเลยก็บอกแล้วว่าอย่านับถึง1,500น่ะเอามันได้แค่ยอดนั้นเอาที่ยอดมันคืออาหารมันอยู่เพแล้วที่พวกนี้ไก่เนี่ยเป็นไก่ใหญ่เนี่ยเลยเราโคตรเข้าไปหนองขอไก่ ในอู้เต้นมาก่อนเพลงเปิดมาด้อยเปิ้นถ่ายทอด ขอกราบนอบน้อมยังปุณพระติชาไรรัตนะผ่านแป้วพระเกี่ยวเจ้าตั้ง3 ประการอ๋อเพลงเปิ้นมาแล้วเพลงเปิ้นมาแล้วเลยวันนี้ก็ม่วนอกม่วนใจเนอะเปิ้นมากินมาตานผ้าป่าในวันนี้เนาะบุญใดกุศลใดที่ท่านได้ทำในวันนี้ท่านได้มาแล้วก็ก้อยหาที่นั่งเนาะหาที่นั่งถ้าจะทำบุญวันนี้ก็น้อมเจริญปอนเนอทำบุญสำหรับผ้าป่าในวันนี้นะสำหรับศรัทธาญาติโยมกึศใจได้ตายใจออกบอกใจถูกปลูกใจฝังใครห่วมกองบุญกองกุศลนี่นะเพื่อจะอุทิศนบุญส่วนกุศลมวลปุ่งนี้ไปหาจิตวิญญาณของปิตามารดาพ่อแม่เท่าแก่สัมพัทธวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ล่วงลับดับขันไปขาดบ่ได้สวัสวาครูบาอาจารย์เมื่อท่านได้มาแล้วเจ้าที่เจ้าดินสันฐานะที่นี้ก็น้อมเจริญปอนเนออวยเนาะอวยเมื่อศรัทธาญาติโยมได้มาในวันนี้ก็ อาตมาภาพบางพ่องก็หู้จักบางพ่องก็บ่หู้จักเนาะ
ศรัทธาญาติโยมอาตมาภาพสามเณรรักปัญโยนานวัดสันเมืองตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดละปูนได้ร่วมจัดรายการธรรมะคลายเครียดกับโยมปี่พิสมัยแล้วก็ทีมงานก็เกือบจะ2 ปีละเกือบจะ2 ปีละที่ได้ร่วมจัดรายการถ้าเป็นพฤษภาคมนี่ก็จะได้ครบ2 ปีที่ร่วมรายการเปิ้นมาแต่อาตมาก็ยังอู้บะจ้างนะศรัทธาญาติโยม อู้อย่าได้มันก็บ่แกวนมันบ่ลื่นบ่ไหลเฮ้ยศรัทธาญาติโยมแต่อาตมาภาพก็เป็นไฟเล่านิทานตอนดึกอาตมาจะออกดึกหรือเปิ้นน้อยอาตมาภาพได้จัดรายการห่วมกับโยมปี่เปิ้นมาวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมที่ฟังเสียงปี่พิสมัยตะกี้กำเดียวกันเนอะเปิ้นยังบัดแล้วเตื้อนะกำเดียวนะศรัทธาญาติโยมรอสักบืดสักเมื่อนะสักบืดสักเมื่อก็เดี๋ยวเปิ้นจะมาอู้มาจ๋าศรัทธาญาติโยมแถมใหม่เปิ้นบอกว่าเปิ้นยังบอกพร้อมแต่วันนี้ถ้าเฮามาแล้วได้บุญ2 ต่อศรัทธาญาติโยมเฮาได้บุญกัน2 ต่อต่อแรกก็คือเฮาได้ทำบุญผ้าป่าสามัคคีเพื่อบำรุงสถานีคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ สุมาเถอะแล้วก็ต่อที่2นี้เฮาก็จะได้มีการอุปสมบทสามเณรตะวันเปิ้นจะได้เป็นพระตะวันนะพระตะวันฉายาธรรมทโรอีกแต่คิดเปิ้นแต่ว่าเปิ้นบอกเมื่ออาตมาภาพนะวันนี้เราจะได้เปกตุตัวนะภายที่ยกสามเณรบวชเป็นลูกตุได้อานิสงส์8 กัปนะ8 กัปศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้เราก็จะได้บุญได้กุศลกันยิ่งใหญ่ทำบุญต่อเดียวนะถือได้ว่ายิงปืนนัดเดียวก็ได้นก2 ตัวทำบุญผ้าป่าก็ลวดเปกตุศรัทธาญาติโยมนะเราได้มาในวันนี้ศรัทธาญาติโยมได้มาแล้วได้มาทำบุญร่วมกันจะทำบุญตานไว้กับตนตัวตานไว้ภายภาคหน้าตานไปหาเทวบุตรเทวดาพอเกิดไม่เกิดผู้แทนญาติแทนเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เฮาทั้งหลายได้ย่ำยีตีฆ่าเขาได้ตั้งใจก็ดีบ่ตั้งใจก็ดีหูเท่าถึงการก็ดีหูเท่าบ่ถึงการก็ดี อาตมาภาพก็ขอผลบุญกุศลนี้ไปรอดไปถึงเขาเจ้าทั้งหลายเพื่อได้รับซึ่งผลบุญกุศลรับของกินของทานได้กินได้บริโภคเมื่อท่านได้รับแล้วอนุโมทนาพระนาบุญส่วนกุศลในการทานในครั้งนี้จงไปรอดไปถึงตอนนี้ก็ศรัทธาญาติโยมก็กำลังมาเนอะบอกว่าแม่พรป่าเศร้าแม่บุญพี่กรกมลแล้วก็ทีมงานของเฮาก็ทยอยกันมาแล้วก็ตามอัธยาศัยเนอะตามสบายเนอะนะแม้นว่าต่างวัดเฮาอาจจะบ่ได้ตักได้ต่ออาจจะบ่ได้ตักได้อู้ก็ขอสุมาอภัยเนอะในความอาจจะบ่สะดวกเนาะบางเตื้อก็ได้ตักพ่องบ่ได้ตักพ่องเตื้อก็บ่ได้อู้ได้จ่ากันด้วยประการฉันใดตังอาตมาภาพก็เป็นตัวแทนของคณะวัดฝ่ายหินก็ขอสุมาอภัยที่บ่ได้ตักได้ต่อกันเนาะท่านได้มาแล้วก็ตามสบายเนอะตามสบายตามอัธยาศัยของศรัทธาญาติโยมเนอะเมื่อได้มาแล้วนะได้มาแล้วก็
จะท่านได้มาถึงที่นี่อีแม่กึดใจได้ตายใจออกบอกใจถูกปลูกใจฟังอยากจะห่วมกินห่วมตาลเต่าใดก็ได้บอกว่ากันอีแม่มีนี่บ้านจอมไปแป๊กได้บุญละอีแม่มีนี่2 บาทจอมไปแป๊กได้บุญละอีแม่มีนี่10 บาทได้เนี่ยกันเนี่ยงามก่องามก่ออ่ะ ว่าเล่นอาจารย์สมัครบ่ได้เนอะอาจารย์สมัครเนอะว่าเอางามบ่ได้เนาะวันนี้แม่พรป่าเสาเปิ้นก็ได้เอาหงตาลมาห่วมกินห่วมตาลในกาละวันนี้โอ้ยเจ๊กะ นั่งปืนยากเนาะแม่เหยนั่งปืนยากก็นั่งถ้ามีเก้าอี้อย่างก็นั่งเก้าอี้ตามอัธยาศัยเนอะโอ้20,000เดี๋ยวนี้เปิดกำลังรวบรวมกำลังเคลียร์สตางค์กันกำลังเคลียร์จตุปัจจัยเนอะศรัทธาญาติโยมกำเดียวที่ศรัทธาญาติโยมที่จะฟังเสียงหวานหวานเสียงงามๆเสียงหวานหวานพิสมัยรอกามเดียวเปิ้นพร้อมอาตมาจะถ้าว่ากำเดียวญาติโยมจะฟังเสียงหวานหวานก็เดี๋ยวอาตมาจะโอนเวรประเคนใหม่ถ้าเปิ้นพร้อมตอนนี้เปิ้นก็ยังบอกพร้อมเตื้อฟังเสียงแหบเสียงแห้งอาตมาไปก่อนเสียงแหบเสียงแห้งเสียงที่มันบะเสียงที่มันบ่ม่วนไปก่อนก็เดี๋ยวก็ฟังเสียงม่วนเสียงหวานหวานนะสถาย อาตมานี่มันถึงฟังไปนะถ้าฟังไปเสียงมันนึงไปบ่ได้ละมันแหบมันแห้งสถายญาติโยมอันนี้เสียงหวานมาทำละพี่กรกมลเสียงหวานเนี่ยพี่กรกมลเสียงหวานมาละนะญาติโยมได้ยินก่อหวานนะ อาตมานี่เสียงบ่ม่วนศรัทธาญาติโยมเหยน่ะเปิ้นกำลังมาหั่นเปิ้นมาตะกี้ละเปิ้นมาตะกี้ละเนี่ยเสียงเปิ้นหวานเหมือนน้ำผึ้งเดือน5หรอกเสียงเปิ้นหวานเหมือนน้ำผึ้งเดือน5ในพี่กรนี่นะ ได้ป่ะได้กะอันนี้ก็เสียงหวานนี่ท่านเนอะแม่บุญก็เสียงม่วนเหมือนกันนะเนาะล่ะมีก็เฮาคนเดียวที่เสียงมันบอกเข้าท่าเสียงไม่เอาไหน เห็นอย่างเสียงมันเท่าโอ้ยไปว่าอันกะมันออกอากาศนะจะไปว่าเท่าก็เท่าจะสวะละคนใดว่าเขาเท่าให้สวะละบ่ได้นะคำว่าเท่านี่นะใจหายว่าออกสถานญาติโยมมันต้องพุทธสุมาเถอะมันต้องลงแต่ตุ่มวะมันต้องลงแต่ตุ่มวะ
มันต้องมีแกจิตกระจายละเรือกินแกงให้ทอบก็ได้ สลายญาติโยมตอนนี้ก็สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเปิ้นก็ออกแล้วสถานีห้วยตองซักก็ออกแล้วสถานีวิทยุใดพ่องเนอที่เปิ้นออกรายการวันนี้นะที่เปิ้นออกรายการตอนนี้อาตมาก็ไม่รู้เนอะแต่ว่าหูก็2 สถานีเนอะห้วยตองซักบอกว่าห้วยตองซักเปิ้นถ่ายทอดหรือยังเนอะอาตมาก็ยังบอกหูกับเปิ้นเตื้อถ้าเปิ้นถ่ายทอดคือไม่เพนโทรมากำแม่เพนไปกาดปุอยู่มาเตื้อไปกาดตีดปุ่น นะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้มาแล้วก็จะทำบุญอันใดก็ตามอัธยาศัยเนอะได้ทำบุญมาแล้วก็ขอให้เป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามทรงเมื่อได้ทำบุญแล้วจะตานไปหาปิตามารดาพ่อแม่เฒ่าแก่สัมพันธวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ล่วงลับดับขันไปกลายไปเป็นผีตายเก่าเน่าเมิน7 เจนข้าวกุนเป็นเก้าเจนข้าวกุนเป็นแดนแสนเจนข้าวกุนเป็นขนาดขอข้าเจ้าทั้งหลายจงมารับนาบุญส่วนกุศลอนุโมทนาปตานุโมทนาซึ่งวาระขียานาบุญแห่งเจ้ามุรสถาทั้งหลายไปใส่ในสวรรค์ปตาลำเงิมละคำสนำจำจือไว้ใกล้ต่อหน้าตันตาชายะอีว่าเปรียบเหมือนในห่มและเงาไอ้นู้ไปยินดียันไปเจียมเนื้อเจียมโตนั้นจงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีแดเตอลวดปอนเนี่ยเนาะศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญแล้วอาตมาก็ลวดปอนเนี่ย แม่บุญว่าใหญ่แม่บุญว่าอาจารย์สมัครอย่าให้มันปูดนะ อย่าให้มันปูดนะอย่าให้มันปูด เอากอกมา เอาพี่พร้อมแล้วก็ถ้าพี่พร้อมก็จะโอนไมค์ไปเนอะศรัทธาญาติโยมตั้งหลายรอกำเดียวเนอะรอให้พี่เปิ้นพร้อมกำเดียวอาตมาจะเจเป็นผู้เดินใหม่นี่ล่ะถวายซองสาธุบัดนี้ปีกรกำมลเขยกลางบัดนี้ก็ขอให้โยมปี้ได้อยู่ดีมีสุขมุ่งมาตรปรารถนาสิ่งไหนขอสมความมุ่งมาตรปรารถนาจุเยื่องจุปการสัพพิติโยมวัชันตุสัพพะโรโกวินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังขอเจริญเนอแน่เนี่ยคนจังอู้นะผมเอาข้าวต้มมอดมาแล้วถวายข้าวต้มมอดโบโทเอาปอนให้ลูกต้นแถมหน่อยอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะหลังข้าวต้มมัดเนอเป็นมัดได้ตัวกันเป็นมัดเนอข้าวต้มนี่นะผู้ช่วยนึกนิดหน่อยมาเอาเปิ้นมาเอี่ยววันนี้กับมาแล้วเนอศรัทธาญาติโยมก็หงตานก็กำลังมาเนอหงตานข้าวหนมหงตานอันอย่างต่างๆนี่นะอาตมามานั่งนี่นะโอ้สาธุเปิ้นเอาบุญให้เจว่ะเปิ้นว่าก้างงานวันเด็กว่ะว่าคนทำ แม่บุญว่าบอกให้เลี้ยวใจนะคนเท่าบัด
เอาเปิ่นได้ทำบุญทำทานอันใดก็ขอให้เป็นบุญหมดในวันนี้นะเพื่อได้บุญได้กุศลกันหมดกุคนเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพวกกำลังทยอยกันมาเมื่อมาแล้วก็หาที่นั่งกันตามอัธยาศัยหนึ่งตามอัธยาศัยเนอะเมื่อท่านได้มาแล้วนะท่านจะทำบุญอย่างใดจะตานไปหาผู้ใด2 7 3โอ้มาแถมเลี้ยวโดหนานเจ หนานเจนี่ได้ดีนะหนานเจนี่นะแต่ขนาดเฮานั่งอู้นี่เฮาได้2มันได้2 ซองแล้วน่ะ หนานเจได้2 ซองละตอนนี้ก็เดี๋ยวรอโยมปี่พี่สมัยเปิ้นพร้อมเดี๋ยวอาตมาจะโอนรับรองได้ยินเสียงหวานๆแน่นอนฮะอันนั้นมานี่แน่นอน ไม่หนีบป่ะ ไม่หนีบ ไม่หนีบผมอ่ะ แค่นี้ค่ะไปเมื่อกี้เนี่ยไปโกนพร้อมลูกเด็กก็ดีเจ็บป่ะเจ็บไหมล่ะโอ้ยว่าพวกเก๋บ่หนักอินดูพี่นั่งสมัยคนงามเอาดอกหนานเจว่าพี่สมัยคนงามว่ะดูก่อนย่าก็คนงามอย่าอีตูก็ว่าพวกเก๋สวเนาะแม่บุญยังบอกเลยดูเปิดโอ้เปิ้นมีกันนี่เรียบร้อยเนอะแปลงผมแปลงเผ้าเรียบร้อยเนอะช่างส่วนตัวปีกรกมลวันนี้เฮาได้ยินเสียงเปิ้นเมื่อใดนะเสียงเปิ้นนะถ้าเฮาได้ยินเสียงเปิ้นกำนะเฮาถึงตกอันดับละเสียงเปิ้นหวานศรัทธาญาติโยมเนี่ยมีก็เสียงหวานเสียงม่วนอันเฮานี่อย่างว่าถ้าถือเฮาเนอะเสียงเฮามันถึงหมอม่วนอยู่แล้วเปิดมาห่วมทำบุญสาธุโอกาสะขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเนอะ29,000 ไปตัวข้าไปกินงานนุเข้าไปตัวข้าเจ้าไปกินข้าวนุงาไปตัวข้าไปกินงานนุเข้าไปตัวข้าเจ้าไปกินข้าวนุงาแล้วมาลงที่ไหนน่ะบัดเดี๋ยวนี้9 นาฬิกา 1 นาทีพอ9 โมงแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมต่างหลายก็กำลังบัดเดี๋ยวนี้พวกก็กำลังเคลียร์ให้เรียบร้อยกันเนอะพี่สมัยว่าบัดเดี๋ยวนี้นะในฐานะเป็นหัวหน้าทีมต้องได้ให้เรียบร้อยถ้าบ่เรียบร้อยตึงบ่ยอม เนาะหัวเก้าต้องเตรียมตัวดีหรอกเปิ้นว่าให้เรียบร้อยเนอะถ้าบ่เรียบร้อยนั่นนะไปจะได้กระตึมยอมอีหรอศรัทธาญาติโยมได้มาแล้วอยากจะมาร่วมกองบุญกองกุศลน้อมเจริญปอนเนอะตาใดก็บอกว่าเนาะเปิ้นว่าจะใดจะหอมเท่าใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นให้คนเดียว
หอม5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทใบแดงใบเขียวเพื่อสามัคคีกลมเกลียวเท่าใดก็ได้ตามเจตนารมณ์ศรัทธาญาติโยมเนอะอ่ะตาได้ก็ตามเจตนารมณ์ของศรัทธาญาติโยมที่ไหนได้มาทำบุญวันนี้เขาบอกว่ากันเนาะตาใดก็เขาก็บอกว่ากันถ้าว่าศรัทธาญาติโยมมาแล้วกึดใจได้ตายใจออกบอกใจถูกปลุกใจฝังอยากจะห่วมกินห่วมตานด้วยกันอย่างที่อาตมาว่าไปตะเกียจะหอมตาใดหอมน้อยหอมนักสมัครใจยื่นให้คนเดียวหอม5 บาท10 บาท20 บาท50 บาท100 บาทใบแดงใบเขียวเพื่อความสามัคคีกลมเกลียวเต้าใดก็ได้นี่แน่ศรัทธาญาติโยมนะมาห่วมกองบุญของกุศลนี่เขาก็ได้เป็กตุเจ้าตัวได้ทำบุญผ้าป่าตัวเนาะเป็กตุเจ้าตัวทำบุญผ้าป่าตัวก็น้อมเจริญเจริญปอนเนอก็เดี๋ยวเราจะได้บัดนี้9 โมงปลายละศรัทธาสาธุชนคนดีตั้งหลายกำเดียวเนาะอาตมาภาพก็ว่าไปมันก็ชักจะหมดวัตถุดิบเหมือนกันก็เดี๋ยวรอปี่เปิ้นพร้อมก่อนนะถ้าปี่เปิ้นพร้อมเมื่อใดเดี๋ยวอาตมาจะโอนไมค์ไปให้เปิ้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะเนาะบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นกำลังรวมยอดกันอยู่รวมยอดปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่เราจะทำบุญในวันนี้นะ28,000นะยังมาเตือนเนาะนะหมอหัวเฮามันถึงขี้หมอหน่อยนะเฮามันได้ยินแล้วเฮามันได้ยินมันถึงลูกจะประกาศละหนึ่งกับหนึ่งได้กัน1,900สำหรับส่วนของอาตมา1,930ของอาตมาที่นำเอามา1930เปิ้นกำลังเคลียร์กำลัง
ศรัทธาญาติโยมเนอตอนนี้เปิ้นก็อ้าวถ้าพร้อมอาตมาจะโอนไมค์ไปหาพี่พิสมัยเนอเอาเลยพี่เอา เจ้า ฮัลโหลเจ้า ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้าโหลเทสได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินแล้วเนาะ เสียงดังหรือยัง โอเคเจ้า ตอนนี้ยอดรวมดอยสะเก็ดยังมาเต้อนะเจ้า ตั้งดอยสะเก็ดมาเตื้อยอดตอนนี้มา42,000เท่าไหร่เหรอ42880แม่นก่อ42,880ตอนนี้ของอาจารย์นิพนธ์ยังไม่ได้มารวมแต่เนอของเฮาอันนี้สายของเฮานะเจ้า ก็ต้องรออาจารย์นิพนธ์สักพักหนึ่งนะเจ้า ก็ต้องขอขอบคุณสกรรมนะเจ้า อาจารย์นิพนธ์ตอนนี้น่าจะเดินทางแล้วนะเจ้า น่าจะเดินทางแล้วคงจะมาถึงสักพักหนึ่งเนาะในเมื่อน้องสาวอาจารย์น้อยน่าจะจัดดอกอยู่กันเนาะถ้าบัดได้จัดดอกก็เชิญมาทางนี้นะเจ้าช่วงนี้คุณผู้ฟังที่จะเดินทางมาก็ยังตันอยู่นะเจ้าถ้าจะมาหาข้าเจ้าพิสมัยก็อยู่ตั้งศาลานะเจ้าจะไปว่าเฮาอย่างบัตายกันนี่นะมาตั้งศาลานะเจ้ามาเจ้าเทศเจ้าเสียงบ่ค่อยเทศโล1 2 3เทศอีกหน่อยนะเทศโล1 2 3เทศโล1 2 3เทศโล1 2 3โล1 2 3ฮัลโหลเจ้าไม้ตัวนี้ดังอยู่เจ้าดังอยู่โอเคก็รู้สึกว่าปีนี้เราก็ได้เกินคาดเนาะเป้าหมายที่เราตั้งไว้นี่ก็บ่นักเต้ยเจ้าแต่นี่ก็ยังมีตั้งของสายอาจารย์นิพนธ์นี่เกินแน่นอนเจ้าเกินเป้าโอ้เกินเป้าเนาะเจ้าว่าแต่ว่านี่เรายังเกิดว่าเราบ่ได้นักขนาดนี้นะโอ้อันนี้มาด้วยบุญเนาะเจ้ามาด้วยใจศรัทธาอันนี้สายบุญแต่เลยเนาะสายบุญแต่ละสายบุญแต่เลยแล้วสำหรับวันนี้จะมีโรงทานจากบ่อสร้างสรรค์กำแพงนะเจ้าของป้าสุรีเนาะมีปอเปี๊ยะนะเจ้าปอเปี๊ยะแล้วก็เปิ้นร่วมกับของพี่น้องๆที่อยู่ตลาดบ่อสร้างนะเจ้าหัวกาดใต้กาดหนอเปิ้นร่วมกันคน100พ่อง50พ่องนี่เนาะเจ้าโนโมทนาช่วยกันเนาะช่วยกันทำปอเปี๊ยะเจ้าเอามาร่วมกันนะเจ้าขอบคุณนักเนอะถ้าฟังอยู่ทางบ้านนะขอบคุณนะเจ้าแล้วก็ของน้องใหม่นะเจ้าทางบ้านน้องใหม่ก็เอาลาบปลาแล้วก็ลาบไก่มานะเจ้าวันนี้เจ้าสาธุอนุโมทนาวันนี้ก็ลองจิ้มฝีมือพอกันแล้วกันนะเจ้าวันนี้ท่อแล้วข้าวนี่จะล่ำนี่
ก็อยู่ที่ตุวีหนุ่มเนอะ ถ้ามันไอ้อย่างก็ถ้ามันมันแข็งนี่นะไอ้นี้ต้องไปโตดตุวีหนุ่ม เจ้าเนาะแต่ว่าเนรลากต้องไม้คนละตัวละเจ้าเนาะ ไม้คนละตัวละ จ้ะ ประเดี๋ยวนี้นะมันจะมาได้ลูกกันไม่ใช่อย่างอ่ะ เจ้า ปั่นกันปั่นกันแจมกันไปมันจะยังไปหน่อย เจ้า ถ้าคนเดียวมัน ค ก็ น หม เดียว ด มันก็บ่ค่อยอะไรนะ มันที่หมดวัตถุดิบ แม่น อันนี้ต่อกันไป สำหรับ ต่อกันไปเอาพี่ว่าไปเลย สำหรับเขาจะบอกว่าคนที่ดับไปหมอกัน โหลหนึ่งสองโหลหนึ่งสองสาม เจ้าไปดับฮัลโหลเจ้าว่าไปจะแนะนำทีมงานธรรมะใครเครียดนะเจ้า คนที่มาร่วมงาน เจ้า โหลหนึ่งสองโหลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามเอาได้ละ เจ้า ใช่เน้นกำลังปั่นปอนอยู่ เปิ้นป่อนปอนอยู่เนาะ เมื่อวาน เปิ้นถ่ายทอด ปอนเนาะเจ้า ขึ้นมาห้าปอนห้าศีลห้าปอนกันเนอะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เจ้า ตอนนี้เราจะมาเจ้า ตอนนี้เราจะแนะนำทีมงานธรรมะให้เกลียดสักน้อยหนึ่งนะเจ้า เอาเลย แต่ละปีนี่เราบอกเคยแนะนำตัวเลยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ฟังท่านไหน เจ้า เจ้า เจ้าคุณผู้ฟังรับมาตรการครับนายพี่เดี๋ยวครับหยุดคู่กันเดี๋ยวเขาปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเซ็ตต้องเสียไว้แป๊บเดียวมาตรการครับลูกแฟนพันธุ์แท้ครับมาเลยมา
เจ้า ไม่มีดอกโปรด ตอนนี้เราจะมาแนะนำทีมงานธรรมะเคยเคลื่อนของเราและเจ้าท่านแรกที่มาเป็นผู้ช่วยของข้าเจ้ามา8 ปีด้วยกันนะเจ้าเงียบนะจารย์สมัครอยู่ตังใด เอาท่านมาหาว่า มาตังนี้หน่อยนะเจ้าจารย์สมัครเจ้า มาพบปะกันหน่อย อยู่ตังใดเจ้า เจ้าจะสมัครอู้กับคุณผู้ฟังหน่อยนะเจ้า เจ้าอยู่ก่อนเนาะ แต่ถ้าดอกเล็กเอามาส่ง ไม้ของจานเอาละเฮืออันจันไม้ของอันเนลักอะไรเจ้าคือของอันทักทายกันหน่อยเนาะเจ้าสำหรับเราจะได้หูจักแน่เจ้า เช็ค จานสมาร์ท วันเช็คทดสอบ1 2 อู้เลยอู้เลย เช็คสอบ1 2 3 ประดังอ่ะขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับ วันนี้ก็ธรรมะคลายเครียดเนาะคลายเครียดของเราก็ได้นัด มาเปิดตัว นัดทำ มา บุ เปิ ญ ด ท ตัว อด เป็น ผ้า ทาง บำรุง กา ส ร ถานีพระพุทธศาสนา ก่อนอื่นก็10 นิ้วขอกราบนอบน้อมแด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก้วประเสริฐสูงสุด พระอรหันต์พระสาวกทั้งหลายนะครับ ตลอดถึงกับคารวะแทบใจครูบาอาจารย์ พระมหาเถระโนเถระทุกรูปนะครับ อันมีหลวงพ่อพระครูปริยัติยานุศาสตร์หลวงพ่อพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจมหลวงพ่อพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์เจ้าคณะตำบลก็ดี พระเถรานุเถระทุกรูป อันนี้ดี พระอาจารย์มหาสมชาติครูบาอาจารย์ที่เคารพทุกรูปทุกตนที่เอ่ยนามมาก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีวันนี้ก็อาจารย์สำเนียงอรักษ์ก็มาแล้วอาจารย์มหาสมชาติตุลุงเลินก็มาแล้วเนาะตุลุงหนุ่มตุลุงตุกโตตุลุงจรพระสงฆ์องค์พระสมณเณรตุกตนเนาะแล้วก็อาจารย์เอารักก็มาแต่ตะวาละพระอาจารย์มหาสมชาติก็ได้เมตตามาตัวเนาะวันนี้ก็ได้มาทำบุญทอดผ้าป่าแล้วก็ช่วงบ่ายก็อุปสมบทพี่เนนตะวันเจริญเนาะก็ได้อยู่วัดอยู่ว่าไฟหินมาตั้งแต่อายุ9 ขวบเนาะญาติโยมคณะศรัทธาจะร่วมทั้ง2 งานใหญ่เนาะถือว่างานบวชลูกบวชหลานถือว่าเป็นการสืบอายุพุทธศาสนาเนาะวันนี้ก็ทอดผ้าป่าธรรมะคลายเครียดก็ได้นัดกันมา1 ปีแล้วเนาะนัดกันมาประชุมกันมา ก็อาศัยสถานีวิทยุอาศัยคณะศรัทธาญาติโยมตลอดถึงพระมหาเถรานุเถระเนาะลูกพระลูกเนนศรัทธาญาติโยมทุกตนเนาะทุกตนทุกท่านธรรมะคลายเครียดทอดผ้าป่าวันนี้ก็มีเจ้าภาพทั้งนำปานะทั้งภัตตาหารเพลทั้งหลายฝ่ายมาช่วยกันเนาะทางพระอาจารย์นิพนธ์ก็ยังไม่ได้มาเนาะหลายฝ่ายเนาะก็มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันเนาะทั้งศรัทธาวัดฝาหินก็ดีเดือนมีนาวันที่เท่าไหร่ ก็ต่อจากนี้ก็เป็นช่วงอะไรนะมาแนะนำตัว
เจ้าต่อไปจะเป็น ก็มาหมด ต่อไปจะเป็นสามเณรเอารักปัญโยนันท์เจ้า มาจากวัดสันเหมืองตำบลเวียงหนองร่องนะเจ้าอำเภอตะปูเมื่อก่อน ตอนพระป่าหนึ่งเพลง อำเภอเวียงหนองร่องจังหวัดลำพูนนะเจ้านิมนต์เจ้า หน้าขันดอก ขอนอบน้อมยังกุลพระตรีทาไรรัตนผ่านแผ้วพระเกี่ยวเจ้าทั้งสามประการหมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ้งของหมู่เฮาทั้งหลาย ขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรมท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า อันมีท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรคิโจครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมขอเจริญพรโยมปี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการจานนมัสการเจ้าแล้วก็เจริญพรทุกท่านเนอวันนี้รายการธรรมะคลายเครียดซึ่งดำเนินรายการโดยโยมปี่พิสมัยสุริโยดรได้เป็นผู้ดำเนินรายการมาตลอดมาอาตมาก็เป็นลูกจ้วยเปิ้นเป็นลูกคู่เปิ้นได้ปีปลายละปีเกิงละสทายโยมสท่านก็ได้ยินเสียงอาตมาแล้วก็ตะกี้อาตมาก็อู้ไปจะนั่งเนาะอาตมาก็คงจะไว้ตะอีก่อนเพราะว่ามีหลายท่านหลายรูปหลายองค์ที่จะได้อู้ได้จ๋าก็เจิญโยมปี่พิสมัยได้เรียงลำดับไปเนาะเจ้าต่อไปเป็นไอ้หนุ่ยเจ้าไอ้หนุ่ยลุงหนุ่ยลุงหนุ่ยมาทางนี้เนอะไอ้หนุ่ยเจิญเจ้าลุงหนุ่ยมาทางนี้ครับผมครับอาสาอาจารย์มครูสมุวิศวรครับอาสาองค์ทุกองค์นะครับผมครับลุงหนุ่ยสว่างเมฆครับผู้ช่วยรายการธรรมะคลายเครียดครับผมครับวันนี้ก็มีดีอกดีใจนะครับได้มาพระป่าธรรมะคลายเครียดครับผมครับเจ้าต่อไปเป็นผู้ช่วยที่ทำอาหารตลอดมานะเจ้าท่านแรกก็จะเป็นแม่บุญนะเจ้าแม่บุญแม่บุญกับพี่พรนะเจ้าสวัสดีเจ้าจากเชียงใหม่แล้วก็ไปลำพูนนะเจ้าใหม่แล้วไปลำพูนสวัสดีเจ้าสวัสดีลำพูนนะเจ้ามาตั้งเพนะเจ้าพี่พรนะเจ้าพี่พรปัสสาวเจ้ากราบไหว้สาพระอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจผู้อำนวยการสถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์และเจ้าอาวาสวัดไฟหินนะเจ้าขอกราบไหว้สาพระเถรานุเถระทุกรูปทุกพระเถราภิกษุสามเณรทุกรูปนะเจ้าสวัสดีธรรมะคลายเครียดทุกท่านนะเจ้าวันนี้พี่พรก็มาด้วยน้ำข้าวต้มมัดเจ้าข้าวต้มกะทิเจ้าถวายพระเตยนะเจ้าท่านมหาครับเจ้าแม่บุญเรียบร้อยหนอพี่กรกมลนี่จะตอบปัญหาเพลงนะเจ้าพี่กรมาค่ะช่วยกันหน่อยไม่เคยพูดออกวิทยุเนาะป่านนี้ดังไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเอาพระครูเอาไว้ทีหลังนมัสการจันสมัครค่ะนมัสการจันนิรักษ์ค่ะสวัสดีน้องใหม่จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้หนุ่ยค่ะสวัสดีแม่บุญจ้าสวัสดีน้องพรจ้ากราบนมัสการพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะคะที่เป็นผู้อำนวยการคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นเจ้าวาดของวัดไฟหินด้วยค่ะอันนี้น้องคนสุดท้องชื่อกรกมลเขยกลางค่ะอยู่ดอยน้อยพัฒนาตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะก็มีความอบอุ่นมากมาเจอเคยได้แต่ยินเสียงเนาะก็เคยได้มาเจอกันก็รู้สึกว่าอบ
อุ่นมากเลยจ้ะสวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะสวัสดีธรรมะคลายเครียดที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ขนาดพูดไม่เก่งนะโอ้โหพูดไม่เก่งขนาดไม่เก่งนะ ไม่เก่ง ถ้าเก่งจะระดับไหนหนอจ้าอันนี้ก็ขนาดคนฟังแล้วเจ้าแล้วที่ยังมาประถึงเตื้อก็คืออาจารย์นิพนธ์เนี่ยเจ้าเขากำลังรออยู่เจ้าอาจารย์นิพนธ์นมัสการพระเถรานุเถระพระสังฆธิการทุกลูกทุกองค์นมัสการพระครูปริยัติยานุศาสตร์อดีตเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินอดีตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นมัสการพระครูสมุตวิทุวัฒน์วรกินโจเจ้าอาวาสวัดฝ่ายหินนมัสการพระสมัครยานสิทธิ์สิทธิโลนมัสการเนนอารักษ์นมัสการพระอะไรอย่างพระมหาสมชาติด้วยความเคารพทุเจ้ากู้องค์ครับพระน้อยอีกครับและพุทธบริษัททั้งหลายด้วยความเคารพแฟนพันธุ์แท้เด้อนางสาววิจิตรชัยวงศ์เด็กชายชนกรชัยคำวังบ้านร้องดอนชัยสารพีเชียงใหม่ทำบุญทอดป่าขึ้น104แล้วก็นายประสิทธิ์นางเรนูชัยวงศ์ร่วมทำบุญทอดป่าสานีบ้านร้องดอนชัยตำบลป่าพงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็นายประเสริฐชัยวงศ์ร่วมทำบุญบ้านร้องดอนชัยตำบลป่าบงอำเภอสารพี60 บาทสถานแม่เรือนแก้ว เลิศล่าบ้านร้องดอนชัยทำบุญทอดป่าสมัคคีสถานีวิทยุอำเภอสารพีตำบลป่าบงจังหวัดเชียงใหม่100 บาทแม่สมบูรณ์ตาคำบ้านร้องดอนชัยหมู่2ตำบลป่าบงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ แม่จันเพน
ล้อม 21/1 หมู่ 3 ตำบลไซสถานอำเภอสารพีแม่น้อยลิ้นแก้บ้านต้นยางหลวงตำบลไซสถานอำเภอสารพีที่พระอาจารย์มหาสมชาติรับจากคณะศรัทธาทั้งหลายเนาะต้องแก่กันแล้วก็แม่ปุณณิกาใจเย็นอิละอปุณเทศโหล1 2 3ปัณณวิทย์เกิดแย้มพี่มองพี่แมงสุนิสาเกิดแย้มน้องบอยร่วมขบุญทอดตะปาสถานีวิทยุ โยมวิไลวันจันเขียงถ่ายรูปคณะธรรมะคลายเครียดเนอเชิญเนอเปลี่ยนกล้องบ้างเปลี่ยนกันบ้างโยมแม่7 ยอดเนอมาแล้วทำบุญอันนี้ต่อเลยต่อแล้วครับต่อตัวนี้ไปต่อนี่ต่อหมดเลยต่อทุกหัวต่อทุกตัวเลยแยกทุกหัวเลยเทศแม่ครูธัญญาทองอินพร้อมญาติธรรมกลุ่มปฏิบัติธรรมวัดพระสิงห์ร่วมขบวนทอดผ้าป่าสาในวิทยุขึ้น 104.50 วัดฝ่ายหินนำบุญโดยรายการธรรมะคลายเครียดน้องพิสมัยสุริยุดรพร้อมคณะ 1,500 บาทบารมีขอให้ทุกๆรายการตั้งมั่นและเผยแพร่พระพุทธศาสนาธรรมะอันดีงามให้แก่ประชาชนผู้พระพุทธศาสนาของชาวพุทธให้นานตราบนานเท่านานสาธุสาธุคุณอ่อนพันธ์ผู้วันไปกุลชัยกุลร่วมพงศ์ทอดตะป่าวัดฝ่ายหิน15 มกราคม 2566ก็ขอให้โยมแม่และศรัทธาทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในพุทธศาสนามีศรัทธาแรงกล้าและให้ดวงตาเห็นธรรมอ้างเอาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ดีครูบาโสภาวัดฝ่ายหินก็ดีแม่ธรณีก็ดีให้เป็นสักขีพยานจดเอาลายเอาหมายเอาชื่อของคณะโยมแม่วัด7 ยอดก็ขอให้คำสู่วรพุทธศาสนาให้ดวงตาเห็นธรรมด้วยเถิดสาธุ กราบนมัสการพระมหาพระคุณท่านสมัครนะเจ้าแล้วก็ลูกเนนเอาลักเจ้าน้องพิสมัยสุริโยดรน้องเจนะเจ้าวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมทอดผ้าป่ากับคณะรายการคลายเครียดนะเจ้าเนาะธรรมะคลายเครียดก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอให้รายการธรรมะคลายเครียดอยู่คู่กับประชาชนไปนานๆสาธุเจ้า กับบริษัทอาจารย์สุวัฒน์กิจโจมเหมือนกันนะครับกับบริษัทอาจารย์สมัครเหมือนกันนะครับมหาสมศักดิ์เหมือนกันนะครับ
ตุ้ลุงเลินเหมือนกันนะครับกับภาษาตุ้ลุงเลินเหมือนกันนะครับตุ้ลุงหนุ่มเหมือนกันนะครับตุ้ลุงตุ๊กโตเหมือนกันนะครับตุ้ลุงจอนเหมือนกันนะครับทุกเจ้าพระเนรทุกองค์นะครับกับภาษาเหมือนกันนะครับครับดีเจดอยหล่อมณฑาทิพย์นะครับคือไม้หน้าไม้ เจ้าตะกี้ยอดมา42,880เนาะบวกเข้าไปแหม1,500เจ้าไอ้หนุ่ยพี่กรณ์ช่วยดูแลหน่อยเรื่องยอดสตังค์นะเจ้าบวกไปแหม1,500นะเจ้าไปบวกไปเลยเจ้าเจ้า42880ตะกี้เนาะบวก1,500เจ้าอันนี้จะเป็นยอดปัจจุบันละเท่าไหร่ก็44380 44,380 บาทเจ้าขึ้นมาแหมแล้วนะเจ้าตอนนี้กำลังรออาจารย์นิพนธ์นะเจ้ารออาจารย์นิพนธ์อยู่เนอะก็คงคิดว่าสักกรรมน่าจะมาถึงเนาะเพราะว่าเปิ้นบอกว่า10 โมงน่าจะมาถึงอันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ครูธัญญานะเจ้าอันนี้เปิ้นรวมกลุ่มกันมาช่วยหมู่เฮานะเจ้าหูว่าเราจะทอดผ้าป่าก็เลยรวมกลุ่มตังหมู่ญาติธรรมเนาะเป็นหัวญาติธรรมก็รวมกันมาได้1,500นะเจ้าขอบคุณแม่ครูธัญญานะเจ้าหูจักแล้วก็อย่างบ้านตักตายกันสักเตื่อเนาะเจ้าน้องสาวอาจารย์อ้อยถ้าเสร็จแล้วนะเจ้าเชิญหน่อยเนาะมาน้อยเนาะเจ้ามาพบปะกับคุณผู้ฟังเนาะเดี๋ยวให้หนุ่ยแนะนำว่าเจ้าเอาสมทบแล้วเจ้าเอามาสมทบกับเพแล้วเจ้าเอาเฮือจ๋าละเจ้าเอาเฮือแล้ว
เจ้าฮะมาเลยมาตั้งเพเลยเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะได้หูจักเดี๋ยวให้หนุ่ยแนะนำเนาะว่าใครเป็นใครนะเจ้าวันนี้มีคุณแม่น้องใหม่มาตัวว่าทุกปีเปิ้นมาได้มานะเจ้าแต่ตัวข้าเจ้านี่มาตั้งแต่ปี43เจ้า43ประเดี๋ยวนี่ปีอย่างละ66 20 กว่าปีเจ้าคุณผู้ฟังตั้งละปูนนะเจ้าบอกว่าฟังอยู่ก่อใครได้ยินตังใดที่ถ่ายทอดเสียงไปนะเจ้าลิงก์สัญญาณไปขอเชิญโทรมาได้นะเจ้าตั้งสายไฟดีเนี่ยสายของไฟของเนนก่อเนนได้เหรอได้เนาะ0892140135เนาะของสามเณรเอารักบรรโยนันท์นะเจ้าที่เป็นผู้ช่วยจัดรายการมาปีปลายละเงินเดือนก็ไม่ได้เจ้าเงินเดือนก็ไม่ได้ก็มีข้าเจ้าก็ไม่ได้ใจเจ้าอยู่ไหนล่ะอาจารย์น้อยฮะบำมดกะ มีน้อยเอามาเลยศรัทธาญาติโยมที่จะโทรมาโทรเข้ามาได้เลยนะเจ้าคุณผู้ฟังจากที่ไหนพ่องเจ้าจากสารปีสัตว์งแปงดอยสะเก็ดสันทรายที่เคยโทรเข้าในรายการนะเจ้าหางดงละปูนนะเจ้าฮับได้ก่อโทรเข้ามาในสายของสามเณรเอารักปัญโยนันท์นะเจ้าแม่ลีมเจ้าโอ้ตกแม่ลีมเฮาก็อยู่แม่ลีมเฮาย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ฮะเนาะเจ้ามาหรือยังอาจารย์อ้อยนะมายังก็มาตะกี้อ่ะก็มาหน่อยอ้อยคู่กับคนอื่นก่อนอ๋อเป็นยังที่ไหนจัดรายการเลยเป็นนั่งคุยจัดดอกไปจัดดอกแล้วเราอ่ะจัดดอกเรียบร้อยเดี๋ยวรออาจารย์นิพนธ์กำเดียวเนาะยอดรวมแล้วล่ะตั้งเท่าแล้วล่ะเดี๋ยวรออาจารย์นิพนธ์อย่างเดียวเนี่ยเอามาหน้าก่อนหมวกเอามาหน้าก่อนโหเดียวกะเดียวถวายพร้อมพร้อมพระป่ากะเจ้าอาจารย์นิพนธ์ให้ฟังอยู่เปิดฟังอยู่นะเจ้าอยู่แถวไหนเช็คหน่อยเนอะเพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้วนะออยเดี๋ยวไม่น้อยมาตัวกันน่ะ
ไม่น้อยหีบทองอ่ะเจ้าไม่น้อยหีบทองมาก่อนอ๋อเจ้าเขานึกว่าเพิ่นตกรถอีนะจ่ายอ่ะสั่งเอาไว้อ๋อเจ้าเพิ่นสั่งเอาไว้ว่าจะมาตัวกว่าลืมมิ่มได้เจ้าประเดี๋ยวนี้กี่โมงไล่หน่อยเดี๋ยวนี้กี่โมงละเดี๋ยวนี้กี่โมงละอ๋ออ๋อก็ได้นำตัวตะกี้เรากำรออาจารย์นิพนธ์นี่กะของเฮานี่มีอยู่ตึงมดตึงมวลนี่ก็40,000เท่าไหร่ก็ที่จดไว้กี่44,380อาจารย์นิพนธ์ส่งตัวเลขมาเนื้อเจ้าส่งตัวเลขมาด่วนเนื้อเจ้าอาจารย์นิพนธ์ถ้าฟังอยู่เขาจะได้รวมเนื้อเจ้าอยู่นี่เขาจะได้รวมก่อนเลยแน่นอนรอไปเจอไอ้ยังก็เจ้าเดี๋ยวหมายต้องรอก่อนเด้อเพราะว่าจะมาไปถึงนี่ประมาณก่อนเพลนน่ะเดี๋ยวก่อนเพลนกี่โมงมาโหตอนนี้ต้องไปเอาของที่โยมพี่สุรีก่อนจะนัด10 โมงอ่ะก็ไปยอดสตังมาก่อนยอดสตังมาก่อนมันไม่นิ่งตื้อเอายอดคร่าวๆมาก่อน16,000ตอนนี้มันมี16,000กับอีก150 บาท16,150 บาท50 บาทจดไปจดไป16,150 บาทเนาะ
ถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระนะครับที่มาร่วมงานทอดพระป่าสามัคคีและมาร่วมงานบุญพิธีอุปสมบทนะครับของสามเณรตะวันวันนี้ก็วันที่15 มกราคมพุทธศักราช 2566นะครับวันนี้โดยการนำของคลื่นสีขาวนะครับก็จะมีการทอดพระป่าบำรุงสถานีวิทยุวัดฝายหิน 104.5 เมกะเฮิรตซ์ก็ขอสวัสดีมายังแฟนรายการนะครับของคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์ของวัดฝายหินทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราจะได้ทำบุญในการทำบุญนะครับทำบุญไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลแล้วก็การที่เราได้ให้ธรรมทานนะครับธรรมทานก็คือการที่เราได้แสดงธรรมก็ดีหรือว่าเราได้รับฟังพระธรรมเทศนาก็ดีนะครับถือว่านี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ทำนี่เป็นโอกาสน้อยนะครับวันนี้ก็ถือว่าทางวัดฝายหินโดยการนำของพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนะครับผอ.สถานีวิทยุเราคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์ท่านก็มีความดำริที่จะทำบุญทอดพระป่าสามัคคีที่จะบำรุงสถานีวิทยุนะครับถือว่าเป็นการทำบุญเรียกว่าการให้ธรรมทานนะครับสัพพะธรรมังสัพพะทานังธรรมทานังชินาตินะครับก็คือการให้ทานทั้งหลายนะครับการให้ธรรมะถือว่าเป็นการให้ทานอย่างสูงสุดฉะนั้นคณะศรัทธาที่มาภายในวัดฝายหินก็ดีหรือว่าคณะศรัทธาที่รับฟังทางคลื่นสถานีวิทยุ 104.5 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็คลื่นเครือข่ายก็ดีนะครับที่มีความประสงค์จะร่วมทำบุญในการทำบุญร่วมกันเรียกว่าเป็นผ้าป่าสามัคคีนะครับผ้าป่าสามัคคีที่จะได้ทำบุญร่วมกันเพื่อจะได้อุปถัมภ์บำรุงสถานีวิทยุวันนี้ก็มีพระครูอภิวัฒนพิกรมนะครับผอ.คลื่นสีขาวและครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเครือข่ายคลื่นสีขาวทุกรูปนะครับก็ได้มีแรงจิตแรงใจร่วมกันที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการบำรุงพระพุทธศาสนาหรือว่าเป็นสิ่งอันเป็นมงคลสิ่งอันเป็นมงคลแล้วก็เป็นการให้ทานอย่างสูงสุดการสร้างเจดีย์การสร้างวิหารก็ดีนะครับไม่เท่าการให้ธรรมะเป็นทานนะครับฉะนั้นญาติโยมทุกท่านนะครับคณะศรัทธาทุกท่านที่รับฟังทางสถานีวิทยุก็ดีนะครับที่มีความประสงค์จะเดินทางมาร่วมในการทอดพระป่าสามัคคีก็ยังพอมีเวลานะครับถ้าเกิดท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญให้คลื่นวิทยุนะครับก็สามารถที่จะทำบุญเดี๋ยวนี้มีการทำบุญผ่านออนไลน์นะครับก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการทำบุญบัญชีไหนนะครับแต่ว่าก็คงได้รู้ได้แจ้งไปแล้วนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเมื่อกี้ได้ยินว่าโอ้ทอดพระป่ายอดนี่ได้เกือบ 60,000 นะครับเมื่อกี้ได้ยินก็ต้องขออนุโมทนาทางคณะศรัทธาวัดฝายหินก็ดีนะครับคณะศรัทธาที่มาร่วมกันในการร่วมกันทอดพระป่าสามัคคีก็ดีนะครับวันนี้ก็มีโรงทานนะครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ดีนะครับก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะไปหมดนะครับอาหารซึ่งอยู่ในสถานที่นี้นะครับวันนี้ก็
โอ้คณะศรัทธาภายในวัดฝายหินก็เยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้โรงทานก็มีหลายโรงด้วยกันโรงทานก็มีหลายโรงด้วยกันวันนี้ก็จะมีการบุญสองงานนะครับ2 งานด้วยกันก็คืองานบุญที่จะทำบุญทอดพระป่าบำรุงสถานีวิทยุคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็มีงานบุญอีกงานบุญหนึ่งก็คือการอุปสมบทนะครับอุปสมบทสามเณรตะวันนะครับสามเณรตะวันวันนี้ก็เป็นสามเณรที่อยู่ภายในวัดฝายหินแล้วก็เป็นดีเจของคลื่น 104.5 นะครับก็คือดีเจของรายการธรรมะคลายเครียดของท่านอาจารย์สมัครยานศรีโลวันนี้ก็ญาติโยมทุกท่านนะครับคณะศรัทธาทุกท่านที่ได้เดินทางมาท่านใดก็ตามที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับวันนี้ก็มีโรงทานหลายโรงด้วยกันที่ได้มีจิตใจมาร่วมในการทำบุญทำกุศลในการทำบุญทำกุศลในครั้งนี้เพราะว่าวันนี้นี่ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ใครที่ทำกุศลเป็นการเผยแพร่ธรรมะผ่านทางสถานีวิทยุนะครับสมัยนี้ไม่ต้องไปฟังเทศน์ตามวัดตามวานะครับคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ตามบ้านก็ดีก็เปิดคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์หรือว่าคลื่นที่อยู่ในเครือข่ายนะครับที่อยู่ในเครือข่ายก็สามารถรับฟังธรรมะได้นะครับธรรมะก็มีหลากหลายประการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมะเทศหนึ่งช่วยได้อยู่2 เสียงเท่ากันครับวันนี้ก็มีพี่ดีเจเลียวนะครับมาดีเจเลียวก็ได้มาร่วมนะครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังสามารถที่จะชมภาพนะครับผ่านช่อง YouTube ได้ของวัดฝายหินนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับเป็นขบวนพระป่ารวมหลายๆคนเลยนะฮะหลายๆท่านทั้งพระทั้งโยมมาอยู่นะจุดนี้วัดฝายหินหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับคุณผู้ฟังครับนะฮะแล้วก็วันนี้มีตลอดวันในช่วงเช้าจะเป็นการถวายพระป่าของรายการธรรมะคลายเครียดนะครับหนึ่งในรายการที่อยู่ในเรียกว่าเรดิโอโปรแกรมของวัดฝายหิน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ส่วนภาคกลางวันเนี่ยนะฮะภาคกลางวันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอุปสมบทใช้คำว่าอุปสมบทหมู่แล้วกันนะครับของน้องเนนนะครับแล้วก็พี่คารวาสนะครับนะฮะมายติใหม่เป็นพระภิกษุในวันนี้ท่านใดที่เรียกว่าอ้าวถ้าโบราณเขาว่าดวงไม่ดีนะครับหรือว่ามีความไม่สบายใจทำอะไรติดขัดเขาบอกว่าถ้าท่านมาร่วมกันบวชพระใหม่ท่านขออภัยนะครับท่านดีเจเรียวนะครับวันนี้ก็มีคนร่วมบริจาคนะครับดีเจเรียวร่วมบริจาคผ่านคลื่นก็คือคุณคณาพรป๊อกคำนะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับจำนวน100 บาทครับโอ้โหโมทนาสาธุฮะนี่ฮะอันนี้เขาเรียกธนาคารกองบุญครับแล้วก็มีแม่หน่อยนะครับร่วมอีก100 บาทครับ100 บาทแล้วก็คุณแม่ครูธัญญาทองอิ่มพร้อมญาติธรรมกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวัดพระสิงห์นะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีคลื่น 104.5 วัดฝายหินจำนวน 1,500 บาทครับ 1,500 บาทครับผมแล้วก็จะมีคุณพ่อพันผู้วรรณชัยกุลนะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าวัดฝายหินนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดซองครับไม่ได้ครับผม แล้วก็จะมีคุณนางสาววิจิตราชัยวงศ์เด็กชายชลกรชัยคำวังบ้านร้องดอนชัยสารพีเชียงใหม่นะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าคลื่น 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับโมทนาสาธุครับอยากจะแกะแต่ก็แกะไม่ได้ต้องถวายพระก็แกะไม่ได้นะครับอยากจะแกะอยากจะรู้จำนวนยอดนะครับแล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับนายประสิทธิ์นางเรนูชัยวงศ์ร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีนะครับ
จากบ้านร้องดอนชัยตำบลบ้านปงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ร่วมอีก100 บาทครับ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าศิลปินหรือว่าคนดังในอนาคตการนะฮะโอ้แล้วก็จะมีคุณแม่เรือนแก้วเลิศล่าบ้านร้องดอนชัยอีกแล้วครับดีเจเรียวร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีสถานีวิทยุนะครับจำนวนอีก100 บาทครับโอ้โหโอ้โหแม่สมบูรณ์ตาคำนี่หลายซองนะครับเนี่ยผมไม่ได้ตรงนี้ผมเสียบต้นกล้วยตรงนั้นวันดีเจผมก็ยังไม่ได้เสียบเลยครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับคุณแม่จันเพญชัยลอยนะครับก็คืออันนี้ก็คือหมู่2นะครับหมู่3ตำบลชัยสถานอำเภอสารพีร่วมทำบุญอีก60 บาทครับโอ้โหคือจริงๆการทำบุญนะฮะเอาที่สบายใจเราไม่คิดจำนวนนะฮะแม่น้อยรินแก้วบ้านต้นยางหลวงตำบลชัยสถานสารพีนะครับร่วมทำบุญอีก50 บาทครับโมทนาสาธุนะฮะคุณแม่ทั้งหลายสาธุกับผู้ร่วมทำบุญทุกท่านนะครับที่เอ่ยนามไปแล้วก็ดีหรือว่าผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ดีนะครับก็ขออนุโมทนาวันนี้ถือว่าการทำบุญในการเรียกว่าเป็นการให้ธรรมทานเนาะดีเจเรียวเนาะใช่เพราะว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ทานทั้งหลายทั้งปวงการให้ธรรมทานถือว่าเป็นทานอย่างสูงสุดใช่ไหมครับใช่แล้วฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่คือต้องบอกว่าอย่าละนะฮะในเรื่องของทานศีลแล้วก็ภาวนานะฮะศีลน่ะขาดมันต่อได้ทานมันทำเอาไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นธนาคารบุญในอนาคตนะฮะภาวนาทำให้จิตสงบนะครับดังนั้นเนี่ย3 สิ่งที่พระองค์บอกว่าเป็นเส้นทางสู่พระนิพพานนะฮะถ้ายังไงก็ตามเนี่ยที่บอกว่าร่วมบุญตรงนี้ดังในอนาคตเพราะว่าสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยเราถ่ายทอดธรรมะเผยแผ่ธรรมะกระจายไปออกอากาศเสียงไปตามอากาศแล้วอะไรล่ะฮะที่จะไปตามอากาศได้นอกจากการที่จะเป็นคนดังในอนาคตนะฮะอนาคตการนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นศิลปินต่างๆนะฮะดังนั้นในเรื่องของบุญนะครับถ้าเราไม่รู้จักทำในวันนี้โอ้โหผมก็เห็นมานักต่อนักแล้วมาเสียดายตอนหายใจเฮือกสุดท้ายรู้งี้กูทำดีกว่าครับแล้วก็การทำบุญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถเปลี่ยนคนใดคนหนึ่งนะครับที่ฟังคลื่นสถานีวิทยุบางคนเนี่ยจากเป็นคนที่ดื่มเหล้าเมายามาฟังคลื่น 104.5 โอ้จะเปลี่ยนตัวใหม่ละถูกต้องเขาตั้งจิตตั้งใจเราก็ได้บุญร่วมด้วยเพราะเราได้ทำบุญร่วมกับสถานีวิทยุ 104.5 ใช่คือจริงๆเราก็รวมครูบาอาจารย์โอ้โหเอกอูหลายด้านนะฮะจัดทุกๆช่วงเวลา24 ชั่วโมงมีสถานีไหนมั่งกล้าทำขนาดสถานีที่เรียกว่าจะต้องเป็นเครือข่ายหรือว่าเช่าเขาเนี่ยเขายังไม่กล้าเปิด24 ชั่วโมงมันมีหลายภาษาด้วยสิดีเจเรียวมีทั้งไทยใหญ่ก็มีเนาะภาคไทยใหญ่ภาษายองก็มีหมดฮะตุลุงยองก็เทศนาด้วยสุดๆฮะท่านจะฟังสถานีไหนได้ 104.5 นี่แหละนะครับก็วันนี้รวมแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่พิสมัยนะครับที่เป็นต้นบุญนะฮะหลวงพี่สมัครที่เป็นต้นธรรมนะฮะวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่รวบรวมนะฮะครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าหลายๆรูปเนี่ยมารวมกันณที่นี้เชื่อไหมว่า FM 104.50 ไม่เคยรวมครูบาอาจารย์ได้เยอะขนาดนี้ฮะนอกจากวันนี้1 ปี 1 รอบนะครับว่าปีหนึ่งได้ทำบุญครั้งหนึ่งเนาะใช่พี่ดีเจเรียวเนาะใช่ครับก็ยินดีฮะนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวโอ้โหอากาศดีด้วยก็คือเงินทำบุญเนี้ยก็จะไปรวมในเป็นค่าไฟค่าบำรุงสถานีต่างๆนานาเพราะว่าการที่เราจะถ่ายทอดสดเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ต้องมีครับจะบอกว่าไม่ต้องใช้เงินปัจจัยไม่ต้องใช้อันนี้ไม่ถูกต้องฮะคือวัดก็ไม่ได้ผลิตไฟได้เนาะนะฮะจะให้พระอาจารย์ไปปั่นจักรยานเพื่อเอาโซล่าเซลล์มาใช้ก็กระไรอยู่มันก็กระไรอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยนะฮะไฟฟ้าที่เอามาผลิตนะครับคลื่นเสียงต่างๆออกไปนะกระจายออกไปเป็นอย่างนี้ประจำแล้วที่สำคัญมันเป็นทุกฤดูนะพี่หนานก็คืออย่างเช่นฤดูฝนเนี่ย 104.50 นะครับประสบปัญหาอันหนึ่งฟ้าผ่าใช่ฟ้าผ่านี่ไม่ได้ฟ้าผ่าสถานีนะฮะไม่ได้ทำอะไรผิดฮะสถานีไม่เคยสาบานแต่มันไปผ่าที่อื่นและคำว่าฝายหินเนี่ยมันหินทั้งนั้นใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ถ่ายไฟมันไม่ลงดินไงไฟมันลงหินพังเกลี้ยงหมดฮะมันก็เข้าสายวัดทันทีใช่แล้วคนที่
กุมขมับมากที่สุดก็คือท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรต้องเอามือก่ายหน้าผากโอ้เครื่องคอมหมดแล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเวลาฝนตกสถานีต้องปิดนี่แหละฮะสาเหตุเพราะว่าถ้ามันลงทีนึงอ่ะวัดเสียเป็นแสนในเรื่องของเขาเรียกการแมนเทนแนนซ์ในการดูแลรักษานะครับแล้วหายากมากสำหรับช่างที่มาดูแลเครื่องนะฮะพระอาจารย์เลยต้องปิดสถานีเมื่อไหร่ก็ตามที่ฟ้าร้องเมื่อนั้นสถานีเราจะหยุดออกอากาศใช่เพราะว่ามันเสี่ยงที่จะเสียเงินแสนใช่นะฮะส่วนฤดูร้อนนั้นประสบปัญหาไฟไหม้ป่านะฮะมันก็มีบ้างที่ลามไปโดนสายไฟนะฮะมันก็เขาแค่การเสียสายไฟนี่แพงนะฮะกว่าจะโยงมาได้นี่สุดๆเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้ถึงได้บอกว่าโอ้งานบุญนะครับถ้าเกิดว่าใครฟังคลื่นสถานีถ้าไม่ได้มาร่วมที่จะทำบุญทำกุศลสามารถทำบุญออนไลน์ได้ครับดีเจเรียวครับใช่ครับโอ้ย5 บาท 10 บาททำเถอะก็คือทำบุญออนไลน์นะครับถ้าใครมีความประสงค์ถ้าเกิดฟังคลื่นสถานีวิทยุนี้แล้วมีความประสงค์จะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับ10 บาท20 บาทได้หมดครับถูกต้องสามารถที่จะโอนมาที่บัญชีเลขที่ครับธนาคารกรุงไทยนะครับบัญชีเลขที่521 034 034 022 8 นะฮะ521 034 022 8นะครับชื่อบัญชีก็คือเป็นของผอ.สถานีวิทยุก็คือพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจครับพระอาจารย์วิศวัตรวรกิจโจนะครับนะฮะก็คือสามารถทำบุญออนไลน์ได้โอ้ตอนนี้10 บาท20 บาท50 บาท100 บาททำไปเถอะครับแหมเห็นอะไรนะบางทีไปซื้อของที่นู่นที่นี่500 600อันนี้เข้าใจนะเพราะว่าพอซื้อของมันได้ของกลับมาแต่พอทำบุญเนี่ยคนก็จะคิดว่าโอ้มันเหมือนเอาเงินไปทิ้งเปล่าอย่าคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าประโยชน์ตอนนี้ไม่เห็นแต่คุณจะเห็นเนี่ยทุกอย่างของฟรีไม่มีในโลกนะฮะเสียวันนี้ได้วันหน้า100%ผมเคยตายมาแล้วผมพูดได้ผมยังไม่เคยตายครับแต่ผมรู้ว่าการทำบุญทำกุศลเนี่ยแม้เพียงเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำบุญแบบฉับพลันใช่อันนี้คือการทำบุญแบบตัดสินใจเร่งด่วนเนี่ยบุญฉับพลันเนี่ยมันจะทำให้เราได้ลาภลอยแบบฉับพลันเลยนะใช่นี่เรียวทำให้เราได้ลาภลอยแบบฉับพลันคือคูณไปอีกฮะคูณไปอีกเท่าตัวทำแค่ไหนคูณไปเพราะว่ามันเป็นการบอกบุญโดยฉับพลันแล้วใจอันบริสุทธิ์เฮ้ยเขามีทำบุญเหรอเอ้ากูทำเลยได้เลยฮะทันทีทันใดเพียงแค่คิดก็ได้แล้วแต่คิดแล้วต้องใส่ด้วยนะฮะไม่ใช่กูคิดตลอดไม่ได้นะแต่ว่าทำบุญนี่ก็ต้องดูตัวเองด้วยก็คือแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับไม่ใช่ว่าทำบุญจนหมดนี่ไม่ได้นะมาแล้วนี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวตีน้อยน้องป๋อมแปมนะฮะวันนี้ก็เอาทั้งโรงทานมาช่วยร่วมบุญหลวงพี่สมัครครับนี่ฮะอันนี้ของหนูอันนี้มีของผู้ที่ร่วมบุญมาด้วยพนักงานร้านตีน้อยนะครับได้ร่วมทำบุญร่วมกับสถานีวิทยุนะครับกับเจ้าของอย่าลืมให้เขาดูช่อง YouTube วัดไฟหินครับเจ้าของร้านตีน้อยนี่ทำบุญ500 บาทโอ้อนุโมทนาสาธุนะครับนี่หลายสาขาแล้วนะโอ้ตอนแรก10 สาขาบอกกลัวรวยมากกูยุบก่อนดีกว่าเหลืออยู่4-5 สาขานะโอ้โหฉะนั้นใครอยากทำบุญร่วมกุศลร่วมกันนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆก็สามารถเดินทางมาที่วัดฝายหินนะครับตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อยู่หลังมช.พูดง่ายๆหลังมช.ครับก็คือตรงมาเลยใช่ไหมแต่แปลกนะฮะเราคุยกันอย่างเงี้ยแทนที่จะมีคนไทยเข้ามาในวัดมีแต่ฝรั่งครับฝรั่ง ผมก็ไม่เข้าใจแล้วแต่งตัวแปลกๆกางเกงขาสั้นเสื้อรัดๆคุยไปคุยมาอ๋อมาเดินฝรั่งนี่ก็เขาก็ทำบุญนะพี่ดีใช่ไม่คือเขาบอกว่าเขาจะขึ้นดอยสุเทพแต่มันเขียนว่าถนนสุเทพก็คือปลูกดอกไม้หน้าวัดฝายหินก็ได้ฝรั่งหลายพันแล้วนะใช่พี่ดีเจเลียวก็คือเขาก็ทำบุญทำกุศลเรียกว่าเป็นการบริจาคครับก็ขอเชิญครับวันนี้เดี๋ยวบุญใหญ่เนี่ยภาคบ่ายบุญเขาเรียกว่าบุญสำรองแล้วก็บุญหลักเนี่ยคือตอนเช้านะฮะก็คืองานพระป่าอานิสงส์ของพระป่ากับกฐินหลายๆท่านก็มาเถียงกันตกลงฉันทำกฐินไปแล้วพระป่าฉันจะได้เหรอเพราะเขาบอกว่าอานิสงส์กฐินเนี่ยซึ่งเป็นกฐินเฉพาะการมันจะอานิสงส์แรงกว่า
นะฮะจริงๆแล้วถ้าตามบัญญัติแล้วเนี่ยท่านสมเด็จแล้วกันนะฮะป.ประยุทธ์นะฮะท่านก็บอกไว้ว่าจริงๆแล้วในส่วนของพระป่าเนี่ยพระป่ามันทำได้ตลอดเวลาถ้าทำอยู่เรื่อยๆทำอานิสงส์เนี่ยดีไม่ดีแรงกว่ากฐินเพราะมันทำได้ตลอดนะกฐินไม่จะเป็นเฉพาะการก็จริงนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็คือการถวายสังฆทานเหมือนกันนะฮะทั้งคู่นั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าอันนั้นถูกจำกัดเอาไว้ด้วยเหตุแห่งฤดูกาลนะครับก็ขอเชิญนะครับในวันนี้แล้วก็การทำบุญทำกุศลเนี่ยก็คือมีการทำบุญหลายอย่างพระป่าในเดือนเดียวไม่ว่าจะทำบุญพระป่าสร้างศาลาสร้างวิหารสร้างห้องน้ำก็ได้หมดอันนี้เป็นการสร้างวัตถุใช่ไหมดีเจเดียวก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันเป็นบุญกุศลเรียกว่าการให้วิหารทานการสร้างห้องน้ำก็ดีการสร้างเจดีย์การสร้างวิหารการสร้างศาลาก็ดีถือว่าเป็นวิหารทานแต่ว่าการทำบุญในครั้งเนี้ยเป็นการทำบุญบำรุงสถานีวิทยุ 104.5 เป็นการเรียกว่าการให้ธรรมทานเพราะว่าการที่เราทำบุญเนี่ยเราก็เอาทำบุญมาบำรุงสถานีจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็สถานีก็เผยแผ่ธรรมะออกไปถูกต้องเรียกว่าเราก็ได้บุญพระที่ท่านมาแสดงธรรมะแต่ละคลื่นไม่ว่าจะเป็นญาติโยมที่ท่านมีประสบการณ์ในด้านปฏิบัติธรรมท่านมาแสดงธรรมะเราก็มีส่วนบุญส่วนกุศลตรงนั้นไปด้วยจะบอกว่า 104.5 เนี่ยไม่ได้ออนแอร์เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงถ้าเอาบริเวณเนี่ยผมเคยเช็คนะฮะนู่นไปถึงแม่ขจารเวียงป่าเป้าโดยปัจจุบันนะฮะเมื่อก่อนปีใหม่โอ้โหแล้วว่าเฮ้ย 104.5 ทำไมแรงขนาดนี้งงมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอินเตอร์โกอินเตอร์ฮะอาจารย์วิศวัตเนี่ยท่านคีย์ในส่วนของตัวสถานีของเราเนี่ยเข้าไปในสู่ของเหมือนกับจะเป็นเว็บไซต์ของอเมริกาเพราะฉะนั้นวัดไทยในอเมริกาเนี่ยฟังรายการเราเยอะและที่สำคัญก็คือว่าหลายๆที่เนี่ยลิงก์สัญญาณของวัดฝายหิน 104.5 เนี่ยไปต่างประเทศเกาหลีก็มีนะฮะเกาหลีก็รู้จักนะครับอังกฤษก็ฟังนะฮะรวมถึงเนเธอร์แลนด์เยอรมันก็มีออสเตรเลียก็มาโอ้โหเยอะฮะโอ้โหทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นเรียกว่านานาชาติแล้วกันฮะฝายหินอินเตอร์เนชั่นแนลอันนี้ก็เผื่อฝายหินอินเตอร์เนชั่นแนลคนอินเตอร์อยากทำบุญเมื่อกี้จดไม่ทันนะครับเตรียมปากกาจดนะครับจะบอกหมายเลขบัญชีบอกหมายเลขบัญชีเดี๋ยวบอกหมายเลขบัญชีนะครับก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยครับ521 034ครับ0228 521-034-2228ชื่อท่านพระครูสมุวิศวัตรครับ521-034-0228เอาละฮะ10 ตัวจำให้มั่นจำให้แม่นนะครับจำให้แม่นก่อนแล้วกดไปที่บอกไปนี่ไม่ใช่ call center นะฮะเฮ้ย call center หรือเปล่าเพราะว่าอย่างเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมีภพมีชาติอยู่ดีเจเรียวถ้ายังเกิดมาอยู่นะถ้าไม่ได้ไปพระนิพพานเราก็คนที่เรียกว่ามาบอกบุญเขาเรียกว่าจะได้บริวารสมบัติใช่ไหมถ้าเกิดคนทำบุญก็จะได้เป็นโภคสมบัติเกิดมาก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีประกอบธุรกิจอะไรก็เจริญก้าวหน้ามันเป็นการกระทบอ่ะผลบุญนะฮะเพราะฉะนั้นของฟรีไม่มีในโลกอ้าวนั่นครูบาอาจารย์ท่านจะรวบรวมนะฮะโอ้ดีเดียวประกาศเลยนะครับร่วมบุญร่วมกุศลนะครับการที่ประกาศชื่อของคนทำบุญเนี่ยถ้าเราอนุโมทนาสาธุไปด้วยอันนี้เรียกว่าอนุโมทนาใหม่ถูกต้องบุญสำเร็จด้วยการตามอนุโมทนาเราก็ได้บุญถูกต้องดังนั้นเนี่ยขอประกาศนะครับคนร่วมทำบุญก็คือคุณแม่วันนีนะครับเครือคำหล่อชุมชนหน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับพ่อศักดิ์แม่ต้อยบ้านคงสินเงินนะครับทำบุญ100 บาทอนุโมทนาสาธุครับผมได้แล้วนะแต้มนี้คุณสุภลักษณ์นายจักริดฤทธิ์มหานะครับทำบุญ60 บาทครับอนุโมทนาสาธุผมได้แล้วฮะแต้มที่2ร้อยตำรวจโทยุทธชัยนางนิตยาภักดีพร้อมลูกหลานนะครับทำบุญนะครับร่วมสถานีวิทยุวัดฝายหินจำนวน100 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับคุณแม่น้อยอินยาศรีนะครับอันนี้มาจากลำปางฮะเท่าไหร่ฮะโอ้ทำบุญ200 บาทอนุโมทนาสาธุโอ้โหผมเก็บจะได้พันแล้วเนี่ยคุณแม่กาบศรีขันแก้วพร้อมครอบครัวนะครับบ้านหนองพระเจ้าทันใจครับ
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดสถานีวิทยุวัดฝายหินจำนวน200 บาท200 บาทสาธุครับฮะคุณนิตยาพักดีนะครับก็คือที่ค่ายนะครับทำบุญ100 บาทนะครับแล้วก็โมทนาสาธุอีก100 บาทนะครับรวมเป็น200 บาทสาธุครับโมทนาสาธุครับชอบมากอาจารย์สมัครบอกว่าแกะซองใส่ขันแล้วเหลือซองให้พี่หนานได้อ่านอ๋อครับสุดยอดแล้วก็คุณวิไลวรรณจันเขียวนะครับขายของกินกัดก้อมแม่กากัดก้อมทำบุญ40 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับสาธุครับอันนี้เขาเรียกว่ารู้จักเจียดในการทำบุญทำทานเลยฮะโอ้โหร่ำรวยแน่ๆทำบุญกับนะคุณพี่พิสมัยนะครับก็คือแม่บุญนะครับจากกัดก้อมเหมือนกันกัดก้อมฮะ300 บาท300 บาทโมทนาสาธุเอาละครับแกนี้ฉันได้เก็บบุญเป็นหมื่นแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับผ้าป่านะครับก็คือคุณพี่พิสมัยนะครับอันนี้เขาเขียนว่าน้องพิสมัยเจ้าของรายการอะไรนะธรรมะคลายเครียดธรรมะคลายเครียดกับอาจารย์สมัครนะครับเอาทำเองก็คือแม่นวลนะครับประแดดนะครับทำบุญ200 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับผมอันนี้ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับแต่ประสงค์ออกใจนะครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับโอ้มีเยอะฮะผู้ไม่ประสงค์ออกนามเยอะมากเลยนะครับแต่ประสงค์ออกตังค์แต่ไม่ประสงค์ออกตังค์นะครับอนุโมทนาด้วยนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญอันนี้สามเณรตะวันร่วมทำบุญบวชสาธุครับแม่บุญกัดก้อมอีก100 บาทครับโมทนาสาธุครับแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นไปนะครับทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุ104.5โอ้โหโมทนาสาธุศรัทธานายพัฒนพงศ์นางเทิดพงศ์กันทมูลนะครับบ้านเวียงหนองร่องตำบลวังผาอำเภอเวียงหนองร่องจังหวัดลำพูนสาธุร่วมทำบุญ20 บาทครับสาธุนะครับแล้วก็ศรัทธานายโดมนางรินบ้านหนองล่องนะครับตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนนะครับร่วมทำบุญเป็นเงิน20 บาทครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับต่อไปนะครับคณะศรัทธาแม่นงไวสุภาวงศ์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านท่าช้างตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนร่วมอีก20 บาทครับสาธุฮะสาธุน่ารักมากครับศรัทธาพ่อศรียันจินอินะครับบ้านต้นพึ่งหมู่8ตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับอนุโมทนาสาธุฮะต่อไปนะครับคณะศรัทธาแม่ออนวันศรีบ้านศรีปทุมตำบลศรีเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญอีก20 บาทสาธุครับสาธุครับคนลำพูนนี่ใจบุญเนาะคนทำบุญเนี่ยคนลำพูนนี่ใจบุญใช่ผมก็ลำพูนแต่ยังไม่ได้ใส่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปักไปแล้วสบายใจศรัทธาพ่อแม่บุญศรีนะครับประสบสุขนะครับพร้อมครอบครัวบ้านหนองล่องตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับสนุกมากเก็บงานบุญครับแม่สมพรปาทักการนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านท่าช้างตำบลหนองล่องอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุครับศรัทธาพ่อบุญแม่บุญมานะครับสุภาวงศ์พร้อมครอบครัวนะครับอีก20 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุครับศรัทธาคุณพ่อบุญทาวรรณศรีพร้อมครอบครัวนะครับบ้านหนองล่องนะครับอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับมาเยอะเหลือเกินมาเยอะนะครับฉะนั้นโอ้โหขอบพระคุณฮะขอบคุณครับอันนี้คณะร่วมบุญอีกแล้วนะครับมีคณะศรัทธานะครับบ้านเวียงหนองล่องตำบลวังผานะครับวังผางอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนอีก50 บาทครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับมาเลยศรัทธานางจิราพรจินาอิพร้อมครอบครัวนะครับบ้านน้ำต้นตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อีก20 บาทครับสาธุครับศรัทธาพ่อสมยะอินตะนะครับพร้อมครอบครัวบ้านดงปินหวานนะครับอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับโมทนาสาธุแสดงว่าคลื่นสถานีวิทยุในเราไปไกลมากนะครับถึงอำเภอบ้านโฮงเลยเหรอครับเนี่ยผมเพิ่งรู้ยาวฮะเยอะฮะไกลครับไกลครับเพราะว่าพี่ดีเจเรียวเนี่ยไปหลายที่ไปเซอร์เวย์ดูหลายที่ว่าคลื่นไปถึงไหนบ้างถึงห้างฉัดเลยเหรอครับครับผมศรัทธานายเมฆ
นางแดงนะครับวงคำป่วนพ้องครอบครัวนะครับบ้านดงปิงหวานนะครับตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับ อนุโมทนาสาธุฮะศรัทธาพ่อเจนนะครับแม่จันนวลกันทมูลนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านเวียงหนองล่องครับจังหวัดลำพูนอีก20 บาทครับครับศรัทธาพ่อน้อยบุญแม่แก้วท่าตานนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านศรีลาพรตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนมาแล้วฮะเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนหน่อยไหมฮะท่านใดที่มาแล้วเนี่ยอยากจะคือถ้าท้องหิวขึ้นมาเรามีโรงทานนะมีโรงทานนะครับทั้งของมาแล้วไม่อดไม่อยากนะครับมีน้ำฝรั่งมีน้ำเนี่ยอะไรเนี่ยบ้านแทนคุณนะครับ2012ก็วันนี้เอาน้ำผลไม้นะฮะน้ำสมุนไพรใช่ไหมน้ำสมุนไพรนะครับเอามาให้มีขนมครกข้างนอกเลยโอ้โหยังอร่อยนะครับแล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวนะฮะจากตีน้อยมีข้าวซอยมายังฮะข้าวซอยก็มาแล้วก็ของหมู่ของพี่ของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งก็มีนะครับของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะพี่จันตาก็มาแล้วนะฮะโอ้โหสุดๆแล้วมีขนมปังปิ้งไม่ต้องกลัวนะครับไม่อดไม่อยากไม่อดฮะไม่อดฮะเอาขึ้นมาได้เลยฮะนะครับต่อฮะศรัทธานะครับแสงวันครับป่าศักนะครับบ้านดงปิงหวานตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับร่วมทำบุญเป็นเงินอีก20 บาทครับสาธุครับอันนี้ก็คืออันนี้มาทำบุญต่อหน้าเลยนะครับนี่ฮะทำบุญกันซึ่งหน้าก็คือคุณนัชชาคุณนฤมิตรลาวันนานะครับร่วมบุญพระป่าวัดฝายหินนะครับอีก50 บาทครับโมทนาสาธุนะครับอันนี้มาร่วมเป็นซองเลยนะครับผ้าป่าสถานีวิทยุวัดฝายหินนะครับมีคุณจันจิราสุ่มใจยา100 บาทเอาสาธุฮะคุณจันจรัสแจ่มกระจ่าง100 บาทเอาโมทนาสาธุคุณสุวรรณดาวงศรี40 บาทคุณธีราพรสิทธิศักดิ์60 บาทครับคุณประทีปแจ่มกระจ่าง50 บาทโมทนาสาธุครับประภัสราแจ่มกระจ่าง50 บาทคุณอัฏฐพันธ์นะครับแจ่มกระจ่าง100 บาทนะครับแล้วก็สะพานบุญแม่แจ่มจรัสแม่จันจรัสนะครับแจ่มกระจ่าง500 บาทนะครับสาธุครับสาธุอนุโมทนานะครับเหมือนว่ามีโยมฝากผมทำบุญเดี๋ยวกันผมหาชื่อกันมีโยมร่วมทำบุญได้เหรอมีฮะเดี๋ยวนี้ทำบุญผ่านออนไลน์ได้เนาะใช่ครับนะครับก็คือร่วมทำบุญอีกนะครับจะได้อ่านเรื่อยๆเราจะได้บุญเรื่อยๆเก็บบุญเรื่อยๆนะครับจริงด้วยก็คือคุณจักรพันธ์ปัญโยกิจนะครับบ้านดงปิงหวานตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนอีก20 บาทนะครับสาธุครับคุณแม่แจ่นนะครับแก้วทิพย์พร้อมครอบครัวนะครับบ้านดงปิงหวานอำเภอสีเตี้ยตำบลสีเตี้ยนะครับอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญ20 บาทครับเดี๋ยวของผมมีฮะพี่มาลีกันทวงศ์นะฮะขอร่วมฝากผมเนี่ยร่วมบวชพระแล้วก็พระป่านะฮะมา200 บาทนะครับโมทนานี่ฮะให้เห็นเลยนะพี่มาลีฮะครับหยอดเลยฮะเอาหยอดเลยครับหยอดให้เห็นเลยฮะโปร่งใสโอ้โหคือคุณแม่ละมุนนะครับสอนง่ายร่วมทำบุญและลูกหลานนะครับร่วมทำบุญนะครับอันนี้ไม่ประสงค์ออกจำนวนนะครับสาธุนะครับก็คือศรัทธาพ่อแก้วแม่คาแก้วนะครับดาแก้วแม่ฟอแก้วแม่คอแก้วนะครับครับผมขอเตี้ยนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านท้องฝายตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับร่วมทำบุญอีก20 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับอันนี้ท่านนำมาให้ฮะศรัทธาของคุณแม่อภัยคำจันทร์พร้อมลูกหลานนะ100 บาทบ้าน2 แควใช่ไหมครับหรือว่า2 แดด2 แดดบ้างนะ2 แคว2 แควนะสาธุครับนะฮะจะสมัครบอกว่าถ้าซองมีตังใส่ขันมีซองมีตังฮะมีเสียงกระซิบครับอันนี้คุณแม่สาวแก้วนินโขงพร้อมลูกหลานบ้านกลาง2 แควอีก100 บาทนะฮะผ่านอาจารย์สมัครครับแม่ปุ้นปันนะครับอูบคำนะครับบ้านช่างกระดาษนะครับอันนี้ไม่ประสงค์จำนวนนะครับไม่ประสงค์จำนวนนะครับ200 บาทครับโอ้200 บาทครับแล้วก็ศรัทธานายประสงค์นางบัวจบ
ชุมภูศรีนะครับบ้านศรีลาพรนะครับอุทิศไปให้เจ้ากรรมนายเวร20 บาทครับ โมทนาสาธุ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับทราบนะครับเพราะว่าบุญทำบุญด้วยการให้ธรรมทาน ใช่ เจ้ากรรมนายเวรก็ให้อภัยง่ายๆ สาธุครับผมอันนี้ศรัทธาพ่อป๋าแม่ศรีพันธ์คำจันทร์นะครับพร้อมลูกหลานนะฮะทุกคนบ้านสองแคว100 บาทครับสาธุ อนุโมทนาสาธุครับแล้วก็อันดับต่อไปนะครับพ่อเมืองแก้วแม่มารีกันทาส้มนะครับบ้านโฮ่งนะครับแล้วก็พี่สีฟองนะครับ20 บาทครับสาธุครับ เหมือนกันฮะอันนี้ของคุณแม่จันทรานันทิสิงห์พร้อมครอบครัวบ้านศรีเจริญนะฮะอยู่ที่บ้านโฮ่งลำพูน20 บาทครับ โอ้สาธุครับแล้วก็คุณปุณณิกาใจเย็นคุณปัณวิทย์เกิดเย็นนะครับแล้วก็คุณนิสาเกิดยิมนะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุวัดฝายหินนะครับอนุโมทนาสาธุของผมนี่พ่อดวงจันทร์แม่บัวเขียวกันททิพย์นะครับพร้อมครอบครัวบ้านศิลาพร20 บาทครับโอ้โหสาธุครับอันนี้นี่เดี๋ยวเว้นก่อนนะครับยังสะกดไม่ได้นะครับ ผมก็คือศรัทธาพ่อน้อยเทียนแม่ทองพูนจินาอินะครับพร้อมครอบครัวบ้านดงปิงหวานตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุ 104.5 เป็นเงิน40 บาทครับสาธุของผมนี่คุณแม่บางปัญโยนันนะฮะมาแต่ซองไม่ประสงค์ออกจำนวนนะ1 ซองครับสาธุครับต่อไปนะครับคุณแม่จันทาสิริลำปางนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านศรีเตี้ยตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนสาธุร่วมทำบุญอีก40 บาทครับพูดถึงบ้านศรีเตี้ยนะพี่ดีเจเดียวเขาจะมีครูบาสุรินทร์เนาะอ๋อเหรอใช่โอ้ยเคยไปสมัยก่อนเคยไปครับโอ้โหอันนี้คุณพ่อถาวรแม่ชันกันตุนพร้อมครอบครัวอยู่ที่บ้านศรีเตี้ยนะฮะบ้านโฮ่งลำพูน20 บาทครับสาธุครับสาธุครับศรัทธานายอเนกนางจินตนาการนะครับชัยกาวินนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านสันทรายสันขยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญทอดพระป่าอีก40 บาทครับสาธุครับของผมคุณแม่ทองพูนจินาธิพร้อมครอบครัวอยู่ที่บ้านศรีเตี้ยนะฮะศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน20 บาทครับสาธุครับต่อไปนะครับคุณแม่คำปันจอมทันนะครับพร้อมครอบครัวนะครับบ้านสันปุเลยตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญทอดพระป่าเป็นเงิน50 บาทครับโอ้โมทนาสาธุฮะโอ้โหมาเรื่อยๆครับนะฮะของผมนี่คุณแม่ฟองคำจีนาอีเมื่อกี้นะฮะแล้วก็นายสมศักดิ์คุณศรีเพนสาวเตี้ยขาวเตี้ยโอ้โหพร้อมครอบครัวนะฮะอยู่ที่บ้านท่าช้างตำบลหนองล่องเวียงหนองล่องลำพูนนะฮะก็ขออุทิศให้กับคุณพ่อน้อยปันและคุณแม่เงินจินอิเหรอฮะจินาอินะฮะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจำนวน50 บาทโมทนาสาธุนะครับแล้วต่อไปนะครับคุณภาวิดาธรรมชัยนะครับก็คืออยู่บ้านป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุเป็นเงินจำนวน100 บาทครับอนุโมทนาสาธุฮะอันนี้เจ้าของรายการนะฮะพระอาจารย์สมัครนะฮะยานศรีโรร่วมทำบุญมีแต่ซองไม่มีจำนวนนะฮะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าท่านใส่เท่าไหร่ครับก็คุณยุพินทองขันนะครับคุณนายชนกทองขันนะครับร่วมทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุ 104.5 เป็นเงินจำนวน100 บาทครับอนุโมทนาสาธุโอ้โหพระอาจารย์สมัครบอกว่าใส่ไปแล้ว1,000โอ้โหโมทนาสาธุนะฮะอันนี้คุณต่อมาของผมนี่คุณแม่มาลีสุระและครอบครัวขอร่วมทำบุญถวายพระป่าสมทบทุนนะฮะ500 บาทนะครับโมทนาสาธุนะครับอันนี้นี่อันนี้ลายมือใช่ไหมฮะโอ้โหคุณอันนี้คุณบุญศรีทองย่องนะฮะแล้วก็อะไรเนี่ยฮะคุณโอ้โหเอาเป็นว่าคุณพันนิกาแล้วคุณพันนิกาทองย่องพร้อมครอบครัวนะฮะโมทนาสาธุนะฮะอันนี้ก็ร่วมนะฮะร่วมบุญมานะครับไม่ได้บอกจำนวนเนาะทำบุญอันนี้นะออนไลน์มามีทำบุญออนไลน์นะครับรายชื่อผู้ร่วมทำบุญนะครับก็คือคุณดวงกมล
สุนทรสุดนะครับทำบุญทอดพระป่าจำนวน 1,000 บาทนะครับคุณพรทิพย์อำนาจธนากุลและครอบครัวนะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับครอบครัวสุพรรณีประการกิจจำนวน 1,000 บาทนะครับมีคุณสุพรรณีประการกิจนายกิจพลนะครับประการกิจเด็กหญิงนัทธนิชาประการกิจนะครับเด็กหญิงนัทธกมลประการกิจนะครับร่วมทำบุญ 1,000 บาทครับโมทนาสาธุครับแล้วก็คุณจิราพรประภาคุณจันทร์ประภาร่วมทำบุญ500 บาทคุณแม่ทองอินสุริโยธพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญ 1,000 บาทนะครับคุณพรทิพย์อำนาจธนากุลพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ500 บาทนะครับคุณน้องนุชมูลทาพร้อมครอบครัวทำบุญไปจำนวน 1,000 บาทคุณสุวพัฒน์รักศิลปกิจนะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับคุณเรไรรักศิลปกิจจำนวน500 บาทนะครับคุณสสิสุริโยธคุณณสินะครับสุริโยธคุณตะวันคุณนพเกตนะครับพ่อแดงแม่ชื่นสุริโยธพร้อมครอบครัวนะครับทำบุญเป็นเงินจำนวน 1,500 บาทครับอนุโมทนาสาธุครับถ้าเกิดว่าญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะครับมีความประสงค์จะร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับสามารถที่จะร่วมทำบุญออนไลน์ได้นะครับดีเจเรียวครับสามารถทำบุญไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับเลขบัญชี521-034-0228นะครับชื่อบัญชีก็คือชื่อบัญชีของผอ.สถานีวิทยุก็คือพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจครับสามารถร่วมทำบุญร่วมกันได้ต้องบอกว่าที่เข้าบัญชีพระอาจารย์เนี่ยเพราะว่าบางทีเวลาหลังคาพังนะฮะคือวัดฝายหินเนี่ยจะมีร่มไม้เยอะมากแล้วเวลาต้นโพท่านให้โชคให้ลาภทีท่านมาเป็นท่อนฮะ พอมาเป็นท่อนเนี่ยแล้วหลังคามันยุบลงเนี่ยพระอาจารย์ก็ต้องเอาปัจจัยตรงนี้เลยฮะเบิกแล้วก็เพื่อที่ต้องทำหลังคาใหม่แล้ว1 ปีเนี่ยแหมท่านให้โชคหลายท่อนเหลือเกินใช่ มันก็เลยต้องซ่อมบ่อยเหลือเกินฮะบางคนก็สงสัยเนี่ยนะฮะที่มาที่ไปเจ้าเฉลยให้ฟังก่อนครับ เพราะว่าต้องบำรุงเนาะเพราะว่าการเดินทางอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ว่าจะมันก็ต้องใช้น้ำมันถูกต้องอย่างก็ต้องใช้น้ำมันฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมได้ทำบุญร่วมกันบำรุงสถานีเนี่ยพระอาจารย์พระครูสมุรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะนำเอาเงินเหล่านี้มาบำรุงสถานีใช้ในทุกด้านสถานีนะครับใช่ฮะแล้วเนี่ยฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือการข้อคอรหาครับมักจะบอกฮัลโหลเจ้าได้เวลาแล้วนะเจ้าที่จะอาจจะถวายกันเลยใช่ไหมฮะเจ้าเดี๋ยวมันจะเลยเพลนนะเจ้าหมายถึงว่าให้หลังเพลนเหรอครับหรือว่าอย่างไรพายจะฟ้อนเนาะอ๋อมีช่างฟ้อนนะฮะเดี๋ยวมีการฟ้อนด้วยเนาะฮะเน้นอยากทดสอบ2-3ลูกไม้โคชกกำเด้อเปิดเพลงได้ก่อนตอนนี้มีศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ที่มาร่วมบุญพระป่าเนอะเพิ่นได้ถวายปัจจัยมาแล้วส่วนที่จะปักต้นเนอะฝ่ายจะปักต้นก็เดียวต้นนี่มันจะนักไปเดี๋ยวเขาก็เอาสักต้นหนึ่งเนอะที่พอสมควรเอาต้นแห่รอบวิหารเนาะต้นรอบแห่รอบวิหาร1 รอบแต่ก่อนจะรอบวิหารนั้นตอนนี้มีจ้างฟ้อนเปิ่นมาฟ้อนสมโพธิฮือกับพระป่าของเฮาเป็นคณะจ้างฟ้อนจากเชียงใหม่รวมมิตรเนอะตึงละอ่อนตึงคนเป็นคนหนุ่มคนกำแล้วก็สว พอเอาเตอร์ไปเป็นสวนะเปิ่นจะฟ้อนฮือเนอะตอนนี้แผนกเครื่องเสียงเตรียมเพลงไว้เลยเชิญจ้างฟ้อนเตรียมตัวเนาะจะฟ้อนสักชุดหนึ่งก่อนที่จะได้รอบพระอุโบสถแล้วก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เข้ามาสู่ศาลาก็เดี๋ยวจะได้ตานพระป่าทอดพระป่าเหี่ยก่อนช่วงหลังจากนั้นก็ฉันภัตตาหารเพลศรัทธาญาติโยมกินข้าวกินปลาแล้วก็จะรอพิธีในส่วนของตอนบ่ายจะเป็นการบรรพชาอุปสมบทเนาะจะมีผู้มาร่วมบรรพชาอุปสมบทจากวัดอุโมงค์สองชุดเนาะแล้วก็ของเฮานี่ก็คืออุปสมบทอย่างเดียวลูกเนนตะวัน
พิธีการบรรพชาอุปสมบทจะเริ่มประมาณเวลาบ่าย2 โมงครึ่งเนอะศรัทธาที่แรก2 โมงแต่ตอนนี้ขยับไปเป็น2 โมงครึ่งเนื่องจากว่าทางคณะจากทางวัดอุโมงค์ที่เปิ้นจะมาสมทบบวชโดยเฮานั้นเปิ้นได้เลิกเวลา2 โมงป่ายว่าอันเนาะตอนนี้จ้างฟ้อนพร้อมแล้วดนตรีเปิดฟังสักเพลงแล้วพี่นานทินอยู่ตั้งใดอ๋อพี่นานทินกำลังมากะขจายโวยโวยพี่นานบางทีก็ไปขับรถแต่เจ้าก็ไปขับรถครับพระเจ้าก็ขอบคุณนักๆนะเจ้าแจ้งบ่แจ้งก็ไปขับรถทับเนาะมีเปิ้นหอมพระป่าผ่านมาตั้งออนไลน์โยมพี่พิษสมัยมานี่แหม1 รายโทรมาบัดเดี๋ยวนี้โยมแม่บัวเงาแสงคำพี่น้องจากดอยสะเก็ดร่วมบุญพระป่ามาแหม100 บาทเนอะโอ้เจ้าร่วมบุญพระป่ามาแหม100 บาทแล้วก็อาตมาภาพพร้อมกับญาติธรรมที่เปิ่นโอนตังเข้ามาผ่านบัญชีร่วมนี่แหม3,000 บาทเนาะท่านอาจารย์เอาใส่จิบเอาใส่ซองตั้งลำปางมาถึงหรือยังเจ้าเจ้าลำปางมาถึงแล้วโยมแม่น้อยอินยาศรีได้เอาลงทานมาตัวเนอะลงทานเป็นอาหารเนาะมาถวายเพลตัวโยมพี่เจ้าวันนี้เขาได้มีจ้างฟ้อนจากตังเชียงใหม่ของเฮาเนอะเป็นคณะจ้างฟ้อนจิตอาสามีการมีงานของครูบาอาจารย์ถ้าเปิ้นบัดติดธุระอย่างเปิ้นก็มาฟ้อนวันนี้วันอาทิตย์พอดีลูกหลานว่างก็จะได้ฟ้อนหันหน้าไปตังปุ้นบ่ตังปุ้นเนาะตังแขกปุ้นเนาะก็ว่าจะหันตังเพศกันเลยนะมูนั่นกับมาปิกมาอยู่ตังเพศโยมแม่เลนูต้องปิกมาอยู่ตังเพศฮะก็บอกว่าเปิดเครื่องเสียงเนาะเอาจ้างฟ้อนเอาหันหน้ามาตังเพศดีกว่าเนอะก็ไว้หันหน้าไปทางพุทธจ้างฟ้อนมาพี่นานทินมาแล้วเนาะเปิดได้เลยเปิดได้เลยเนอะเปิดได้เลยฟ้อนสมโพธิพระป่าของเขาแห่งกรรมก่อนเนอะเดี๋ยวมันจะเลยเพลนเนาะวันนี้วันเด็กไผ่จะให้รางวัลกับเด็กๆที่ฟ้อนนี่เนอะเตรียมสลุงไว้เหี่ยจ้างฟ้อนวันเด็กที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วเจนเนอะคุณผู้ฟังจักขุกรณีญาณกรณีทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดอุปสรรคมายาอภิญญายาสัมโพธายาคำเดียวจะถวายพระป่ากับแป๊บเดียวแล้วก็เพลนเลยเนาะจะเข้าไปสงบระงับเปิดเพลงเลยเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานแต่มันได้มาอีแล้วหรอกก็บอกเกินนั่นแหละตอนนี้รอเพลงกันจ้ะมาเลยไผ่จะให้รางวัลครับเด็กๆน้องๆที่มาฟ้อนวันนี้เนอะยำจะตังย่อยใส่สลุงเฮียวันเด็กนะวันเด็กแต่วันนี้วันคนเฒ่าวันคนเฒ่าผู้สูงวัยผู้สูงวัยทอดผ้าป่าก่อนกะบุญธรรมกายย้อนหลังให้เพื่อนน้อยตั้งรักตัน
จังฟ้อนรับไปกำแล้วนะ 3,000 ตัวเปิดจ้าจังฟ้อนพอรับไปแล้วเอาช่างภาพอยู่ไหนถ่ายรูปงามๆไว้ให้กำเลย เอาให้ให้พี่หนุ่ยไปเลยให้หนุ่ยอ่ะจบไปแล้วนะเจ้าช่วงนี้เราจะมาสู่วิธีการของการทอดผ้าป่านะเจ้ามีชุดเดียวก็ว่า2 ชุดก่อนจะทอดผ้าป่าแหมชุดหนึ่งแหละก็ว่าชุดเดียวชุดเดียวชุดเดียวก่อนเตรียมเนาะตอนนี้กล่องนั้นแห่ล็อกบะหมี่เขาก็ยกมาเลยเนาะยกพี่เนาะเนี่ยสลายเลย ยกกันผ้าป่าเข้ามาเลยเนอะแล้วก็เอาผ้า
ผ้าอยู่ไหนผ้าปากผ้าที่จะเป็นผ้าป่านะเอาใส่เลยอย่างญาติโยมทั้งหลายเนอะอันนี้ฟ้อนจอบก่อนนะ ก็เดี๋ยวจะมีแหม3 ชุดก่อนนะหลังจากกินข้าวน้ำจำข้าวตอนจังฟ้อนมีแหงแล้วจะฟ้อนแหม3 ชุดสำหรับก่อนที่จะมีงานบวชของลูกเนนตะวันแล้วก็ที่เปิ่นจะมาร่วมตัวแหม2 รูปเนาะเวลาบอกว่าจังฟ้อนเปิ่นจะอยู่ถึงกี่โมงได้จังฟ้อนถึงกี่โมงได้อ๋ออันเปิ่นกับ3 องค์นะบวชองค์พุทธได้ก่อนได้อยู่เนาะอันได้ไหมอันนี้อยู่ป.อย่างป.ตรีเหรอนึกว่าป.6อยู่คนมาถึงยังเนาะนี่รอปี 2 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4ยกป่ามาเลยนะเหียดต้นเดียวเอามาต้นเดียวก็ได้อาจารย์เอารวมปักเหียดต้นเดียวครับเอารวมปักต้นเดียวแต่เจ้าหันต้นพระป่างามๆอยู่ต้นหนึ่งอันเป็นเอามานะมีตังใดบอกหูแล้วพี่อ้อยกะพี่อ้อยนี่แหละอันนี้คือปีกกราบนิมนต์อาจารย์ใหญ่เนอะพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเนาะตอนนี้สัตว์พี่น้องอีแม่ที่นั่งทั้งนอกเข้ามานั่งทั้งในพี่บอกทั้งในมันมีคนหลายนะ เดี๋ยวปอนไปถึงนอกคุณนะมานั่งทั้งในพี่ได้ไหมมันสีจะบางตาไว้เนี่ยทั้งในมีเก้าอี้เนอะอีแม่เนอะจะไปลุกมาเลยคนเก่ง วันนี้วันเด็กนะเจริญพรอีแม่มานั่งทั้งในพี่มานั่งตั้งในเพะที่แรกว่าจะแห่พระป่าจังฟ้อนม้าบรรลายเลยว่าแห่เตละเจริญพรอีแม่เนอะอีปล่อยอีแม่มานั่งตั้งในกันเพะเวลาถ่ายรูปมันจะได้งามบัจจัยอย่างนะเปิดออกอากาศตัวแล้วก็ถ่ายรูปไปพุ่นที่เปิดเป็นอันเปิดห้องว่าเปิดมีอันYouTube เนาะYouTube ที่ออกอากาศไปต่างประเทศโดยสถานอีป่อยอีแม่มาอยู่ตังในเพื่อนเนอะเข้ามาตังในเพื่อนขอรบกวนมาตังในเพื่อนกันตลกอันเดี๋ยวก่อนตลกอันอาจารย์เนรักเพื่อนกำลังยกมาน้องเจเจทุกเพื่อนจะยกมาละเจริญปอนเนอะเข้ามาทางไหนมอบเวรประเคนไม้ให้กับพ่ออาจารย์เพื่อนคนใดพ่ออาจารย์ พ่ออาจารย์เอาเลยพ่ออาจารย์อู้เอิญจะจวนได้เลยเนอะเจริญปอนพ่ออาจารย์ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับวันนี้เราก็จะได้การละเวลาในการทำบุญทอดพระป่าสถานีวิทยุนะครับเอาผ้าไปวางนะครับอันดับแรกนะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนนะครับได้ไปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยก่อนครับขอเรียนเชิญนะครับพี่พิสมัยก็ได้ครับเข้าไปจุดเทียนธูปไปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลและจะได้กล่าวคำถวายพระป่านะครับพระสงฆ์ก็จะได้พิจารณาพระป่านะครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะประธานก็เชิญสสินะเจ้าตัวแทน1 ท่านนะครับเข้าไปจุดครับขอตัวแทน1 ท่านนะครับพี่พิสมัยก็ได้ครับเข้าไปจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนะครับขอทุกท่านพนมมือขึ้นนะครับนะครับการนี้ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วนะครับขอให้ศรัทธาเอานะครับได้พนมมือขึ้นนะครับ
จุดเสร็จขอเชิญไปนั่งที่เดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลเป็นลำดับต่อไปนะครับต่อไปเราจะไหว้พระสมทานเบญจศีลนะครับอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิต่อไปหันหน้าไปทางพระสงฆ์นะครับจะได้สมทานเบญจศีลนะครับมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทดสอบสองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคะมะนังนิทธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเว
เวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุต่อไปเราจะได้ถวายพระป่านะครับพระป่าสามัคคีในการบำรุงสถานีวิทยุ 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับขอทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับอิมานิมายังพันเตอิมานิพยังพันเตปังสุกุละจีวรานิสัปปริวารานิสัปปะริวารานิภิกขุสังคัสสะสังฆสาโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกษุสังโฆอิมานิอิมานิปังสุกุละจีวรานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายข้าบังสกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูสมุวิศวัตรนะครับได้พิจารณาผ้าบางสกุลที่ต้นพระป่าครับกราบอาราธนานิมนต์ครับอิมังสัทธามิกังบังสกุลละจีวลังไมหังปาปูนันติอิมังสัทธามิกังบังสกุลละจีวลังไมหังปาปูนันติอิมังสัทธามิกังบังสกุลละจีวลังไมหังปาปูนันติสาธุสาธุสาธุต่อไปเตรียมน้ำหยาดนะครับพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาฮือปอนนะครับก็ขออนุโมทนาครอบครัวสุริโยดรพร้อมกับสาธุชนทั่วไปที่สำคัญก็คือเจ้าของรายการธรรมะคลายเครียดที่มีท่านสมัครเป็นหัวหน้าทีมพร้อมกับโยมพิสมัยพร้อมกับลูกทีมสามเณรนารักษ์
ลุงหนุ่ยแล้วก็ท่านมหาสมชาติที่เข้ามาแจมพร้อมกับเจเจและอีกหลายท่านมีป้าบุญใครนะที่อะไรนะพี่กรณ์เนาะกรณ์แม่ลำไมพี่อาเลีพวกหลายท่านนะทีมงานธรรมะคลายเครียดที่จัดรายการจนบางครั้งผู้ฟังก็งงธรรมะคลายเครียดจะให้เครียดหรือว่าคลายมันดีคนจัดหลายคนบางคนก็สนุกนะก็บางคนที่ฟังบอกว่ารายการอะไรไม่รู้มีหลายรูปแบบเพราะนั้นคือรายการหลักๆก็คือรายการธรรมะคลายเครียดนะอยู่กับสถานีวิทยุ10 กว่าปีนะจัดรายการครั้งแรกถึงตี 3ก็มีจัดรายการก็เลื่อนเวลามาเอาจนผู้ฟังเครียดบ้างคลายเครียดบ้างแล้วแต่สถานการณ์นะเมื่อก่อนนี่แรกๆนี่ถึงตี 3 ตี 4ไม่หลับไม่นอนกันมาหลังๆนี่ก็ยึดรายการช่วงวันเสาร์อาทิตย์3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอันนี้มาถึงปัจจุบันนี่ก็มีคนจัดหลายคนที่สำคัญก็เป็นรายการที่ช่วยทำนุบำรุงสถานีมาตลอดไม่ว่าจะจุปัจจัยจะได้เท่าไหร่ไม่สำคัญอยู่ที่ใจของเราคนฟังคนมาจะเยอะไม่เยอะเราไม่สำคัญเราไม่ได้ไปยึดติดกับสิ่งของพวกนี้สิ่งที่สำคัญคือความสามัคคีที่เราได้ให้ความสุขกับผู้ฟังอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าจะทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกที่ทุกองค์การทุกองค์กรนะแต่เราก็เอาความสุขของผู้ฟังเป็นหลักมาเบื้องหลังมันจะทะเลาะกันว่าคนนี้บ้างคนนั่นบ้างเนี่ยนี่เราไม่ไปอะไรมันเท่าไหร่สิ่งที่สำคัญเลยคือผู้ฟังมีความสุขคนจัดก็สบายใจเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอขอบคุณครอบครัวสุริโยดานแล้วท่านผู้ฟังที่เป็น FC หรือว่าที่เป็นผู้ฟังรายการธรรมะคลายเครียดทุกท่านก็ของานขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญบารมีขององค์พระธาตุดอยสุเทพบุญบารมีของครูบาโสภาซึ่งท่านเป็นสังฆราชองค์แรกของล้านนาบุญบารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัยบุญบารมีของหลวงพ่อเกษมเขมโกจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอุดหนุนนำส่งให้กับพวกเราทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดประกอบด้วยคุณงามความดีก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านเถิดสาธุสาธุสาธุรับพรเป็นภาษาบาลีเนาะเตรียมกรวดน้ำยะถ
างวาลิวาหาปุลาปะเนปุเรนติสาคลังเอวเมวะยิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถานมณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตากิติกายุโกภวะอภิวันตันาสิริสานิจังจายโนจัตตาโลธัมมวาทันติวันโนสุขังปะลายุวัตตาโกทานาเรวัตตาโกยัสสะวัตตาโกภะละวัตตาโกวันนาวัตตาโกสุขะโหตุสัพพะทาทุกขโรกะปัญญาเวลาโสกะสันตุจุปัตตวาอันตรายาเปเวนะสันตุสัจจใจยะเสติทานังลาภังโสติปักกายังสุขังปะลังจะวันโนจะโพคังโวติจัญญาสวาสัตตวาสัพจะชีวสิทธิวันตุเตปวัตุสัพพมังขันตุสัพพเทวตานุภาเวนัสตาสุเตปวันตุเตปวัตุสัพพมังตุสัพพเทวตานุภาเวนัสตาสุเตปวันตุเตปวัตุสัพพมังขันตุสัพพเทวตานุภาเวนะทัสสติปวันตุเตสาธุสาธุสาธุต่อไปเฮากราบพระเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุสาธุสาธุนะครับก็พิธีการทางด้านการทอดพระป่าบำรุงสถานีวิทยุ 104.5 ก็ได้ซิเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะได้ถวายเพลงพระสงฆ์นะครับบอกว่าจัดที่ไหนครับบนศาลานี่เลยเนาะพอเสร็จแล้วแจ้งตัวนะครับจะได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์จะได้ฉันเพลนะครับพักเสียงไว้ตะอี้ก่อนนะครับขอบคุณครับแม่ครูธัญญาเทรนเนอร์แม่ครูได้มาจากชมรมผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดพระสิงห์ได้มาร่วมบุญด้วยที่ศาลานี่เลยเจ้าเนาะเป็นยกสำหรับอันเจ้าภาพโรงทานเนอะก็จัดมาในศาลานี่เลยเนาะทางพระภิกษุสงฆ์องค์เนรก็จะฉันในศาลานี่หมดเนอะเสร็จเรียบร้อยถวายส่งแล้วก็ศรัทธาพี่น้องก็เอากันเลยเนาะก็กินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันนี่จนถึงงานที่พิธีบรรพชาอุปสมบทซึ่งจะมีขึ้นที่วิหารอุโบสถวัดฝ่ายหินของเฮานี่เนาะวันนี้ก็จะมี3รูป3องค์เนอะศรัทธาเปิ้นบวชเป็นเนนแล้วก็อุปสมบท2แล้วก็ของเฮาเป็นเนนอยู่แล้ว
ได้อุปสมบทหนึ่งรูปคือลูกเนนตะวันศรัทธาญาติโยมบางพ่องก็มาท่าจะร่วมงานบวชบางพ่องก็ได้มาร่วมพิธีในการทอดพระป่าสามัคคีส่วนพระป่าสามัคคีตอนนี้เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะจักกรรมตังจังโยมพี่ฟิสมัยและทีมงานของเปิ่นจะได้สรุปยอดว่าสำหรับปีนี้ยอดพระป่าของธรรมะคลายเครียดของเฮาจะได้เท่าใดเนาะอาตมาภาพและครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวได้นัดหมายกันว่าสำหรับพระป่าที่จะสนับสนุนทางวัดฝ่ายหินนั้นจะทำกันวันที่12เมษายนหลายวัดโดยเนาะจะทำเป็นกองเป็นกองวันนี้เปิ่นติดภารกิจกันบ่สามารถจะมาร่วมงานได้บ่ฮู้ว่าตอนบ่ายจะได้มาร่วมงานบวชโดยก่อนเนาะจะได้ก็ตามที่สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินของเฮาก็มีครูบาอาจารย์หลายกลุ่มหลายรูปหลายองค์ได้มาร่วมการจัดรายการอยู่ด้วยกันนี่ก็จะได้ช่วยเหลือครูบาอาจารย์เป็นกองทุนกองบุญในการพัฒนาสถานีมาเรื่อยๆอยู่เนอะกองแรกนี้มาจากโยมพี่พิสมัยและเครือข่ายญาติธรรมของเปิ้ลอาตมาภาพพร้อมกับญาติธรรมจากจังหวัดลำปางและก็เครือข่ายครูบาอาจารย์และศรัทธาที่ฟังรายการจากตังเจียงใหม่เปิ้ลโอนผ่านบัญชีมาดูแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าบาทก็เอารวมๆกันตอนนี้เฉพาะส่วนของอาตมาก็เป็นปัจจัยอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาทเนาะศรัทธาก็มอบเพื่อกับทางคณะทีมงานไปแล้วเนอะท่านที่ได้ให้หอมมาบัดได้ประกาศตรงนี้ก็ดีก็ขอให้ได้ทราบว่าตอนนี้ได้มอบเพื่อกับทางเจ้าหน้าที่ทางคณะของโยมพี่ฟิสมัยแล้วเนาะตอนนี้ทางอาหารเพลเรียบร้อยแล้วเนาะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะครูบาอาจารย์ไปติดโต๊ะเดี๋ยวศรัทธาไปประเคนที่หันเลยเนาะแล้วก็จะหมวกแหมเหรออันนี้ไผ่โชคดีได้หมวกใบงามเนอะ ยิบก่อนดีก็ ถวายเลยเนาะถวายไปเลยตะกี้กล่าวคำถวายร่วมกับบริวารพระป่าไปแล้วถวายไปเลยตนละลายก็เอาถวายไปเลยอันที่เหลือก็ถือท่านอาจารย์เป็นเอาไว้นี่ละเอาองค์ละใบก็พอสัตว์ตุเนอร์ศรัทธาญาติโยมก็เดียวกินข้าวน้ำจำข้าวตอนด้วยกันก่อนนะครูบาอาจารย์เพิ่นยังทยอยมาแหมอยู่เนอะญาติโยมก็ยังมาอยู่เนอะศรัทธาแล้วขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะสำหรับการถ่ายทอดสำหรับการถ่ายทอดเสียงก็คงช่วงเที่ยงช่วงกลางวันนี้ก็คงจะพักไว้ก่อนส่วนช่วงของการบรรพชาอุปสมบทก็เป็นพิธีส่วนของตั้งสงฆ์ไปเนาะการถ่ายทอดสำหรับพิธีในการตานพระป่าสามัคคีก็คงจะจบลงโดยเวลาเพียงเท่านี้เนาะอำนวยพรให้ศรัทธาที่อยู่ทางบ้านอีพ่ออีแม่เฒ่าแก่ทุกท่านทุกคนเนาะได้อนุโมทนาบุญร่วมบุญด้วยกันแล้วให้ท่านเจ้าทั้งหลายบุญกุศลนำพาให้ท่านเจ้ามีความสุขความเจริญกันคู่คนขอบคุณโฮงตานทุกโฮงตัวยนาแล้วก็อีพ่ออีแม่ที่มาเป็นกำลังใจให้ครูบาอาจารย์ในวันนี้เหมือนกันคู่คนพี่น้องที่เป็นดีเจคนที่เปิดเพลงก็เปิดเพลงคลอไปเนอะเปิดเพลงไปก่อนช่วงนี้ตังในเพื่อก็จะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็จะไปฉันส่วนของการรายงานสดถ่ายทอดสดก็คงจะพักไว้เพียงเท่าอีก่อนเนาะส่วนรายละเอียดการปัจจัยได้ต่อใดในกองพระป่าในครั้งนี้ก็จะฟังที่ประกาศตั้งสถานีวิทยุต่อไปเนอะพี่นันทินเปิดเพลงได้เลยเนอะเจริญปอนโยมแม่เปิ่นทยอยมากันอยู่เนาะมาเลยเนอะช่างเครื่องที่คุมเครื่องเปิดเพลงได้เลยเปิดเพลงเบาๆคลอไปเนอะพี่นันทินมาเปิดเพลงกันกะพี่นัน
ไปสองเกินก็รอบที่สามรอบที่สามไปรอไปตรงนี้สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพายังรัศมีพระพุทธคุณนางพายับรัศมีพระธรรมเมตังพายับรัศมีพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเพราะปีเพราะเดือนเพราะวันเพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุ เดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุจันไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเพราะปีเพราะเดือนเพราะวันเพราะปีขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะวันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลา
พิซซ่าหน้าฮิตจ่ายแค่ถาดละ155 บาทที่ไลน์แมนจากราคาเต็ม758 บาทคุ้มกว่านี้ยังไงไหวคะซิสแค่เข้าไปเก็บโค้ดในแอปทำตามสเต็ปง่ายๆกดเข้าหน้าคูปองเลื่อนหาแบรนด์ The Pizza Company แล้วเก็บโค้ดลด70 บาทให้ลดเมนูครับก็ในช่วงนี้
กับพระป่านะฮะที่วัดฝ่ายหินเป็นพระป่าสถานี วิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะซึ่งออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะเป็นสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมหรือว่าเราเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของคลื่นวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมนะครับตลอด 24 ชั่วโมงครับเป็นสถานีสาธารณะนะครับวันนี้ก็มีพระป่านำโดยนะฮะจากช่วงของรายการธรรมะคลายเครียดนะฮะก็ณตรงนี้นำโดยพี่พิสมัยนะครับแล้วก็หลวงพี่สมัครนะครับหลายๆท่านก็กำลังนับปัจจัยอยู่ถามมาว่าในส่วนตรงนี้ยังสามารถร่วมบุญได้อยู่ไหมได้นะฮะได้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับก็วันนี้ทั้งวันเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะหลังจากที่ตอนนี้นะฮะเหล่าโรงทานได้ถวายนะภัตตาหารเพลเหล่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรของวัดฝ่ายหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้คณะกัลยาณมิตรทั้งหลายนะฮะก็กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะฮะวันนี้ลงทานมากมายครับนะฮะจะเดินไปดูก็กระไรอยู่นะฮะ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกล่าวนะฮะว่าตอนนี้ปัจจัยรวบรวมได้เท่าไหร่นะครับนะฮะสำหรับโรงทานในวันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะฮะเดินไปดูในแต่ละพื้นที่เหมือนมีขนมครกใช่ไหมฮะขนมครกชาววังอยู่ด้านหน้านะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตฮะโรงทานนี้นะครับจัดธรรมะคลายเครียดนะฮะโรงแรกของแม่หลวงนะฮะใช่ไหมฮะคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินโดยชาวบ้านวัดฝ่ายหินแล้วก็แม่หลวงนะฮะนั่นของใครอ๋อมีข้าวซอยมีอะไรมีขนมปังปิ้งนมสดกาแฟร้อนโอวัลตินร้อนตลอดทั้งวันตลอดทั้งวันฮะอันนี้แม่หลวงจันตายืนยันด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ลาบปลาของที่ไหนฮะมีลาบปลาลาบหมูอันนี้เหมือนใช่ไหมฮะ ต้มปลาอ๋อครับผมแหมเราก็เข้าใจนึกว่าปลาร้านะต่อมาอันนี้ตีน้อยนะฮะก๋วยเตี๋ยวตีน้อยนะฮะหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้ก็นำโดยน้องป๋อมแปมนะฮะมาเองเลยครับก็โหขายดีมากจะหมดก่อนไหมฮะสั่งเอาบะหมี่แห้งนะฮะเก็บไว้ให้ด้วยฮะขอบคุณครับ ครับนี่ฮะดูของคณะศรัทธาก่อนเป็นขนมปังปิ้งขออนุญาตนะฮะโอ้โหอันนี้กรอบคงกระพันนะฮะกรอบมากปิ้งแต่เช้าแต่อร่อยมากนะฮะมีทั้งมะม่วงดองนะฮะมะม่วงแช่อิ่มนะฮะได้ครับนะฮะขออภัยนะฮะสำหรับอาจจะดูเสียมารยาทแต่ว่าหิวฮะ นะฮะมีนมสดด้วยนะครับนะโอนท่านใดที่ไม่ชอบน้ำเย็นตรงนี้เลยนะฮะกาแฟสดโอวัลตินร้อนมีน้ำมีนมพร้อมตรงนี้นะฮะเปิดไฟตลอด24ชั่วโมงได้เลยนะฮะบอกอันนี้เหล่านางฟ้ามานั่งครับอันนี้ฮะบอกแล้วว่าเหล่านางฟ้านะฮะบอกได้เลยฮะเอาแก้วไหนเดี๋ยวเธอจัดให้นะฮะครับยังอยู่ทั้งวันเพราะว่าเดี๋ยวเวลาบ่าย14:30เนี่ยครับจะเข้าสู่พิธีอุปสมบทนะฮะของน้องสามเณรตะวันนะฮะท่านก็จะกลายเป็นพระภิกษุอีกหนึ่งรูปนะฮะเรียกว่าเป็นพุทธบุตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ขอบคุณครับนะฮะแล้วคุยไปคุยมาก็ได้ขนมปังแล้วฮะ นะฮะสถานีแห่งนี้นะครับต้องบอกว่า15 ปีแล้วฮะนะครับต้องบอกว่าเริ่มต้นกันมานะครับด้วยเครื่องเสียงขนาดเล็กนะฮะท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนั้นท่านก็ถือได้ว่าเป็นผู้ริเริ่มนะฮะจากการที่พระอาจารย์นั้นนะครับได้คลุกคลีอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วก็มองการไกลว่าการขยายธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในบริเวณวัดนะฮะท่านก็เลยนะฮะต่อสู้เรื่องของสถานีวิทยุขอคลื่นมาจนได้นะฮะประจวบเหมาะกับคลื่นเก่าเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเขายุบเขาโละทิ้งพระอาจารย์เลยได้ช่องคลื่นนี้มา 104.5 มาแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาท่านบอกว่าธรรมะพุทธองค์ต้องกระจายออกไปนะฮะด้วยการที่พระอาจารย์ท่านมองการไกลตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เกิดขึ้นมานะครับสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมนะฮะก็เกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่ามีพันธมิตรทั่วประเทศไทยรวมไปถึงตอนนี้ขยายออกไปต่างประเทศด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเนี่ยฮะใครที่ได้ร่วมบุญก็เหมือนกับประกาศบุญนะฮะขอบพระคุณครับนะฮะประกาศบุญออกไปยังต่างประเทศด้วยนะฮะคือด้วยอานิสงส์ตรงนี้แม้ว่าคำว่าอานิสงส์บางคนบอกยังไม่เห็นยังใจเย็นๆนะแล้วจะได้เองฮะบุญเนี่ยต้องอาศัยระยะทางเช่นเดียวกับเราทำกรรมก็ต้องอาศัยระยะเวลานะฮะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกนี่คือกฎธรรมชาติเลยของฟรีจึงไม่มีในโลกทำอะไรไว้ให้กับโลกก็จะคืนสิ่งนั้นกลับมาให้เราทำบุญนะฮะเราทำดีเพราะฉะนั้นขอระยะเวลาให้มันเดินทางนิดนึงนะฮะตัวบุญตัวนี้จะส่งผลก็ต่อเมื่อมันมีระยะเวลาของมันแน่นอนที่สุดฮะมีกินมีใช้ไม่อดแน่ๆอันนี้ 100%เพราะฉะนั้นผู้ที่ออกโรงทานหรือว่าร่วมบุญเนี่ยฮะแน่นอนที่สุดฮะจิตอันเป็นกุศลนี้จึงส่งผลให้กับทุกท่านนะฮะได้มีกินมีใช้ไปตลอดฮะก็ณตรงนี้ครับขอเชิญนะฮะศรัทธาท่านใดที่อยากจะร่วมบุญได้ฮะวันนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับแล้วโรงทานก็ของเราก็คงกระพันนะก็มีมาให้ทั้งวันเช่นกันนะครับหลังเขาเรียกว่าหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับถ้าท่านไม่รู้จักวัดฝายหินคือวัดฝายหินเนี่ยต้องเป็นวัดที่จงใจที่จะมานะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางโบราณที่คนโบราณนะฮะใครที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุดอยสุเทพนะฮะจะต้องเดินผ่านเป็นเส้นทางที่ผ่านนะฮะแล้วต้องบอกว่าในอดีตนั้นครูบาหลวงนะพระอภัยสารธาสังฆบาโมกนะครับนะฮะซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกเลยหรือว่าเขาเรียกว่าสังฆราชานะฮะซึ่งปกครองอยู่นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะท่านอยู่ที่นี่รูปแรกของนครเชียงใหม่นะฮะด้วยณตรงนี้นะครับครูบาท่านใช้วัดฝายหินเนี่ยเมื่อก่อนวัดฝายหินเป็นวัดป่านะฮะเขาเรียกว่าเป็นอารัญญวาสีจัดว่าเป็นในอารัญญวาสีแต่การเวลาผ่านไปนะครับคณะสงฆ์เห็นว่ามันอยู่ใกล้ในเขตเมืองจึงปรับจากอารัญญวาสีเป็นคามวาสีอันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะอารัญญะก็แปลว่าบ้านนะฮะส่วนขออภัยอารัญญะนั่นแปลว่าป่าอารันก็แปลว่าป่านะฮะนะส่วนว่าคามะก็คือคามอาคารนี่แหละฮะนะฮะคามวาสีก็คือบ้านนะก็กลายเป็นคามวาสีไปนะฮะแต่เดิมแล้วนะฮะนิกายของวัดเรานะฮะก็คือวัดฝายหินเนี่ยเขาเรียกว่านิกายเชียงแสนถ้าย้อนกลับไปนะสมัยพระเจ้าติโลกราชโอ้โหวัดนี้ถือว่าเก่าแก่ตั้งแต่ก่อนพระเจ้าติโลกราชนะฮะถ้าสืบค้นตามประวัติแล้วเนี่ยก่อนประมาณถ้าตีไว้ก็เกือบ800 ปีที่เนี่ยนะครับแล้วพระเจ้าติโลกราชเองคือแยกมาจากวัดป่าแดงนะครับณตรงนั้นเองท่านก็เลยแยกตัวมานะครูมาลศรีวิชัยนะครับไม่ใช่ครูบาศรีวิชัยนะครูบามาละศรีวิชัยนะครับท่านขอแยกออกมานะมาอยู่ตรงนี้นั่นคือเจ้าอาวาสวัดรูปแรกเลยนะซึ่งเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะแล้วจากนั้นก็สืบต่อกันมานะครับเพราะฉะนั้นนิกายแรกเริ่มเดิมทีเป็นนิกายเชียงแสนแต่ปัจจุบันเป็นมหานิกายเต็มตัว
นะครับ ดังนั้นนี่ก็คือที่มาที่ไปของวัดฝายหินนะฮะเราคณะสงฆ์ที่นี่ต้องบอกว่ามีทุกอย่างนะฮะตั้งแต่นักพัฒนานะฮะไปจนถึงวิปัสสนานะครับดังนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาท่านก็จะอยู่ด้านบนนะส่วนครูบาอาจารย์ที่เป็นนักพัฒนาจะอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นท่านกระจายกันในเรื่องของการทำนะฮะทำกิจแห่งสงฆ์นะตรงนี้จะไม่ค่อยวุ่นวายนะฮะท่านจะไม่ค่อยวุ่นวายไปที่ไหนนะดังนั้นวัดฝายหินจึงเป็นวัดที่สงบนะฮะท่านเขามีคำบอกกันนะฮะในหมู่พระสงฆ์บอกว่ารูปใดที่อยู่วัดฝายหินไม่ได้รูปนั้นก็ไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อีกแล้ว นะแต่ไหนแต่ไรเพราะว่าวัดฝายหินเป็นวัดที่ทำอะไรก็ตามนะฮะท่านปล่อยให้ตามสบายแต่ต้องให้อยู่ในสิ่งที่สงฆ์ต้องทำนี่แหละครับนั่นก็คือสืบกันมานะปัจจุบันนี้นะครับแต่ละรูปนั้นถือได้ว่าก็มีหน้าที่กันไปนะครับของเรานี่ก็ยังมีพระธรรมจาริก1 ใน 9ที่เดินรอบโลกนะฮะเดินรอบโลกตอนนี้ท่านไม่อยู่ฮะหลวงพี่นะฮะหลวงพี่อู๊ดนะฮะอันนั้นท่านเดินไปเตรียมตัวไปอินเดียเดินไปนะฮะไม่แน่ใจว่าเดินไปอินเดียหรือเปล่านะฮะนะครับส่วนอีกรูปหนึ่งก็จะเดินไปอินโดนีเซียเดินด้วยเท้านะ เดี๋ยวท่านบอกเฮ้ยจริงป่ะเป็นเรื่องจริงนะฮะที่ท่านมีโครงการว่าเป็นการประกาศพระพุทธศาสนาเนี่ยโดยเป็นการเป็นพระธรรมจาริกนะก็ไม่ได้ไปรูปเดียวแต่ก็หลายรูปเหมือนกันนะฮะก็เรียกว่าตรงเนี้ยนะหลายๆท่านไม่ทราบใช่ไหมฮะ ก็เลยบอกไว้ก่อนนะครับว่านั่นแหละท่านเป็นตัวแทนวัดฝายเรียกว่าเป็นหนึ่งในหลายๆรูปตัวแทนประเทศไทยนะครับที่เดินทางด้วยจาริกบางรูปถูกเขาเรียกว่าเกือบถูกจำคุกนะฮะที่เมียนมาเพราะเดินออกนอกเส้นทางเพียงมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเขาเอาไปกักเอาไว้7 วันนะฮะจนกระทั่งรัฐบาลพม่าเนี่ยนะครับปล่อยให้เดินนะฮะก็เหมือนกับว่าให้ทหารพาไปส่งชายแดนพม่าอินเดีย ต้องถามหลวงพี่อู๊ดนะหลวงพี่อู๊ดโดนกักตัวนะแต่ธรรมจาริกเนี่ยฮะเดินด้วยเท้าตลอดนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละฮะท่านฝึกขันติกันนะครับแล้วก็พิจารณาลมหายใจตลอดนะฮะส่วนหลวงพี่โอปอส่วนหลวงพี่โอปอก็ยังคงรักษาตัวด้วยสมาธิอยู่เนาะนะฮะนะครับแล้วก็หลายรูปเห็นนิ่งๆฮะแต่ละรูปท่านก็ปีกตัวไปภาวนากันนะครับนะฮะพอถึงเวลาแห่งสงฆ์ตรงนี้ฮะท่านก็จะมาร่วมแล้วเสร็จปุ๊บก็ท่านก็จะแยกย้ายประกอบกิจของแต่ละรูปไปเดี๋ยววันนี้น่าจะเห็นพร้อมกัน11 รูปแน่ๆนะฮะเพราะว่าจะต้องเป็นพระอันดับให้กับท่านสามเณรตะวันนะฮะแล้วก็อีก2 รูปอีก2ท่านนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเนรหรือว่าเป็นคฤหัสถ์นะฮะหรือว่าเป็นนาคนะฮะก็เลยไม่สามารถคือพระเนี่ยเรียกรูปนะฮะบางคนเรียกองค์ใช้กับพระปฏิมาฮะพระปูน อ๋อพระองค์นั้นไม่ใช่พระองค์นั้นยังนั่งอยู่กับที่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเดี๋ยววันนี้11 รูปเดี๋ยวเราได้เห็นนะฮะวัดฝายหินท่านต้องลงอุโบสถเพราะเป็นเรื่องของศาสนาพิธีนะครับยติเป็นพระสงฆ์นะครับก็เดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่อิ่มมีตลอดนะฮะทุกที่เลยนะครับของศรัทธาคณะบ้านฝายหินวันนี้เอาเข้าของมาเต็มที่นะครับแล้วก็น้องๆนะฮะหลายๆท่านก็มาร่วมกันด้านหน้านะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยมากขนมครกชาววังนะฮะมีรสอะไรนะมีมันม่วงนะฮะมีฟักทองมีข้าวโพดมีมะพร้าวโอ้โหสปะผมไปลองแล้วเขาเรียก2 ถาดอร่อยมากนะฮะก็มีติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะครับและเดี๋ยววันนี้นะครับเสร็จพิธีสงฆ์น่าจะประมาณเกือบบ่ายเกือบ4 โมงเย็นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับพระใหม่เขาบอกว่าอานิสงส์ของการที่
เราได้ใส่บาตรกับพระใหม่นะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรใครที่ดวงตกนะฮะใครที่เขาเรียกไม่สบายใจไอ้นู่นไอ้นี่ติดขัดมาใส่บาตรพระใหม่ฮะนะครับศีลเต็มออกจากอุโบสถมานี้ศีลเต็มฮะนะฮะก็เลยต้องเรียนให้คุณผู้ฟังได้ทราบแบบนี้นะครับชีวิตไม่ติดขัดนะเขาบอกฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ได้พระใหม่ถึง3รูปผมก็ถึงได้รอ เย็นแค่ไหนก็รอนะครับรอใส่บาตรพระใหม่ฮะนะครับโอ้โหหลายๆท่านก็อร่อยกันหน้าดำค่ำเครียดนะฮะคือปกติแล้วไม่ค่อยเห็นใครเครียดเรื่องอาหารการกินใช่ไหมฮะขึ้นมาบนวัดไผ่หินท่านจะเครียดมากอร่อยทุกอย่างกูจะกินอะไรดีวะอะไรประมาณนี้ฮะ นะขอเชิญนะครับขอเชิญครับนะฮะก็เดี๋ยวสำหรับครูบาอาจารย์นะครับหากท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์พักผ่อนก่อนก็ได้นะครับนะฮะเพราะว่ายังคงต้องใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนห้องน้ำบางคนหาไม่เจอนะด้านหลังของศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ก็มีห้องน้ำด้านล่างนะตรงกู่ตรงนี้ถ้านั่งหันหน้าเข้าหาศาลาเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือเดินลงไปประมาณ10 เมตรก็มีห้องน้ำเป็นตับเลยนะครับอันนี้รอนะฮะรอให้ผู้ใช้นั้นเข้าไปคุยกับมันนะฮะตอนนี้ยังว่างอยู่ครับก็ขอเชิญนะฮะเติมได้เรื่อยๆฮะเติมได้เรื่อยๆจนกว่าร้านค้าเขาจะบอกโรงทานจะบอกหมดแล้วค่า หมดแล้วค่านะฮะโอ้ขายดีทุกโรงทานนะฮะก็ขอเชิญนะฮะเสียงที่ยิน YouTube ที่เห็นนะฮะคุณสามารถได้จะติดตามแล้วก็รับชมภาพผ่านช่อง YouTube นะฮะของวัดฝายหินนะครับเข้าไปนะ YouTube แล้วเขียนวัดฝายหินเชียงใหม่นะฮะก็จะเจอเลยนะครับ ส่วนในช่อง Facebook นี่ก็มีนะฮะนะครับFacebook น่าจะเป็นของธรรมะคลายเครียดนี่แหละฮะนะฮะพระอาจารย์ท่านจะเหมือนกับว่าส่งเข้าไปนะฮะลิงก์เข้าไปตลอดนะฮะวัดฝายหินอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับนะฮะคือเรื่องราวของโชคชะตาเรื่องราวของอะไรต่างๆนานานะฮะก็ถ้าเรามีความศรัทธาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันส่งผลจริงๆนะครับอันนี้เลยต้องบอกนิดนึงฮะว่าเรื่องบุญนะครับเรื่องทานนะฮะก็เราทำเมื่อเรามีเวลาแต่เวลาทำพวกนี้ต้องทำอย่างเต็มใจเหมือนกับการนั่งสมาธิฮะนั่งสมาธิถ้าว่าไปนั่งสมาธิคุณไม่มีสมาธิฮะมันเหมือนโดนบังคับแต่ถ้าเรามีใจที่พร้อมแล้วนั่งสมาธิเนี่ยความนิ่งสงบเนี่ยมันจะช่วยให้อะไรหลายอย่างเกิดขึ้นกับตัวเรานะฮะก็ขอเชิญนะฮะบนวัดฝายหินนะครับเพราะเดี๋ยววันนี้ยังมีอีก2 คณะใหญ่ที่จะเคลื่อนตัวมานะครับเพราะว่าต้องเตรียมมาบวชนะครับที่อุโบสถของวัดฝายหินในวันนี้ฮะนะครับเหมือนกับมีทั้งวัดลำเปิงแล้ววัดอุโมงค์นะฮะร่วมกันครับวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ครูบาอาจารย์ฮะแต่ละท่านฮะหมดแล้วเหรอฮะเดี๋ยวผมแจกจ่ายไปให้ทางด้านโน้นบอกแล้วว่าหนมครกชาววังนะฮะนี่ฮะน้องดาด้าพี่เอามาให้ครับเห็นไหมครับนะครับก็วันนี้นะครับทุกสิ่งนั้นพร้อมหมดครับก็ขอเชิญนะครับ
FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมคือครูบาอาจารย์หลายๆรูปเนี่ยท่านก็จัดแต่ละช่วงรายการนะและช่วงเวลาที่ต่างกันคุณผู้ฟังฮะจันทร์จนถึงอาทิตย์เนี่ยผมเองยังแยกแยะไม่ออก รูปใดเป็นรูปใดเพราะว่าแต่ละรูปท่านก็มีFC ในรายการของท่านน่ะเยอะมากๆนะฮะก็เลยต้องเขาเรียกว่าค่อยๆแนะนำกันไปนะของผมไม่ค่อยมีฮะ ของผมจัดแบบพูดกันลม เสมอนะเพราะผมดึกสุดของผมมันตั้ง5 ทุ่มจนถึงตี 1นะครับเป็นรายการผีๆนะครับชื่อรายการเดอะเฮียนมันก็เลยจะดึกหน่อยนะเพราะผีไม่ออกแต่กลางวัน ผีออกกลางคืน นะก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่นอนดึกๆอะฮะนะครับคือไม่มีอะไรฟังก็ฟังอันเนี้ย เป็นเรื่องของการถามตอบคำถามอะไรต่างๆนะฮะสปะครับผมอยู่เชียงใหม่นะฮะอยู่เชียงใหม่นะครับสถานีวิทยุของเราอยู่เชียงใหม่แล้วก็กำลังการส่งเนี่ยก็ตามเหตุปัจจัยที่ทางกสทช.นะท่านได้กำหนดเอาไว้แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ที่บนเขาเรียกว่าอะไรนะบนเนินเขาเนาะนะฮะเพราะฉะนั้นการกระจายเสียงเนี่ยหรือว่าอะไรมันค่อนข้างจะไกลกับชาวบ้าน อาศัยความได้เปรียบว่าเสานั้นจากพื้นขึ้นไป30 เมตรแต่บังเอิญของเราอยู่บนเนินเขา 30 เมตรแห่งเนินเขา มันก็เลยไกลกับเพื่อน นะฮะอะไรดำๆก็ไม่รู้คือพระบรมสารีริกธาตุอันหนึ่งครับดำแฉะอีกอันดำแข็งบอกให้โยมกินโยมบอกไม่กินพระบรมสารีริกธาตุควรเอาไว้บูชาอีกคนที่รู้จักเลยกินให้ดูแล้วบอกเห็นโน่นเห็นนี่มีประสบการณ์อัศจรรย์แล้วทั้งคู่ก็ขยันขยอให้โยมกินโยมเลยกินอย่างละอันนิดๆเข้าไปเล็บกินแล้วอ้วกเขาเลยให้กินอีกอันจิตบอกว่านี่กระดูกผี2 คนนั้นก็ผีแปลงมาหลอกที่จริงไม่รู้จักเพราะแค่รู้สึกว่ารู้จักแต่นึกไงก็ไม่ออกว่าเป็นใครเลยสะดุ้งตื่นมาสากคอมากๆดื่มน้ำตั้งเยอะยังสากคอทำยังไงดีโยมกินกระดูกผีไปจริงๆหรือเปล่าวันนี้วันพระ8 ค่ำด้วยผีมาหลอกติดต่อกันคืนที่3แล้วคืนแรกมาหลอกให้หลงทางในตึกหรือเรือใหญ่ตอนกลางวันแต่ไม่เห็นตัวไม่น่ากลัวเมื่อคืนวานมาหลอกพาไปป่าช้าวัดรู้ว่าศพในดินเยอะมากแต่ไม่เห็นตัวตื่นมาจำไม่ได้ว่าหลอกอะไรแต่รู้ว่าหลอกเมื่อคืนผีมา2 ตัวแปลงเป็นคนให้กินกระดูกผีทำยังไงดีอันนี้ถ้าเคสนี้พี่เรียวจะแนะนำเขาไปยังไงเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนคือเรื่องของความฝันนะครับเรื่องของความฝันพระพุทธองค์ท่านหลวงพี่ก็รู้นะครับว่ามันก็มีกรรมบันดาลเทพสังหรณ์จิตอาวรณ์ธาตุกำเริบนะไอ้4 อย่างเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดความฝันแต่กรณีแบบนี้นะฮะฝันถึงวิญญาณแล้วเรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องพระพุทธศาสนาธาตุเนี่ยเป็นเรื่องอจินไตยนะฮะต้องบอกว่าเรื่องราวตรงนี้พระพุทธศาสนาธาตุคืออะไรบางคนก็งงได้ยินแต่คำว่าพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยฮะคือกระดูกพระพุทธเจ้าเท่านั้นพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในกลับนี้นะฮะแน่นอนที่สุดมีทั้งหมดด้วยกัน4รออีก1ก็จะเป็น5นะครับแต่คราวนี้นะครับในส่วนของที่เราจะพูดถึงพระบรมสารีริกธาตุตรงนี้ซึ่งเป็นของสูงถ้ามีคนให้มากินหรืออย่างที่เป็นข่าวที่เอามาใส่ตาอันนี้ถือว่าเป็นการปรามาสนะครับเราเพิ่งเป็นชาวพุทธเนี่ยควรจะเก็บไว้หรือว่ากราบไหว้บูชากรณีที่ฝันแบบนี้ฝันคือฝันหลวงพี่นะฮะแต่กรณีที่บอกว่าผีหลอกให้หลงทางในช่วงกลางวันต้องบอกว่าตามเหตุปัจจัยแล้วเนี่ยเขาสามารถสัมผัสได้จริงหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยจิตของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการเก็บสะสมสั่งสม Data เรื่องราวแบบนี้เอาไว้เยอะพอสมควรมันจึงเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วถามว่าถ้ามันอยู่ในฝันเนี่ยมันเจอจริงไหมแน่นอนที่สุดฮะคนเราในเรื่องของจิตมันจะเก็บไว้จิตคนเราจะบันทึกสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือสิ่งไม่ดีนะฮะด่า1 คำจำเป็นปีนะฮะชม1 ที1 นาทีก็ลืม
นี่คือเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้น Data คนเราเนี่ยอะไรที่เป็นความโกรธความเกลียดมันจะเก็บเอาไว้เป็นปีดังนั้นตัวนี้มันจึงสะสมพอสะสมเสร็จปุ๊บแม้กระทั่งความกลัวก็สะสมพอมีการอิ่มหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นช่วงแห่งภวังค์เกิดขึ้นความว่างเกิดขึ้นมันจะดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นมาหลอกแล้วก็มาปรุงแต่งคราวนี้แหละผีมาทั้งหมดทั้งมวลเลยฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆนะครับกรณีตรงนี้ผมฟันธงเลยว่าถ้าเขาได้สวดมนต์นั่งสมาธินะฮะรวมถึงใส่บาตรหรือว่าทำทานเนี่ยฮะเรื่องนี้จะหายไปทุกๆครั้งที่เกิดขึ้นให้นั่งสมาธิให้เข้าสมาธิหรือว่าให้ภาวนานะครับตัวนี้หายไปทันทีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจิตที่มันไปโดนมันไปจับแล้วกับเรื่องประเภทนี้แล้วพอโดนครั้งแรกปุ๊บจิตมันฝังเพราะมันเกิดจากความฝันพอความฝันเสร็จปุ๊บมันมาครั้งที่สองครั้งที่สองเกิดจากน่าจะเกิดจากคำว่าคิดว่าประมาณว่าหรือถ้าบอกว่าผีบอกหลอกให้หลงทางเนี่ยต้องรู้ถ้าอย่างเขาต้องมีการสัมผัสเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของอายตนะในการผัสสะทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าตาหูจมูกปากลิ้นในเรื่องของการสัมผัสหรือว่าในเรื่องใจเรื่องความฝันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถ้าเขามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นแสดงว่าเขามีผัสสะที่สามารถสัมผัสกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ดังนั้นกรณีต้องพิจารณาเป็นเคสไปนะฮะว่ามันจะเกิดจริงหรือเปล่าแต่เรื่องที่สองเรื่องที่สามเนี่ยที่เกิดจากครั้งแรกที่เขาฝันตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นการปรุงแต่งที่เปรียบเสมือนจริงแต่ตัวกายจิตเขาเรียกกายละเอียดของเขาอะหลวงพี่อธิสมานกายมันหลุดไปจริงๆแต่มันเข้าไปอยู่ในเรื่องราวที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาเองมันก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั่นนะฮะตัวนี้แหละที่ทำให้ตรงนี้ต้องฝึกในส่วนของทั้งสวดมนต์ทั้งต้องภาวนาแล้วก็ต้องสมาธิต้องไปด้วยกันนะหลวงพี่นะฮะอันนี้ฟันธงว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยไปเก็บ Data เรื่องราวตรงนี้ขึ้นมานี่แหละฮะโอ้โหหลวงพี่ส่งเลยให้ผมนะเดี๋ยวผมจะพูดในรายการเรื่องนี้ ครับผมนะฮะสาธุครับนะฮะก็จะเป็นเรื่องราวอย่างเงี้ยเวลาผมจะตอบคำถามนะฮะในเรื่องของจิตวิญญาณคือผมเคยตายไป45ตายจริงๆนะฮะตายแบบหมอยืนยันว่าตายเลยแล้วกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันแต่บังเอิญมันฟลุกขึ้นมาหมอก็บอกว่าผม1 ใน 1,000ที่มันอยู่ๆแล้วเฮ้ยมันฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยหลวงพี่ภาสกรที่อดีตผู้อำนวยการธรรมสถานเนี่ยท่านเดินมาถึงตัวผมแล้วก็มาจับบอกมึงอยู่นิ่งๆแล้วท่านก็แผ่เมตตาให้นะฮะไอ้ช่วงที่หลายๆคนจะถามผมเสมอว่าพี่ตอนที่ไอ้45 นาทีที่ตายไปพี่เห็นอะไรหรือเปล่าผมก็ยืนยันว่าผมใช่กูอยู่ข้างๆเลย คือร่างนอนแล้วผมยืนอยู่ตรงนั้นจิตบอกอย่างเดียวว่าอยากจะกลับเข้าแต่มันเข้าไม่ได้อยากจะเข้าแล้วถามว่าเรื่องจิตวิญญาณผมไม่เคยเชื่อเพราะผมอยู่วงการบันเทิงนะฮะผมอยู่เบื้องหลังศิลปินนักร้องมากมายอย่างตั๊กสิริพรเนี่ยตั๊กลีอาเนี่ยครับเท่อุเทนพรหมมินทร์อย่างเงี้ยฮะโจนัสคริสตี้นะโจนัสแอนเดอร์สันคริสตี้และคริสตี้กิฟสันรวมไปถึงพงศิษฐ์คัมภีร์ผมจะอยู่พวกเนี้ยแบ็คเฮดเป็นเบื้องหลังมาก่อนผมจะไม่เคยเชื่อเรื่องประเภทนี้จนกระทั่งได้มาบวชนะฮะได้มาศึกษาธรรมที่ธรรมสถานในช่วงนั้นนะฮะในช่วงแรกๆเมื่อ10 กับ 15 ปีที่แล้วแล้วก็ได้มาอยู่ที่วัดฝายหินเนี่ยบวชอยู่2 ครั้งด้วยการก็ฝึกปฏิบัติที่นี่นะครับมันก็ได้รับรู้เรื่องราวอะไรหลายอย่างพอสมควรเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้เรารับรู้ว่าไอ้เรื่องราวแบบนี้เฮ้ยเริ่มเชื่อแล้วก็พอตัวเองตายไปนะตอนนั้นน่ะแล้วมันไปเห็นคราวนี้เชื่อเลย 100% เลยฮะเพราะว่าเวลาเพื่อนผมในวงการบันเทิงมาเนี่ยผมก็จะบอกมึงทำเถอะทำบุญกับพลทองพับเนี่ยฮะสนิทกันเลยฮะป๋องมาวัดสายหินเนี่ย3-4 รอบแล้วนะฮะป๋องเองเนี่ยไม่เชื่อเรื่องประเภทนี้ผมบอกมึงทำเถอะป๋องเชื่อทีกูตายไปแล้ว และรู้แล้วป๋องก็เลยทำเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่คือผมพยายามจะดึงเพื่อนๆที่เป็นในวงการเนี่ยกัลยาณมิตรทั้งหลายทั้งปวงนะมาร่วมบุญมาทำบุญไม่จำเป็นต้องวัดฝายหินก็ได้ฮะวัดที่ใกล้บ้านหรือว่าทำตรงไหนแล้วเราสบายใจเราทำนะฮะเพราะว่าในเรื่องของทานนะฮะบารมี10สังโยชน์10แม้กระทั่งในเรื่องของการทำทานเนี่ยฮะเราสามารถทำได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการใครหลายๆท่านคิดว่าการทำทานจะต้องเราจะต้องใส่เงินคือทานมันอยู่ในส่วนของบุญกิริยาวัตถุนะฮะเพราะฉะนั้น
ไม่จำต้องทำด้วยเงินเรามากวาดลานวัดก็เป็นบุญเรามาล้างห้องน้ำวัดก็เป็นบุญนะฮะเรามาช่วยงานวัดนะฮะเราช่วยด้วยแรงเราช่วยด้วยการประชาสัมพันธ์นะฮะหรือเราช่วยด้วยใจที่อันบริสุทธิ์เต็มร้อยฮะนี่คือเป็นบุญหมดเลยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเลยฮะนะแม้กระทั่งการทำสมาธิหรือว่าการนั่งสมาธิพระพุทธองค์ไม่เคยพูดนะฮะว่านั่งสมาธิต้องเป็นท่าที่ต้องนั่งสมาธิท่านบอกว่าการทำสมาธินั่งยังไงก็ได้นะฮะเพื่อที่ทำจิตของเราเนี่ยให้ว่างนี่แหละฮะนะแต่ว่า4 อริยบทแน่นอนฮะยืนเดินนั่งนอนนั่นคือการทำสมาธิแต่พระพุทธองค์ไม่สรรเสริญในเรื่องของการนอนสมาธิแค่นั้นเองนะดังนั้นถ้าทำในส่วนของตรงนี้ได้จะเป็นการดีลองหรือยังฮะในเรื่องของสมาธิกายกับจิตถ้าแยกได้จะเวิร์กมากมันจะบางคนไม่รู้ประโยชน์ว่าในส่วนของการทำสมาธิเขามีประโยชน์ยังไงผมเองก็ไม่รู้นะจนกระทั่งวันที่คุณหมอทำฟันแล้วต้องเอามันมี2 อันวันที่สวนหัวใจนะฮะหมายถึงว่าการทำบอลลูนวันนั้นน่ะผมสวยมากจำได้แล้วที่โรงพยาบาลสวนดอกหมอฉีดยาชาให้นะ2 เข็มแล้วคราวนี้ไอ้ตัวที่ผมบอลลูน2 เส้นและสเตน1 เส้นก็คือใส่ขดลวดไอ้ขดลวดที่สเตนเนี่ยมันไม่ใช่เบอร์ที่จะใส่กับร่างของผมได้ร่างกายแกก็ทะเลาะกับพยาบาล จำได้เลยจนกระทั่งเวลามันผ่านไปยาชาเนี่ยมันเริ่มหมดฤทธิ์พอมันเริ่มหมดฤทธิ์เนี่ยหมอบอกคือยาชาไงเราไม่ได้สลบเพราะฉะนั้นหูเราก็ได้ยินตาเราก็เห็นหมอก็เลยคุยบอกคนไข้ครับมันต้องสเตนนะแล้วคราวนี้ยาชามันจะอยู่ได้แค่5 นาทีคิดว่าทนไหวไหมถ้าสมมติยาชามันหมดฤทธิ์โอ้โหคุณผ่าไปแล้วนะฮะหมูมันอยู่บนเขียงแล้วอะนะฮะจะสับมันก็ต้องสับผมก็เลยบอกว่าได้ครับผมทนได้จนกระทั่งใส่เนี่ยสเตนเนี่ยหมอบอกว่าตอนนี้ยาชาหมดฤทธิ์แล้วนะครับมันจะอึดอัดหน่อยนะมันจะแน่นๆนิดมันจะรู้สึกอึกที่อกจริงๆนะแล้วผมก็ทำสมาธิบอกทำเลยหมอแล้วก็ทำสมาธิพยายามนะพุทโธนะฮะแต่ท้ายที่สุดก็สำเร็จไปด้วยดีนะฮะคือยาชามันหมดฤทธิ์ก่อนที่หมอจะทำการผ่าตัดเสร็จนะฮะหลังจากนั้นมาในส่วนของการทำฟันโอ้โหมากอฟันเงี้ยแล้วมันเสียวมากแล้วเนื้อฟันผมน้อยมากอันนั้นพุทโธแล้วก็พยายามเอาจิตไปวางตรงท้องน้อยนะฮะปากก็กอไปแต่ต้องพุทโธนะเครื่องมือมันอยู่ในปากเนี่ยจะมาบอกว่าโอ้โหจิตนิ่งอันนี้โกหกไม่มีทางนะต้องพุทโธนึกเอานะฮะมันก็ผ่านไปด้วยดีคุณหมอก็งงครับปกติมันต้องเสียวเยอะหมอก็ถามเสียวไหมคะคุณหมอถามผมอย่างนี้ไม่ถูกนะมาถามผมเสียวไหม นะผมบอกไม่เสียวนะครับเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่สมาธิมันช่วยได้อย่างของหลวงพ่อคูณจำหลวงพ่อคูณได้ใช่ไหมฮะหลวงพ่อคูณตอนที่เข้าห้อง ICU หลวงพ่อคูณบอกว่าไม่ต้องฉีดยาชาท่านใช้สมาธินะฮะจำหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนได้ใช่ไหมฮะหลวงตาบัวท่านก็ไม่ให้ใช้ยาชาไม่ให้หมอฉีดนะฮะหรือว่าไม่ให้วางยาสลบอยากทำอะไรอยากผ่าตัดผ่าเลยครูบาอาจารย์หลายรูปใช้สมาธิในการข่มความเจ็บปวดนะฮะก็เรียกว่าหลายๆรูปเลยฮะโหแล้วพรรษาแต่ละรูป80นะฮะ70-80ทั้งนั้นฮะสมาธิท่านแข็งก็ตายครับเรื่องราวแบบนี้นะครับเนี่ยนี่คือประโยชน์ของสมาธิลองดูแล้วกันฮะบางคนไม่เชื่ออย่างพี่ชายผมที่ตายไปเนี่ยไม่เชื่อเรื่องนี้ตอนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วต้องใช้คีโมทรมานมากฮะทรมานจนยอมฮะจำนนแล้วผมก็เลยบอกว่าคือรู้ว่าเขาต้องตายแน่ๆผมบอกเลยว่าตอนตายไม่เจ็บเชื่อเถอะตอนนี้พยายามข่มจิตไว้ตอนตายไม่เจ็บมันตึกเดียวเหมือนกับฉีดยาเพราะผมอะจำอาการได้จำอารมณ์ตอนที่ตัวเองอะตายตอนที่หัวใจมันกล้ามเนื้อมันหยุดทำงานแล้วมันอึกแล้วหลุดเลยแล้วบังเอิญญาติธรรมหลายๆท่านเอาง่ายๆวันนั้นที่
ที่ผมสัมภาษณ์ออกรายการช่วงดึกๆฮะโยมเขาผูกคอตายน้อยใจสามีนะฮะแล้วปรากฏว่ากะประชดคิดว่าไม่ตายครับเพราะบอกแกบอกว่าก็กะว่าไม่ตายหรอกเพราะขามันลอยจากพื้นแค่3 นิ้วแค่3 นิ้วบอกโอ้โหพี่แค่เซนเดียวพี่ก็ตายแล้วนะคือมันลอยไงร่างกายมันทิ้งดิ่งลงมาปรากฏว่าหลุดทันทีฮะแกบอกตอนนั้นมันแค่ชั่วแป๊บเดียวแล้วหลุดเลยแล้วก็ไปอยู่ในเงาแกลงกระทะเลยนะฮะแกเล่าถึงกระทะทองแดงเลยนะฮะแต่แกจำคำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้นะฮะว่าให้ทำยังไงเพราะทุกคนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยแกตะโกนนะฮะในกระทะเพราะคนมันเยอะนะฮะแล้วพอตอนที่ลงกระทะแกบอกโอ้โหน้ำเดือดแล้วฉันไม่ทำอะไรผิดฉันก็ไม่ลงเขาก็จะเอาหอกแทงแกก็พุทโธพุทโธแล้วก้าวลงไปนะฮะพอลงไปในช่วงของแกจะเป็นน้ำเย็นแล้วอยู่ๆแกก็บอกว่าณตรงนั้นเสร็จปุ๊บอยู่ๆแกก็บอกเฮ้ยมันฟื้นขึ้นมาได้ไงไม่รู้ได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆกับท่านมาหาไม่หนาครับคนแม่แต่งเปิ้ลมาหาท่านมาหาแล้วด้วยครับอ้าวปาฮะเปิ้ลมาหาครับสมชาติครับมันนี่มนมันนายสลานนี่กรรมด้วยครับครับเอาไปหาเปิ้ลก่อนเลยครับอ้าวก็เล่าสู่กันฟังฮะเล่าสู่กันฟังนะครับก็จะเป็นอะไรที่เพลินๆไปให้เพลินๆฮะหลายๆคนญาติโยมบางคนก็รับประทานอาหารไปนะครับผมก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าแบบนี้ทุกคืนนะครับเป็นเรื่องของหลวงปู่มั่นบ้างเรื่องของหลวงปู่แหวนบ้างนะครับหลวงปู่หลวงตาทั้งหลายนะครับสลับกันไปอย่างล่าสุดนักศึกษาเจอเรื่องผี โอ้โหกำลังทำรายงานเลยฮะรปภมาไล่แล้วก็ลงมาข้างล่างนะฮะแล้วมาเจอรปภตัวจริงน้องก็ว่าอ้าวก็รปภถามว่าลงมาทำไมไม่ทำครับบนห้องอ๋อก็มีพี่รปภมาไล่รปภไหนผมเนี่ยรปภประจำตึกแล้วก็เขาบอกว่าขอรูปประพันธ์สันฐานมีปานที่ข้างหน้ารปภอ๋อไอคนนี้มันตายมา2 ปีแล้ว นักศึกษาคนนั้นเขาเก็บบอกหนูใช้เวลาเลื่อนขนของจากที่พี่รปภคนนั้นเขาไล่เนี่ย10 กว่านาทีค่ะพี่เลียวแต่หนูใช้เวลาเก็บของกลับบ้านเนี่ย3 นาที โอ้ด้วยความไว นะฮะมันก็เลยเป็นอะไรที่เนี่ยฮะเรื่องราวอะไรแบบนี้ใครอย่าบอกว่าผีไม่มีจริงนะฮะไม่มีใครอย่าบอกว่าผีเนี่ยเป็นเรื่องงมงายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอาจินไตยพระพุทธองค์ไม่ให้เล่าไม่ให้พูดสมมุติผมเป็นพระเหลืองผมก็พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นคนที่ไม่ชอบเราก็จะบอกว่าอวดคุณวิเศษสวยเลยนะแต่ตอนนี้เป็นคฤหัสถ์พูดได้คือเรื่องผีเนี่ยมันทุกคนต้องเจอผมเชื่อมั่นว่าทุกคนต้องเจอเพราะว่าทุกบ้านเคยมีคนตายไม่มีบ้านไหนไม่เคยมีคนตายฮะหรือว่าตระกูลไหนไม่มีคนตายไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเจอในรูปแบบไหนแล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนเจอแต่เอ๊ะใช่ไหมวะเอ๊ะแค่คุ้นๆจริงๆแล้วผัสสะของเราเนี่ย6 ผัสสะด้วยกันเนี่ยมันกระทบได้ทุกผัสสะดังนั้นเนี่ยถึงต้องบอกว่าเรื่องราวตรงนี้มันมีจริงเพียงแต่ท่านเนี่ยยังเขาเรียกยังครึ่งกลางแต่ผมพอเจอกับตัวจัดรายการผีหลายคนถามเจอผีไหมจะไม่เจอได้ยังไงล่ะ ถามพระอาจารย์วิศวัตรได้ผมเดทแอร์อยู่หลายรอบ พระอาจารย์มาแล้ว บนวัดเลยหลายคนก็ถามอ้าวพี่บนวัดมีทั้งเสื้อวัดมีทั้งนู่นนี่มีทั้งพุทธรูปทำไมผีไม่กลัวเหรอเดี๋ยวก่อนผมจะบอกว่าเวลาผมจัดรายการเนี่ยชื่อเขาด้วยนามสกุลด้วยมันเหมือนกับเชิญเข้ามาโดยตรงดังนั้นเสื้อวัดอนุญาตนะฮะส่วนถามว่าผีไม่กลัวพระพุทธรูปหรอผีไม่กลัวพระนะฮะผีไม่ได้กลัวพระนะอย่าเข้าใจผิดนะแต่สิ่งที่ทำให้ผีนั่นแพ้พระนั่นก็คือว่าคุณธรรมพระท่านมีข้อศีลเป็นตัวกำหนดเช่นเดียวกับพระพุทธรูปที่เวลาท่านมีสังฆกรรมเนี่ยท่านทำพิธีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเจอพระเรากราบไหว้พลังแห่งความศรัทธานะเขาแพ้ตรงนั้นนะฮะจริงๆแล้วอย่างบริเวณทุกที่มันมีหมดเรื่องราวเหล่านี้อย่าไปปฏิเสธแต่ว่าแค่เราทำใจยอมรับเขาอยู่ต่ำกับเรานะฮะเทวดานะฮะสัพพวิญญาณแม้กระทั่งชั้นพรหมนะฮะแม้กระเปรตอสุรกายพวกนี้เนี่ยเขาอิจฉาเรา
เพราะเรามีร่างกายในการทำบุญอย่างวันนี้มีงานบุญเขาอิจฉานะเราร่วมโมทนาวันนี้ใครมาร่วมบุญหรือว่าได้ทำบุญแล้วเนี่ยอย่าลืมกรวดน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าสิ่งที่ผู้คนมักจะลืมเสมอคือสัมภเวสีที่รออยู่บางคนให้แต่ญาติเขาก็มารอนะคุณเอาง่ายๆคนที่เขาเห็นผีอ่ะอย่างเช่นไอ้เจ้าลิวจิตสัมผัสนะฮะหรือว่าหมอปลาหรือว่าเจนยานทิพย์เขาบอกเสมอนะฮะนิดนึงผมต้องเอ่ยชื่อน้องๆเขาเพราะว่าพอเวลาเขาทำบุญเสร็จปุ๊บพวกพี่เนี่ยให้กันแต่ญาติและไอ้ที่เขามารอเนี่ยพี่ไม่ให้เขาเลยแค่พี่เอ่ยว่าอ่ะแล้วสัมภเวสีที่อยู่บริเวณนี้หรือว่าบริเวณบ้านฉันให้รับบุญนี้ไปด้วยเขาก็อิ่มแล้วผีไม่ได้มากินข้าวนะฮะถ้าผีกินข้าวช่วยเรียกมากินด้วยถูกไหมหลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดโอ้ยเนี่ยหมาที่บ้านตายทำไงดีวะไอ้ดิกกี้ที่บ้านมันก็ชอบกินอาหารเม็ดด้วยเอาอาหารเม็ดอาหารหมาถวายพระนะฮะจนลืมไปว่ามันควรจะมีเขาเรียกว่าภัตตาหารส่วนหนึ่งคือเป็นความเข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรฮะได้เหมือนกันตามความศรัทธาของเราจริงๆแล้วจิตวิญญาณอย่างชั้นเทวดาเนี่ยเขาเสพรัศมีกันเขาเรียกรัศมีแห่งบุญส่วนเปรตเป็นการเสวยกรรมนะพวกเปรตอสุรกายคือการเสวยกรรมพวกนี้อาศัยบุญอย่างนี้ฮะทำอะไรให้เขาก็ได้รับแบบนั้นอันนี้โอเคถ้าทำนะฮะในกรณีแบบนี้อาหารนั้นจะยกเว้นอนันตริยกรรมนะฮะอนันตริยกรรมหมายถึงว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้ามีเป็นห่อเลือดนะฮะเป็นสังฆเพศทำสงฆ์แตกแยกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่ท่านทำบุญแล้วเขายังไม่ได้รับรอก่อนรอเมื่อไหร่ที่ใช้กรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำเป็นบุญให้เขาเรียกมันอยู่ที่เส้นชัยเขากำลังวิ่งอยู่เขากินไม่ได้ฮะนะเช่นเดียวกับเปรตก็ยังกินไม่ได้เปรตบางประเภทรับบุญไม่ได้นะครับน้องเขาถามแล้ววัดฝายหินมีเปรตไหมเมื่อก่อนมีฮะ เมื่อก่อนมีฮะแล้วก็ทำบุญเปรตไปตั้งแต่นั้นเงียบหายไปเลย นะฮะบางคนไม่เชื่อโดนกันมาแล้วฮะ 4-5 คนนะครับก็เลยทำบุญกันไปแล้วก็เงียบไปแล้วนิ่งไปแล้วไม่มีแล้วฮะนะฮะแสดงว่าเป็นเปรตที่ยังไม่โดนไม่หนักรับบุญได้ไอ้ประเภทที่ตบพ่อตีแม่ทำพ่อแม่ร้องไห้ระวังไว้ให้ดีอันนี้น่ากลัวนะครับไม่ได้เต้าเองนะฮะอันนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะแล้วอย่างหลวงตามหาบัวเวลาท่านเทศมึงไปเป็นเปรตเป็นอะไรท่านไม่เคยท่านพูดเนี่ยในส่วนของเทวดาพญานาคหลายคนบอกโมแล้วพระสุปฏิปันโนกระดูกเป็นพระธาตุทั้งตัวเลยนะทั้งองค์ท่านเนี่ยฮะท่านไม่พูดเล่นหรอฮะเรื่องราวประเภทนี้เพื่อให้โยมนั้นเกิดความศรัทธาไม่ใช่ท่านพูดนะท่านพูดเรื่องจริงเทศเรื่องจริงเพียงแต่ว่าณวันนี้เราไม่เห็นผมยกตัวอย่างเช่นมันมีครั้งหนึ่งที่อำเภอแม่แตงนะฮะเป็นช่วงเปลี่ยนของอำเภอในอำเภอคนใหม่นะของอำเภอแม่อำเภอเลยนะอำเภอแม่แตงเลยในอำเภอคนใหม่วันนั้นเนี่ยทางหน่วยงานก็ไปนิมนต์พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปแล้วก็หลวงพ่อประสิทธิ์บุญยมักกโรแห่งวัดป่าหมู่ใหม่นะฮะให้มาร่วมนิดนึงหลวงปู่สังท่านไม่รับนิมนต์เพราะว่าท่านเป็นโรคผิวหนังนะฮะก็เลยมีแค่พระอาจารย์เปลี่ยนกับหลวงพ่อประสิทธิ์นะนั่งอยู่ที่เต็นท์ช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับก็จะมีนางรับอย่างเงี้ยแล้วก็นักเรียนบริเวณแม่แตงมารอรับที่อำเภอนะครับแล้วแดดมันเปรี้ยงเลยเที่ยงแล้วในอำเภอยังไม่มาต่างคนก็ต่างจะเป็นลมหลวงพ่อประสิทธิ์นะฮะก็เลยบอกพระอาจารย์เปลี่ยนพระอาจารย์เปลี่ยนท่านอาจารย์น่ะมีลูกศิษย์เป็นพญานาคเยอะแยะไม่ใช่เหรอนะฮะก็ให้เขาแสดงอภินิหารหน่อยร่มเงาเกิดขึ้นหน่อยนะญาติโยมเขาจะได้ไม่เป็นลมกันไม่ร้อนกันหลวงพระอาจารย์เปลี่ยนท่านก็หัวเราะโอ้ยท่านแต่ผมไม่มีหรอกเนี่ยเรื่องราวของพญานาคนะฮะพอจบคำปุ๊บพระอาจารย์เปลี่ยนท่านหลับตาแป๊บหนึ่งนะฮะหลับตาไม่ถึง2 นาทีฮะปรากฏว่ามีเมฆก้อนมหึมาเลยฮะมาบังแล้ว
คือบริเวณแม่แตงเนี่ยแดดเปรี้ยงแล้วยกเว้นบริเวณอำเภอที่ญาติโยมเนี่ยมารอที่คณะต่างๆเนี่ยเขามารอต้อนรับในอำเภอเสร็จปุ๊บพอฟ้าล่มปุ๊บในอำเภอมาถึงพอดีเหมือนเป็นคิว เหมือนเป็นคิวนะฮะพอในอำเภอลงเสร็จปุ๊บทุกคนก็ต่างเสร็จปุ๊บครูบาอาจารย์ท่านก็สวดอวยพรให้พอพิธีจบต่างคนต่างแยกย้ายท้องฟ้าก็เปิดหลวงพ่อประสิทธิ์กับที่วัดป่าหมู่ใหม่ท่านก็เลยเทศท่านก็เทศกับลูกศิษย์นะฮะก็บอกว่ารู้ไหมวันนี้นะฮะในช่วงกลางวันนะฮะก็จะบอกว่าพวกเราก็ร้อนกันนะก็จะเห็นนะว่าเหล่าศรัทธาเขาก็เป็นลมกันแล้วรู้หรือเปล่านะวันนี้ลูกศิษย์พระอาจารย์เปลี่ยนก็ช่วยเราเอาไว้นะฮะพญานาคมาบังให้นะทุกคนก็สงสัยฮะพระหลายรูปก็สงสัยว่าทำไมหลวงพ่อประสิทธิ์พูดถึงเรื่องพญานาคมาบังทั้งที่มันเป็นก้อนเมฆหลวงพ่อประสิทธิ์ก็เฉลยว่าถ้าตาเนื้อเราก็จะมองเห็นเป็นก้อนเมฆแต่ถ้าเป็นตาในพญานาคเต็มๆนะเพราะฉะนั้นจะมีอยู่แค่สองรูปนะฮะที่เห็นเป็นพญานาคแต่ไม่พูด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เป็นบันทึกนะฮะแล้วก็บอกไว้ผมไม่ได้เล่าไม่ได้เต้าขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้ฮะที่เอามาคือท่านน่ะไม่มาบอกกับญาติโยมหรอกพญานาคไม่ท่านจะพูดกับสานุศิษย์แค่นั้นเองแล้วศิษย์ทั้งหลายเนี่ยก็เวลามีคนไปเยี่ยมเนี่ยอย่างผู้ที่เป็นญาติไปเยี่ยมพระท่านก็จะเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้วันนี้นะหลวงพ่อท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังญาติก็จะมาเล่ากันต่อเนี่ยฮะนี่คือที่มาที่ไปดังนั้นจะบอกว่าโอ้ยท่านไปกุเรื่องนี้ไม่ใช่นะฮะอย่าไปปรามาสท่านน่ะเวลาพูดท่านจะพูดกับคนสนิทหรือว่าโยมอุปถากหรือว่าศิษย์ของท่านแค่นั้นแต่พวกนี้ไปขยายต่อก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยต้องบอกว่ามันมีอะไรหลายๆเรื่องนะฮะที่เรายังไม่รู้อย่างกรณีของครูบาโสภาวัดฝายหินที่เป็นเจ้าอาวาสรูปที่2ของที่นี่นะครับครูบาหลวงท่านรู้คำนกคำหนูนะฮะคำนกคำหนูคืออะไรคำนกคำหนูหมายถึงว่าแค่เพียงได้ยินนกมันพูดว่าอะไรท่านก็จะรู้แล้วฮะมีครั้งหนึ่งนะครับบริเวณที่ด้านหน้านะฮะครูบาหลวงเนี่ยท่านก็ออกมารับแขกปรากฏว่าเราตอนนั้นมันเราพวกไทยใหญ่ก็จะเยอะหน่อยก็จะมานั่งครูบาก็บอกเอ้ารีบถวายรีบกลับเดี๋ยวฝนจะตกหาใหญ่ทุกคนก็มองบนท้องฟ้าครูบามันไม่มีเมฆฝนเลยมันมีแค่ท้องฟ้าโปร่งๆเนี่ยมันจะตกได้จะใดนะครูบาเดี๋ยวมึงก็รู้นะท่านก็รีบรับเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ท่านเดินเข้ากุฏิเลยนะฮะแล้วท่านสั่งสามเณรรูปหนึ่งบอกไปบอกพระเนรให้เอาข้าวของขึ้นข้างบนให้หมดปรากฏว่าทุกคนพอเห็นครูบาเดินกลับเข้ากุฏิเขาก็กลับกันเดินไปพ้นวัดไม่ถึง200 เมตรฝนตกหาใหญ่แล้วตกแบบน้ำท่วมบริเวณเนี่ยฮะทั้งหมดแล้วมันท่วมจริงๆฮะนะแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างนะครับทุกคนเลยบอกว่าครูบารู้คำนกคำหนูเพราะก่อนหน้านั้นมีคนหนึ่งถามครูบารู้ได้อย่างไรนะฮะว่าตรงเนี้ยครูบาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วครูบาได้ยินนกนะฮะมันจุดนกมันคุยกันบอกว่าฝนจะมานั่นนะฮะนี่คือเรื่องนี่คือหนึ่งในอีกหลายๆเรื่องนะฮะที่เป็นสิ่งที่ครูบาท่านรับรู้เอาอีกเรื่องแล้วกันครูบาโสภาเนี่ยแหละฮะเมื่อก่อนตรงนี้เป็นศาลาเนาะเป็นศาลาไม้แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะศาลาไม้ที่ท่านใช้รับแขกมันจะอยู่ด้านเป็นกุฏิกลางครูบาโสภานะครับท่านก็เรียกว่าช่วงทุกค่ำคืนท่านจะออกมาตรวจตาบริเวณวัดฝายหินนะครับสมัยก่อนไม่มีไฟฉายสมัยรัชกาลที่5นะฮะก็มีแต่ตะเกียงนะท่านก็ออกมาเดินนี่แหละในความมืดท่านก็ตรวจดูไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บท่านครูบาจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งหมาตัวเนี้ยเป็นหมาคู่ใจมากเป็นหมาวัดเนี่ยที่คนเขาเอามาปล่อยเสร็จปุ๊บครูบาก็เลยรับรู้แล้วถ้ามีอะไรผิดปกติหมาจะเห่านะหมามันจะเห่าทุกวันท่านก็เอามาตรวจวันนั้นเนี่ยครูบาก็กลับเข้ากุฏิปรากฏว่าหมาตัวเนี้ยของท่านนะฮะพอมันเห่าเสร็จปุ๊บแล้วมันเงียบพอมันเงียบเสร็จปุ๊บมันก็เลยแปลกแล้วนะฮะครูบาท่านไม่ได้ว่าอะไรจนกระทั่งรุ่งเช้านะ
รุ่งเช้าตื่นขึ้นมานะครับมีคนมาบอกว่าเสือฮะดอยสุเทพเมื่อก่อนสัตว์ป่าชุกชุมมากนะครับมีคนมาบอกครูบาว่าเสือโคร่งเนี่ยมันมาคาบหมาครูบาไปครูบาท่านกำลังฉันข้าวเช้าอยู่กับพระกับเนนนะฮะครูบาท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะท่านก็ยิ้มและท่านก็ฉันข้าวต่อทุกคนก็งงเอ้านี่มันหมาของครูบานะครูบารักมันเยี่ยงลูกเลยนะฮะเหมือนพระอาจารย์วิศวัตรน่ะท่านชอบเลี้ยงหมานะฮะเมตตาเหลือเกิน มีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะมันติดนะฮะท่านก็เมตตาเหมือนกันครูบาท่านก็เหมือนกันฮะจนกระทั่งหลังจากที่ท่านกำลังฉันภัตตาหารเช้าอยู่ปรากฏว่าชาวบ้านแตกคือเพราะว่าไอ้เสือตัวนั้นน่ะมันลงมาอีกรอบหนึ่งช่วงเช้านะฮะมันลงมาที่ปากของเสือตัวนั้นมีหมาของครูบาอยู่นะฮะเสร็จปุ๊บเสือตัวนั้นค่อยๆมาถึงศาลานะฮะที่ครูบาฉันอาหารครูบาท่านก็มองเสร็จปุ๊บท่านก็นั่งฉันต่อนะไม่กลัวเสือพระเนนกระเจิงแล้วฮะเหลือครูบารูปเดียวนะฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บท่านก็บอกว่าเอาไม่กินมันก็วางเสือตัวเนี้ยค่อยๆคายฮะแล้วก็หมาของครูบาสลบอยู่ลิ้นก็ห้อยมันก็ตกแผะลงมาแล้วเสือโคร่งตัวเนี้ยมันก็หันหลังแล้วก็เดินขึ้นป่าดอยสุเทพไปทุกคนก็เข้าไปดูไปช่วยนึกว่ามันตายแน่ๆไม่ใช่มันแค่หายใจรวยลินสลบไม่มีเลือดนะฮะมันแค่คาบหนังนะฮะแล้วก็วางครูบาก็เลยแบบลินน้ำใส่ขันแล้วก็ใช้ให้เนนเนี่ยเอาขันน้ำเนี่ยเอาไปหนึ่งใช้ในการพรมหนึ่งแล้วก็วางเอาไว้แล้วเดี๋ยวมันจะเลียเองพอน้องเนนเอาน้ำมนต์ท่านพรมลงไปปรากฏว่าไอ้หนังที่โดนเสือฆ่าไปฮะมันกลับเป็นปกติทุกคนก็อึ้งแล้วหมามันก็เลียเสร็จปุ๊บกลับมาลุกขึ้นยืนแล้วก็กระดิกหางได้เหมือนเดิมนะฮะนี่คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ครูบาท่านเนี่ยปฏิบัติแบบนี้ฮะมาตลอดแล้วแต่เวลาท่านพูดกับญาติโยมท่านไม่ได้แบบเหรอโยมเนี่ยไม่ท่านพูดแรงๆนะฮะคือท่านพูดมึงอย่างนั้นมาแปะชวนเนี่ย ท่านด่าแปะชวนนะฮะกระจายเลยแต่ด่าจนรวยฮะด่าจนแปะชวนรวยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวหลายๆเรื่องนะครับมีอยู่ในหนังสือของครูบาท่านนะครับก็เนี่ยอีกหนึ่งความเป็นมาเป็นไปของวัดฝายหินนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้พระอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนั้นท่านก็รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสรูปที่11แล้วฮะนะครับนะก็เนี่ยฮะที่มาที่ไปเนาะในช่อง YouTube คงจะเพลินใช่ไหมฮะสนุกสนาน FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ครับก็ณวันนี้เดี๋ยวขอสลับสับเปลี่ยนว่าผมก็เริ่มหิวแล้ว นะฮะนิดหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวขอน้องทินฮะน้องทินอยู่ไหนฮะขอน้องทินสลับสับเปลี่ยนหน่อยเปิดเพลงแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปข้างในเนาะเป็นการถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปหมู่กันนะครับก็ครูบาอาจารย์ฮะธรรมะคลายเครียดแล้วก็ช่องธรรมะนะฮะเรดิโอทั้งหลายเรดิโอโปรแกรมทั้งหลายโอ้เนี่ยฮะหลายๆรูปอยู่ด้านในฮะอยู่ด้านในตัดสลับสับเปลี่ยนภาพไปตรงนู้นหน่อยก็ดีนะครับนี่ฮะของแท้จะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้เสียงสดๆนะฮะรายการสดๆ 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ยังคงดำเนินรายการต่อฮะเดี๋ยวบ่าย3 โมงจะเป็นการเป็นเข้าสู่พิธีอุปสมบทใช้คำว่าหมู่แล้วกันเพราะว่าเกิน1 รูปนะฮะอุปสมบทหมู่พระสงฆ์เป็นพระใหม่3 รูปด้วยกันนะครับใครที่อยากร่วมบุญร่วมอานิสงส์ตรงนี้นะฮะทำบุญผ้าใหม่นะครับอานิสงส์แรงเนอนะฮะก็จะเริ่มช่วงเวลาบ่าย2 โมงครึ่งเพราะว่าพอดี1 ใน 3นั้นของทางวัดอุโมงค์นะท่านพร้อมช่วงเวลานั้นนะฮะก็เดี๋ยวพอถึงช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนนะฮะยังทันนะฮะยังทันสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมบุญกับพระใหม่ครับ
ภาพที่เห็นนะครับก็คือเหล่าครูบาอาจารย์คณะสงฆ์นะฮะเหล่าดีเจธรรมะคลายเครียดนะครับนะฮะนี่ฮะก็โดยตุลุงสมัครนะฮะแล้วก็พี่พิสมัยนะครับต้องบอกว่าแต่ละท่านแต่ละรูปนะวันนี้ที่มาโอ้ที่สุดนะฮะที่สุดของความเป็นผู้เผยแผ่พระธรรมะนะฮะให้เห็นกันเลยนะฮะพี่ทินอยู่ไหนฮะพี่หนานทินมาช่วยปรับหน่อยแล้วครับมานี่ป่ะเอามาเพ่ป่ะเอามาเพ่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 ไปปุ่นมันไก่ ให้หันเลขมาได้นะเอาสถานลิงของเนอะเอาบัดเดี๋ยวนี้นาพระป่าสามัคคีครั้งนี้สรุปยอดมาทั้งหมดเนาะรวมกันหลายตีหลายแห่งมาหน่วย10 100 ปัน68,630 686เนอะตั้งหน้านะตั้งหลัง630 68630เลขงามนะมาต่อบุญต่อยอดกันเนอะศรัทธาอันนี้เป็นพระป่าครอบครัวธรรมะคลายเครียดเนาะแล้วกับญาติธรรมในเครือข่ายที่ดูแลครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ต้องขอบคุณนะ68630นะฮะถ้าเพิ่มอีกสัก70 บาทนี่จะเป็นเลขท้วนๆนะฮะมีใครต่อยอดไหมมีใครต่อยอดครับนั่นก็คือจำนวนพระป่านะฮะก็อย่างที่บอกนะว่าพระป่ากับกฐินนะครับความต่างกันก็พอสมควรนะฮะเดี๋ยวมีผู้จะต่อยอดนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ68630นะฮะยังต่อยอดได้เรื่อยๆนะครับบอกแล้ววันนี้ทั้งวันฮะเพราะว่ากว่าจะเข้าสู่พิธีอุปสมบทของสามเณรตะวันนะครับก็พอสมควรเสียงนี้กระจายมาตั้งแต่เช้านะ8 โมงนะผมก็ตั้งแต่8 โมงนะฮะครับหลายๆท่านก็พอขึ้นมาบนวัดฝายหินก็ตกใจอ๋อมีพระพรหมด้วยเหรอนะโอ้มีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณด้วยเหรอมีพระพิฆเนศด้วยเหรออันนั้นน่ะพอดีว่าโยมเขาเอามาฝากวัดเอาไว้นะคือฝายหินวัดพุทธเต็มๆนะฮะเพราะว่าเป็นวัดปฏิบัตินะครับแต่ว่าก็หลายๆคนก็มาบูชาสักการะนะฮะก็ตามเหตุปัจจัยนะเรื่องเคราะห์เรื่องกรรมอะไรต่างๆนะแต่จะบอกว่าบุญเท่านั้นนะครับบุญเท่านั้นทานเท่านั้นนะทานศีลภาวนาเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเราสามารถทำแล้วตัวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมันจะลดลงได้ด้วยตัวเราเองไม่ต้องให้ใครสะเดาะฮะนะพระพุทธเจ้าบอกเลยฮะ4 สิ่งที่พระพุทธองค์ทำให้ไม่ได้คือ1ในเรื่องของปัญญาให้กันไม่ได้นะครับ2ในเรื่องของกรรมนะฮะท่านพระพุทธองค์ท่านก็ช่วยไม่ได้ที่จะต้องไม่ให้ใครสักคนมารับกรรมนะฮะท่านทำไม่ได้ใครทำอะไรไว้นะครับกรรมใครก็กรรมมันนี่แหละฮะอย่างที่3คือความเป็นมาเป็นไปของจักรวาลพระพุทธองค์นั้นไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะและอย่างที่4นั่นก็คือว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทำให้ไม่ได้ก็คือความเข้าใจในธรรมนะฮะขณะที่พระองค์เทศอยู่บางคนบอกว่าไม่รู้ไม่ฟังไม่รู้เรื่องช่วยไม่ได้นะเพราะนั่นคือท่านไม่สามารถบังคับได้นะครับนี่แหละ4 สิ่งเอาละก็เดี๋ยว
ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวปล่อยให้ไปตามช่วงเวลานะฮะของวาระของสถานีต่อไปนะครับ
Thank you.
เ
เทศ
เสริมเพลงกลางเดือนตรุษจีนนี้ช็อปโปรเฮงดีทองกับ Last Flash Sale ลด 50% และดิวฟังราคาดี15 บาทแจกอั่งเปาส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ15 มกราคมนี้ช็อปเพิ่มที่วิธีหลีกเลี่ยงผู้ชายแย่ๆในแอปหาคู่จากประสบการณ์ที่เล่นแอปหาคู่มาหลายเทศห้องน้ำอยู่ตรงศาลานะครับไม่ต้องเดินไปไกลอยู่ตรงแท้งน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำทดสอบ2 3ช่วงนี้ก็รอเนอะจังฟ้อนถ้าโยมันได้ใครรับกับฟ้อนก่อนบ่ ฝึกซ้อมฟ้อนก่อนไปบ่ได้ซ้อมกันเสียอย่างซ้อมฟ้อนก่อนก็ได้นะช่วงนี้มันง่อมนะเนาะฮะ มีเพลงนะตะกี้งามดีแต่หันชุดเดียวน่ะเพื่อศรัทธาเปิ่นอยู่นี่เปิ่นง่อมนะว่าฟ้อนสัก2 เพลงกันช่วงนี้เนาะซ้อมไปด้วยเนาะตอนนี้นะใช่ซ้อมตรงนี้แหละฟ้อนตรงนี้จังฟ้อนเนี่ยสถาเปิ่นชมรมจังฟ้อนฮักการฟ้อนชมรมฮักการฟ้อนเชียงใหม่ก็ละปูนเนาะชื่อเปิ่นชมรมอะไรอย่างก็ชมรมฮักการฟ้อนอีกฮักการฟ้อนเนาะอันนี้เวลามีงานของครูบาอาจารย์ดอยนางแก้วเปิ่นบวงสรวงก็อย่างก็เปิ่นจะไปตลอดเด้อญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตอาสาเป็นจ้างฟ้อนที่ฮักการฟ้อนแล้วก็มาฝึกฝนปีลามีกินมีตาลตั้งแถวเชียงใหม่ละปูนลำปางก็สดไปนะลำปางนี่อาตมาได้เรียนเชิญเปิ่นไปโชว์ที่ปุ้น2 ครั้งแล้วเนาะ
เอานี้ก็มาร่วมบุญพระป่าสามัคคีแล้วก็จะร่วมบุญวันนี้เพิ่นจะได้ฟ้อนอันก่อนที่ลูกเนนตะวันเนาะจะได้เดินประทักษิณรอบอุโบสถเพิ่นก็จะได้ฟ้อน2 เพลงนี่นะบัดเดี๋ยวนี้จะให้เพิ่นได้ซ้อมแต่มื้อนี้ก็ ออกกำลังซ้อมแล้วก็ศรัทธาที่ปล่อยแบบที่มานั่งนี่จะได้ดูไปโดยจะได้บังง่อมวันนี้จะเอาแม่ครูเปิ่นฟ้อนโดยเนอะแม่ครูธัญญาตันกิมนี่เปิ่นมาจากวัดพระสิงห์เชียงใหม่เปิ่นจะฟ้อนโดยวันนี้เอาเล็บมาให้แม่ครูธัญญาจิมเนอะเล็บอยู่ในรถพุ่นนะ ว่าอย่างไรเจ้าฝึกฟ้อนสวยลำมิงเนอะอันสวยดอกอยู่ในวิหารเดี๋ยวลูกเนนเอามาเตรียมให้เปิ่นจิมเนอะสวยดอกที่ในวิหารเปิ่นจะเอามาซ้อมฟ้อนสวยดอกนะสวยดอกที่ในวิหารกะในวิหารเอามาให้จังฟ้อนเปิ่นจะซ้อมสักกรรมก่อนซ้อมฟ้อนสวยดอกเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวของเฮาเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาร่วมงานอุปสมบทลูกเนนตะวันได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะได้ถวายจีวรถวายอาสนะแด่สามเณรตะวันเพื่อจะใช้ในพิธีอุปสมบทในวันนี้ซึ่งก็เป็นในนามของครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวซึ่งก็มีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมวันนี้ได้มาเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่จัดรายการอยู่ด้วยกันในคลื่นสีขาวของเฮาบางชั่วโมงเฮาก็ลิงก์สัญญาณผ่านมาทางวัดฝ่ายหินชั่วโมงที่ได้รับเวลาจากวัดฝ่ายหินก็วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงเหมือนกันเนอะศรัทธาฉะนั้นก็เท่ากับว่าทางคลื่นสีขาวและวัดฝ่ายหินนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอันหนึ่งกันเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นเนาะเป็นนี่สวยดอกเนอะสวยดอกอันใหญ่ไปก่อนสวยดอกอันใหญ่ไปก็8อันนี้มีเท่าไหร่โอ้มันต้องใช้8ที่เราเอามาถวายพระน่ะอันนั้นอยู่ในนั้นหมดแล้วครับอยู่ในไหนในที่เป็นถวายพระนะครับเดี๋ยวที่ก่อนเอามาก่อนก็เดี๋ยวตอนพิธีเขาก่อนเอาไปเพราะของเขาจะมาแหมอยู่แล้วสวยเขาก็มีเห็นเอามาเลย8เนอะวันนี้เปิ่นจะฟ้อนสวยดอกก็เดี๋ยวก่อนซ้อมก่อนเนอะก็เดี๋ยวซ้อมก่อนสำหรับวันนี้เรามี2 งานด้วยกันเนาะศรัทธาปล่อยแม่ทั้งหลายก็คืองานแรกที่จบไปแล้วนั้นก็คือพระป่าสามัคคีพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบเป็นกองบุญเป็นกองทุนในการช่วยสถานีวิทยุเนาะสถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งก็ได้ปัจจัยที่ทอดถวายไปแล้ว68,630 บาท 68,630 บาทซึ่งก็เป็นติศรัทธาญาติโยมให้หอมกันมาหลายต่างด้วยกันผ่านกับครอบครัวธรรมะคลายเครียดโยมปีพิสมัยสุริโยดรแล้วก็ผ่านมาตังเครือข่ายติกโอนเข้าบัญชีของท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจมาก่อส่วนหนึ่งแล้วติโอนมาตังของอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยตลอดถึงที่ฝากให้ฝากหอมเป็นปัจจัยเป็นซองฝากครูบาอาจารย์มาก่อส่วนหนึ่งเนาะตอนนี้ที่ครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมที่เปิ่นมาทีหลังนั้นได้ให้หอมมาก่อแหมจำนวนหนึ่งแต่จำนวนที่นับไปแล้ว 68,630 บาทเนอะมาเพิ่มแหมก็น่าจะเป็นปุณณศรัทธา 7-8 หมื่นก็ยังแควนว่าเขาได้มีทุนสำรองต่อจากนี้ใครที่จะโอนปัจจัยมาร่วมเป็นกองบุญเป็นกองทุนสนับสนุนสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินของเฮาแล้วก็สามารถโอนมาได้ตามบัญชีของ
สถานีวิทยุวัดฝ่ายหินเด้อศรัทธาทั้งหลายอาตมาภาพในนามของคนทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้กับครูบาอาจารย์เนาะท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจต้องขอขอบคุณกับศรัทธาเท่าแก่อีป่ออีแม่ทั้งหลายพี่น้องคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินและพี่น้องเครือข่ายญาติธรรมที่ฟังรายการเป็น FC เป็นผู้ติดตามรายการของครูบาอาจารย์คลื่นสีข่าวแล้วก็วัดฝ่ายหินเนาะโยมแม่อมรวรรณเล้ากุลปุ้นนะศรัทธาอยู่สันทรายอยู่แม่โจสันทรายปุ้นก็ได้ขับรถมาคนเดียวเดินทางมาจากสันทรายโยมแม่น้อยอินยาศรีโยมแม่วันนีเครือคำหล่อโยมปอดซักโยมแม่ต้อยมาจากลำปางเอาโรงทานมาตุยตะกี้ทราบว่าพี่น้องตั้งบันฟ่อนก็มาตั้งลำปางมาแล้วก็ถวายปัจจัยแล้วก็เดินทางกลับไปแล้วก็ได้ร่วมบุญด้วยกันก็ดีแล้วเนอะตลอดถึงครอบครัวของลูกเนนตะวันมีปิปานะอยู่แถวห่างดงเปิ้นก็ได้มาร่วมในพิธีวันนี้ตัวก็บ่ได้เป็นคนหัวเดียวกระเทียมรีบเนาะมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีญาติที่โกโหติกาอยู่ในเชียงใหม่นี่ตัวเปิ้นก็ได้เดินทางมาร่วมบุญด้วยกันวันนี้ศรัทธาญาติโยมที่เฮาอยู่รอกันที่นี่เนาะก็คงจะอยู่ช่วยกันเนอะจนงานเสร็จงานสิ้นเนอะลูกเนนเอามาตั้งเพชรเอาสวยมาเพชรโอ้เปิ้นรับเหี่ยวเอาหมอนมาให้เปิ้นกำเหรอจังฟ้อนรับ จังฟ้อนรับนี่นะเอาหมอนมาให้เปิ้นครับบอกไปซ้อมฟ้อนกับฟ้อนมานอนรับเห็นมั้ยสถานเนอขอบคุณแต่กับพี่น้องทั้งหลายที่เดินทางมาการที่เขาจะเดินทางไปไหนนั้นเนาะมันมีค่าใช้จ่ายการน้ำมันไออย่างนอรถลาต่างๆถ้าเขาบัดตั้งอกตั้งใจแต่อาตมาคิดว่าคงบ่มีไผเดินทางมาร่วมงานในวันนี้แน่นอนพี่น้องที่เดินทางมาจากลำปางก็บัดใจของใกล้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าทำกับข้าวกับปลาอาหารแล้วก็เอามาร่วมลงทานวันนี้น้ำพริกแม่น้อยท่านอาจารย์ว่าล้ำดีเนอะ วันหลังเอามาแหมแม่น้อยอินยาสีตำน้ำพริกลูกลำปางมาน้ำพริกพักหนึ่งที่เฮากินกันน้ำพริกลำปางเนอะสถานแม่น้อยอินยาสีแม่วันนีเครือคำหล่อและแม่ต้อยเนาะปอดซักเปิ้นมาจากลำปางเปิ้นก็ฮู้จักมักคุ้นกันเนอะกับโยมแม่อมรวรรณเล้ากุลแม่อมรวรรณเล้ากุลแม่ครูธัญญาตันกิมนี่เปิ้นไปที่วัดอาตมา 2-3 ครั้งและศรัทธาก็เลยได้หู้จักมักคุ้นกันมีการมีงานมีกินมีตานที่ครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวทำอาตมาก็แจ้งไปหาเปิ้นตลอดก็ได้รับเมตตามาร่วมกิจกรรมตลอดเช่นเดียวกันเนอะวันนี้ครูบาอาจารย์เปิ้นได้มีสมณะเมตตามาร่วมบุญกับลูกเนนตะวันลูกเนนตะวันศรัทธาญาติโยมพี่น้องไทยอยู่ที่วัดฝ่ายหินก็คงจะหูดีว่ามีการมีงานของวัดของวาเนี่ยสามเณรรูปนี้จะเป็นหลักในการช่วยเหลือครูบาอาจารย์นำลูกเนนทั้งหลายช่วยการช่วยงานเปิ้นตลอดวันนี้จะหมดโอกาสแล้วที่จะได้เป็นสามเณรเพราะจะอุปสมบทเป็นตุเจ้าแล้วนะกรรมนี้จะได้เป็นตุเจ้าแล้ว4 โมงต่อจากนี้ไปก็ตุเนนตุตะวันแล้วนะท่านพระอาจารย์ตะวันแล้วจะเป็นลูกเนนบ่ได้แล้วเนาะทำผ่านพิธีอุปสมบทแล้วก็จะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพระพุทธศาสนาเป็นเนื้อนาบุญให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมบุญกับเปิ้นต่อไปเขาอยู่รอเปิ้นบิณฑบาตเนื้อศรัทธาบาทแรกที่เปิ้นบิณฑบาตลงจากอุโบสถมานั้นเป็นบาทมงคลเป็นบาทที่ถ้าเขาได้ใส่บาทพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตนมีศีลบริบูรณ์นั้นออกจากวิหารลงมาศีลบริสุทธิ์ศีลบริบูรณ์ก็จะได้อานิสงส์มากมายมหาศาลเนาะเขาได้บวชพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพุทธศาสนาบ่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆเนอะถ้าอายุบ่ครบบวชก็บ่จะได้บวชถ้าบ่มีองค์ประกอบที่ครบบวชเนาะตามพระวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นลักกะเพศกาเป็นผู้ที่ผสมประกอบเป็นโรคกาเป็นโรคติดต่อเป็นโรคที่สังคมรังเกียจก็บวชว่าจะได้นะศรัทธาอันนี้ก็คือสิ่งที่วันนี้เขาได้ลูกเนนที่เป็นลูกแก้วที่เป็นผู้สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะอุปสมบทวันนี้แล้วหมู่เฮาทั้งหลาย
ได้มีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพด้วยกันก็นับว่าเป็นบุญของหมู่เฮาได้มีวาสนามาพบมาปะกับลูกเนรและได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเปิ้นได้มาเป็นเจ้าภาพบวชให้เปิ้นโดยก็ซ้ำจะเป็นบุญใหญ่วันนี้คณะนางรำจ้างฟ้อนคณะจ้างฟ้อนผู้รักศิลปะการฟ้อนรำแบบเบาของล้านนาทางเหนือของเฮาเปิ้นก็มาฟ้อนเนาะฟ้อนร่วมบุญเปิ้นบ่มีหยังที่จะมาร่วมบุญได้นักกว่าการที่เอาฟ้อนมาโชว์เอาฟ้อนมาแสดงเอาฟ้อนมาให้ศรัทธาญาติโยมได้เกิดปิติในบุญที่เฮาได้ทำร่วมกันแต่เจ้าเปิ้นก็ได้ฟ้อนฟ้อนดอกเนาะฟ้อนดอกไม้ฟ้อนขันดอกตอนบ่ายนี้ก่อนที่จะมีพิธีการเดินการเวียนประทักษิณรอบอุโบสถนั้นเปิ้นก็จะฟ้อนสวยเนาะให้ศรัทธาได้ชมกับฟ้อนขันดอกอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็จะเป็นเจ้าโลดอกคาเนอะแม่ครูธัญญาเดี๋ยวต้องเอาไปซึกซ้อมตัวก่อนนะพี่น้องจ้างฟ้อนเปิ้นบ่ได้เตรียมตัวมาก่อนเปิ้นบ่ได้เตรียมตัวมากำเตือเดี๋ยวจะให้เปิ้นซ้อมเหตุกรรมก่อนเอาแม่ครูธัญญาไว้ตั้งนานเนอะ เอาแม่ครูธัญญาไว้ตั้งนาเวลาฟ้อนนะพอด้วยเปิ้น โจโลดอกคาโจโลดอกคาเปิ้นถนัดเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้โรงทานก็ยังมีอยู่โรงทานกาแฟมีก่อนจ๊ะถ้ามีแกงง่อมแกงเหงาตั้งเพศสักแก้วเนอะกาแฟร้อนๆบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยกาแฟดำถ้ามีเอามาปั่นตั้งเพศจิบสีจะให้รับแล้วนะขอบคุณตังเนอะตังอันพี่น้องหมู่เฮาที่ทำกาแฟเอากาแฟก็ดีเอาน้ำหวานก็ดีมาเป็นโรงทานตลอดถึงข้าวน้ำโภชนาอาหารวันนี้อาหารทั้งหมดที่เพลเลี้ยงเพลพระสงฆ์เนาะเป็นอาหารที่ศรัทธาญาติโยมตั้งจุกตั้งใจมาเปิดโรงทานแล้วก็มาทำโรงทานถวายพระสงฆ์โดยแล้วก็ให้ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญได้กินอิ่มหนำสำราญรอการที่จะประกอบพิธีทางศาสนาอยู่ในขณะนี้ซึ่งพิธีที่แรกนั้นเราได้กำหนดว่าจะประกอบพิธีทางศาสนาเวลาบ่ายโมงศรัทธาทานผ้าป่าแล้วก็จะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาแต่ปรากฏว่าทางพระอุปชาเปิ้นแจ้งมาว่าตอนเปิ้นช่วงเวลานั้นพอดีมีสมณกิจมีภารกิจสงฆ์ที่เข้ามาสอดแทรกในช่วงจังหวะนั้นพอดีก็ขอขยับเวลาขึ้นไปแหมสัก2 ชั่วโมงก็เป็นเวลาที่จะทำพิธีนั้นก็คือเวลาบ่าย2 โมงครึ่งเนอะศรัทธาบ่าย2 โมงครึ่งพร้อมกันแล้วเขาจะได้แห่ขบวนพระนาคแก้วแล้วก็สามเณรท่านก็จะได้นำพระนาคเดินประทักษิณรอบอุโบสถเนอะเอามาแก้วเดียวกะถามอาจารย์ถ้าพูดจริงว่าเปิ้นน่าตั้งพูดถามก่อนนะรับกาแฟไหมคะอินเนอะเจ้านี้ฟรี เราต้องขอบคุณกับอีปออีแม่วัดไฟหินของเฮาเป็นวัดที่อย่างที่โคศกเปิ้นคือฟังแต่เจ้าบกรนี้เป็นอรัญญวาสีเป็นวัดป่าวัดปฏิบัติเนาะอย่างครูบาตนเก้าตนประธานครูบาเจ้าสมภารหัววัดในสมัยก่อนเปิ้นอยู่ในธรรมปฏิบัติธรรมนะจ๊ะท่านต่อมาการที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่อยู่ป่านั้นเปิ้นบ่ค่อยได้อยู่แล้วก็กลายเป็นว่าคามวาสีเป็นวัดบ้านที่วัดที่ดูแลเป็นวัดถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นวัดของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือว่ามช.เนาะเป็นมีกฐินมีผ้าป่ามีอาอย่างของมช.มาช่วยทุกปีทางมช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาช่วยสนับสนุนเรื่องการน้ำกับไฟการพัฒนาวัดวาอารามต่างๆอยู่ตลอดเหมือนกันบัดเต่าแต่นั้นก็ยังมีศรัทธาญาติโยมที่อยู่พื้นที่รอบวัดฝ่ายหินนี่ก็ได้มาทำบุญสุนทรทานมากินมาทานที่วัดฝ่ายหินนี่ตลอด
โดยเฉพาะทางนักศึกษาวิทยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะเปิ้นก็ได้มาทำกิจกรรมอยู่ที่นี่ตลอดเนาะบ่หมดอะขี้ข้านได้ยินเสียงตกเก่านะเจอู้ฟังบ่ เอาเปิดเพลงคลอไปสักหน่อยก็ได้เนอะเปิดศรัทธาแก้ง่อมแก้เงาเนาะอู้ไปกันหลายก็อิดมาละนะศรัทธาญาติโยมอู้ไปหมู่นี้กับบัจเจหอมเพิ่มแหมแล้วหอมหมดแล้ว ถ้าอู้จวนกันหอมนี่จะม่วนอยู่นะบัดเดียวหอมไปแล้วหมดแล้วนะแล้วก็ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวเนอะดีเจอยู่ตั้งนอกเปิดเพลงคลอไปเบาๆก่อนเนอะ